เป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีก่อนเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่18เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2569ซึ่งตรงกับเดือน10เหนือเดือน8ใต้ขึ้น4ค่ำวันนี้อากาศท้องถิ่นก็สดใสแจ่มใสบ่มีฟ้าฝนเมฆฟ้าแต่ประการใดก็อยู่ในช่วงของการทำงานตลอดถึงสถานการศึกษาได้ร่ำได้เรียนแต่วันนี้ก็เป็นวันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมเด็จองค์พาคล้ายวันครบรอบ7 วันในการสิ้นพระชนม์ของท่านที่บริเวณวัดพระพุทธบาทอุดมก็คือศาลาพุทธบริษัท57ก็มีท่านนายอำเภอฝางท่านว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลเป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็ได้มาร่วมกันอย่างมากมายได้นิมนต์พระเจ้าประสงค์จำนวน10 รูปได้เจริญพุทธมนต์สวดธรรมริยามสูตรได้ถวายผ้าไตรจำนวน10 ไตรก็
เริ่มตั้งแต่เวลา15 นาฬิกาก็คือบ่าย3 โมงเสร็จก็บ่าย4 โมงพอดีก็งานทำบุญสตมวาน7 วันในงานถวายกุศลอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมเด็จองค์พาที่ได้ถึงแก่กรรมสิ้นกรรมลงไปวันนี้เป็นวันที่18นะ18เป็นวันกึ่งกลางเดือนของเดือนมิถุนายนเดือนหน้านี้เป็นเดือนกรกฎาคมเดือนกรกฎาคมนี่ก็เป็นเดือน10หลังนะญาติโยม10หลังและก็สำคัญอย่างยิ่งก็คือเดือนหน้านี้เราจะเข้าพรรษาละปลายเดือนเข้าพรรษาปลายเดือนวันที่29กรกฎาคมที่เข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชานี่ก็เป็นวันพระวันศีลใหญ่เป็นวันกำเนิดเกิดแห่งพระรัตนตรัยครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รุ่งขึ้นวันเข้าพรรษาวันที่30ของพระสงฆ์สามเณรเพราะฉะนั้นเข้าพรรษานี้ญาติโยมเราชาวพุทธทั้งหลายเดือนหน้านี่ก็ต้องเตรียมการละเนาะไปจะไปนอนจองนอนวัดที่ไหนไปพัดเพี้ยวกวาดทำความสะอาดเช็ดถูโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บนองค์พลาพระเจ้าหลวงที่วัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์ตำบลโป่งน้ำร้อนก็จะมีญาติโยมแถวหัวฝายเวียงหวายโดยการนำของแม่คำเกื้อการุณวงศ์ก็จะได้ขึ้นไปปฏิบัติปัดโปนอนจองนอนวัดในช่วงเข้าพรรษาเตรียมการไว้เด้ออันใดที่มันรั่วที่มันปังที่น้ำมันจึมอันนี้ก็หลวงพ่อก็จะได้ไปดูอำนวยความสะดวกคือในเดือนหน้าปุ้นก่อนสิ้นเดือนพระเอาจะได้ขึ้นไปนอนจองนอนวัดประพฤติปฏิบัติธรรมที่บนพระเจ้าหลวงที่พระเจ้าหลวงวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์โพธารามหรือที่เรียกว่าวัดพระพุทธฤทธานุภาพประทานพรฝางก็เชิญชวนกันเนอะญาติโยมเชิญชวนที่วัดพระพุทธบาทอุดมนี่ก็ยังมีกุฏิหลายหลังอยู่ไปจะมาจำศีลสักคืน2 คืนในช่วงเข้าพรรษาก็ขอเชิญร่วมกันแต่ทางวัดพระพุทธบาทอุดมนี่ก็จะมีการปฏิบัติธรรมบอกว่าออกพรรษาเข้าพรรษาทุกวันเสาร์นะทุกวันเสาร์นี่มีการประพฤติปฏิบัติธรรมเวลา9 โมงถึง11 โมงเก่งญาติโยม2 ชั่วโมงเก่งเราก็ปลีกบ้านปลีกจองเข้าไปร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมในวันเสาร์ที่20นี้เฮาก็จะบายก่อนเด้อญาติโยมคำว่าบายบ่มีการปฏิบัติธรรมเตื้อเพราะญาติโยมชมรมผู้ปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์ก็จะได้ปากันไปหล่อเทียนณที่สำนักปฏิบัติธรรมที่แม่เมาะของท่านสาธิตธีรปัญโยขึ้นสีขาวเพิ่งก็จะไปหล่อเทียนกันที่หั่นวันที่20อำเภอฝางเอานี่โดยการนำของแม่จงดีเชื้อกันทาพ่อหมออินทร์เชื้อกันทา
ก็จะไปส่องรำรถตู้ก็ได้ประสานกันเรียบร้อยแล้วเปิ้นก็จัดงานกันประสานกันเก็บค่ารถค่ารางกันไปร่วมกันและใครจะบริจาคปัจจัยที่จะไปกองทุนหล่อเทียนเทียนนี้เปิ้นจะหล่อเสร็จแล้วก็จะได้นำไปถวายตีตะเข็บชายแดนปุ้นจังหวัดสุรินทร์จังหวัดจุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษว่าปีนี้เปิ้นว่านะว่าจะไปไกลแต่หลวงพ่อคงบ่ได้ไปร่วมเพราะการเดินทางไกลนี่ลำบากขึ้นรถขึ้นรางโกกะนะโมก็จะได้ฝากปัจจัยไปร่วมศีลร่วมทานด้วยกันที่แจ้งญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบไปบ่ได้ไปหอมปัจจัยนะที่แม่จงดีเชื่อกันทาขี้พึ่งแผ่นหนึ่ง20 บาทนะญาติโยมขี้พึ่งแผ่นที่เปิ้นจะรอเทียนใน20 บาทจะเอา5 แผ่นก็3 แผ่นก็60 บาทนะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเป็นการอนุรักษ์รักษาจารีตประเพณีถวายเทียนเข้าพรรษาที่ตังวัดพระพุทธบาทอุดมนี่ก็แต่ว่าวันซืนก็ธรรมรักษาอำเภอฝางได้มาถวายเทียนแต่บ่เจอหลวงพ่อได้ลุกจากปุ้นมาวัดไปอายหลวงแล้วก็มาแวะถวายเทียนการถวายเทียนนั้นบ่จำเป็นจะต้องเป็นเล่มใหญ่ญาติโยมเล่มที่เฮายกได้ประเคนได้ก็เป็นการดีเพราะว่าบริวารเทียนนั้นก็มีหลายอย่างมีดอกไม้ธูปเทียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยนี่ก็จะได้นำเป็นค่าไฟฟ้าไฟฟ้านี่มีทุกวัดค่าไฟฟ้าเปิดตั้งแต่ค่ำถึงเจ้านี่ให้แสงสว่างเวลาทำวัดสวดมนต์ก็จะต้องเปิดไฟฟ้าเมื่อเปิดไฟฟ้าแล้วก็จะได้มีแสงสว่างทางโยมกระดูกพิษชัยนานี่ก็เปิ้นจะถวายค่าไฟฟ้าเป็นทุกเดือนที่วัดพระพุทธบาทอุดมนี่ 1,000 บาทแล้วก็ที่วัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์โพธารามม่อนปิ่น 1,000 บาทอันนี้เป็นจำนวน 2,000 บาททุกเดือนนี่โมทนาสาธุและญาติโยมท่านสาธุชนก็ขออนุโมทนาโดยถ้าเปิ้นมาเอวมาแหวงมาสักการะบูชามาเคารพไหว้สาพระเจ้าฝางพระนางสามถิวมาเยี่ยมเยียนพ่อน้ำบ่อสาวาแล้วก็ขึ้นไปไหว้สาครูบาเจ้าศรีวิจัยที่สำนักปฏิบัติธรรมก็มักจะรวบรวมปัจจัยกันแล้วเป็นค่าไฟฟ้าของสถานีบริการวิทยุชุมชนคณะสงฆ์อำเภอฝาง 88.50 นี่เป็นสิ่งสำคัญนะไฟฟ้าในญาติโยมไฟฟ้ามันก็ใจอินเทอร์เน็ตใจเปิดสถานีวิทยุตลอดทั้งวันเครื่องแอร์นี่อย่างที่สถานีวิทยุนี่เปิด2 เครื่องเนี่ยเปิดตลอดทั้งวัน2 เครื่องเนี่ยญาติโยมอันนี้ต้องขอบคุณอนุโมทนากับญาติโยมที่กึดใจตันหวังใจฮอดที่จะได้ส่งเสริมพุทธศาสนาในการเผยแพร่ธรรมก็ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ได้มาพบญาติโยมท่านสาธุชนก็จะได้นำรักธรรมะนำฝากแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายว่าเอาเรื่องของธรรมะของราชการเรียกว่า
ราชาเสวกกถาว่าด้วยหลักราชการว่าด้วยหลักราชการพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่28หน้า2444ในคุตชกนิกายชกนิบาตมหานิบาตว่ามาติสูโรมาติธรรมเมโทนัปปมัตโตอุทาจนังแปลว่าข้าราชการอย่ากล้าเกินไปอย่าทึ่มเกินไปอย่าประมาทพลั้งเผลอไม่ว่าเวลาใดอันนี้เปิ้นเตือนข้าราชการมีธรรมะอยู่10ข้อนะวันนี้จะเอาข้อแรกว่าหลักของข้าราชการทำงานต่างพระเนตรพระกันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่ออำนวยความสะดวกคือแก่พี่น้องประชาชนที่ได้เสียภาษีอากรภาษีอากรคือแก่ข้าราชการได้ทำงานกินบำเหน็จบำนาญเงินเดือนแกก็จะต้องมีธรรมะนำไปฝากเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจว่าข้าราชการเนี่ยอย่ากล้าเกินไปอย่าไปกล้าเกินไปทำอย่างเกินตัวเกินในการทำงานแล้วก็อย่าทึ่มเกินไปคือตั้งอยู่ในหลักสายกลางอย่าไปกล้าเกินไปอย่าไปทึ่มเกินไปอย่าประมาทพลั้งเผลอไม่ว่าเวลาใดประมาทพลั้งเผลอเวลาใดนี่ก็คืออย่างที่เราและท่านทั้งหลายได้รับทราบกินบำเหน็จกินแสนบนกินอะไรอย่างต่างๆกินใต้โต๊ะเวลาคนตาดำๆไปติดต่อนี่ก็เป็นคนที่บ่ค่อยสนใจเท่าใดบริการแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนมักจะกินใต้โต๊ะเพื่อความสะดวกเว้ยเอาสตางค์ไปซุกว่าขอดำเนินการเรื่องนี้ให้กรรมเป็นขั้นเป็นตอนอันนี้ก็เป็นที่ลำบากแก่พี่น้องศรัทธาประชาชนทั่วไปข้าราชการเป็นที่พึ่งนะเป็นที่พึ่งแก่พี่น้องประชาชนเพราะเปิ้นให้ไปทำการทำงานเขาได้มีความรู้ในส่วนนั้นได้มีความรู้ในส่วนนั้นส่วนนี้ถนัดในส่วนนั้นส่วนนี้ก็บริการให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่บ่มีความรู้บางคนไปติดต่อราชการจะไปลงทะเบียนไปขึ้นชื่อขึ้นนามที่ไหนก็ที่เข้าที่ออกบอกให้หูเรื่องนี่ญาติโยมและสิ่งสำคัญส่วนเกินของข้าราชการก็คือผู้ใหญ่บ้านกำนันอันนี้ก็ต้องเป็นตัวเชื่อมระหว่างพี่น้อง10 ชาวเจ้าบ้านกับข้าราชการบ้านเมืองห้อมใดหูใดจอกช่องใดอันนี้ที่จะนำความสะดวกคือแก่พี่น้องประชาชนก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะไปเป็นหูเป็นตาอันนี้เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาแหมข้อหนึ่งว่าด้วยหลักของราชการก็คือพระพุทธเจ้าตรัสว่าตุรายะถาปักขหิตาสมนันทาสุทาริตาอัจฉิโทนะวิกัมปยะสราชวสติสัสเสข้าราชการทำตัวเหมือนดังตราชู
ที่ถูกประคองไว้ให้มีคันเที่ยงตรงเสมอเมื่อเจ้านายไม่เรียกใช้ก็อย่าหวั่นไหวท้อแท้ผู้ประพฤติได้เช่นนั้นจึงสมควรอยู่ในวงราชการวงราชการข้าราชการก็เหมือนจ่าตั้งตาช่างตาชูเนี่ยคือตั้งส่วนหนึ่งเปิ้นจะเอาเป็กเอาอย่างใส่และส่วนหนึ่งก็เอาของใส่ให้มันจังแล้วมันเสมอกันมีความซื่อสัตย์สุจริตเหมือนกับตาช่างเตียงตรงเที่ยงตรงเมื่อเจ้านายไม่เลือกใช้ก็อย่าไปหวั่นไหวหรือท้อแท้ข้าราชการนี่จะมีผู้บังคับบัญชามีเจ้านายเลือกใช้ในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรเมื่อเปิ้นต้องการเลือกใช้ก็จะไปหวั่นไหวจะไปท้อแท้เป็นที่เศร้าสลดตะวานี่ได้ยินทราบข่าวที่ทางภาคอีสานจังหวัดภาคอีสานข้าราชการทหารศัสดีจังหวัดเป็นศัสดีจังหวัดเป็นพันเอกญาติโยมเป็นพันเอกได้เรียกตรวจสอบลูกน้องซึ่งเป็นร้อยตรีเป็นศัสดีของอำเภอเนี่ยนะเรียกเข้ามาสอบในส่วนงานของราชการส่วนจังหวัดก็มีคลิปมีข่าวได้มองเห็นชัดเจนพันเอกคนนี้ก็ไปนั่งที่หัวโต๊ะดูเหมือนจะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์นะญาติโยมเป็นนั่งหัวโต๊ะแล้วก็ร้อยตรีคนนี้เข้าไปเพื่อก็จะสอบฐานเบื้องต้นนะบ่ได้ตันว่านะเปิ้นสั่งย้ายลูกน้องคนนี้ให้ไปประจำอยู่ที่แห่งที่หนึ่งห่างจากที่ตัวจังหวัดไปประมาณสัก7 กิโลบ่ไกลเท่าใดแกก็คิดว่าถูกรังแกถูกผู้บังคับบัญชาสั่งย้ายรังแกอัดอั้นตันใจเพื่อจะสอบเป็นเบื้องต้นก่อนว่าเป็นมาเป็นไปเป็นจะใดแล้วเขาไปเรียกเข้าไปในห้องท่านพันเอกสดีจังหวัดนั้นก็ว่านั่งครับขอบคุณครับนั่งเก้าอี้แกก็จะเข้าไปนั่งเก้าอี้จกปืนยิงว่าญาติโยมจกปืนยิง3 นัดซ้อนพันเอกคนนั้นก็งุบงับลงไปคนก็ล่นกันสนสานแกก็ไปทางใดนะร้อยตรีเนี่ยก็นั่งอยู่ที่เก่านั่งเก้าอี้แล้วก็เฝ้าศพมันประจุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบมาจับบัญญัติใส่กุญแจมือแล้วก็รับสารภาพว่าได้ทำลงไปด้วยเจตนาเราคิดว่าตัวเองแบบเป็นธรรมเนี่ยถูกผู้ลักผู้ใหญ่ชักนำย้ายไปทำงานที่อื่นเนี่ยก็อัดอั้นตันใจนี่ต้องระมัดระวังนะญาติโยมนะระมัดระวังดูแลลูกน้องป้องปายดูแลการอยู่ร่วมกันข้าราชการนี่มันเป็นการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนมีผู้บังคับบัญชานี่ก็ได้หันตะวานี่หันข่าวก็สังเวชสลดใจเป็นพันเอกเป็นศัสดีของจังหวัดแล้วก็ร้อยตรีนี่เป็นลูกน้องป้องปายจะถูกย้ายไปก็เคือดแค้นในใจจกปืนมายิงอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์บ้านเมืองขึ้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายนี่ฝากไว้เนี่ยการทำงานนี่เราผู้บังคับบัญชาก็บอกว่าเราจะไปโอดตัวเอโก้จนเกินไปและจะไปทึ่มจนเกินไป
คือทำอยู่ในหลักทางสายกลางคือแต่ทำแต่พอดีนะญาติโยมจะไปเข้าข้างคนนั้นคนนี้มันก็จะทำเกิดความเหลื่อมล้ำต่ำสูงทำให้เกิดความเดือดร้อนเกิดขึ้นมานี่เป็นส่วนการทำงานของราชการบ้านเมืองฝากไว้เป็นข้อคิดเป็นฐานเบื้องต้นสำหรับวันนี้โดยเอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างได้มาพบญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอความสุขความเจริญจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านรายการธรรมะประทีปส่องต่างต้องขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาโดยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพรจบหมดแล้วธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสมัครคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาร่วมกับมูลนิธิธีรปัญโยและโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลซบปาดขอเชิญร่วมทำบุญลอเตียนเข้าพรรษาประจำปี 2569 ในวันเสาร์ที่20 มิถุนายน 2569 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปณที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรบ้านซบเตินตำบลซบปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญหล่อเทียนเข้าพรรษาท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรหมายเลขบัญชี 536-075-5318ต้องการไก่ยังต้องใช้เอาไก่ต่อเอาช้างล่อต่อช้างกลางไทยสีไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างก็อย่างมีดีต่อดีวันจำเป็นตำราขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรในท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายข
วันนี้รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์สวัยเทพบุญออกอากาศทางสถานีวิทยุ5แห่งคือสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพระบบ FM 96 เมกะเฮิรตซ์มีพ่อครูวันลบนามมุงพรหมเป็นผู้อำนวยการและอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมาภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยายเป็นประจำทุกวันเวลา5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน 2. สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝายหินเป็นผู้อำนวยการนำออกอากาศเวลา 8-9 นาฬิกาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 3. สถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่มีพระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเป็นผู้อำนวยการ 4. สถานีวิทยุชุมชนคณะสงฆ์อำเภอฝางวัดพระพุทธบาทอุดมมีพระเดชพระคุณพระครูสุจิตตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทอุดมเป็นผู้อำนวยการและสุดท้ายสถานีวิทยุมจร.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมีอาจารย์จีรศักดิ์ปันรำเป็นผู้อำนวยการทั้ง3สถานีนี้ออกอากาศเวลา 8-9 นาฬิกาวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหมือนวัดฝายหินถึง4สถานีเนี่ยหลังเนี่ยเหมือนเดียวกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8-9 นาฬิกาตอนเช้าก็ขอโมทนาขอบคุณทางผู้อำนวยการคนไว้ณที่นี้เป็นอย่างยิ่งที่ได้ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้อยู่ยงคงกระพันคู่ฟ้าคู่ดินในประเทศไทยและในโลกทั่วโลกก็รายการก็ออกอากาศทางเฟซทางไลน์ทาง YouTube ไปทั่วโลกด้วยดังนั้นก็จึงเป็นการร่วมด้วยช่วยกันของสถานีวิทยุต่างๆและทางอินเทอร์เน็ต แอดมินของ MP3 วัดฝายหินของวัดฝายหินที่ทำ MP3 ออกอากาศทางวิทยุทุกรายการมีท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าดำเนินการแล้ววันนี้ก็เข้าสู่เนื้อหาของธรรมะกันเลยสำหรับ FC ทั้งหลายก็คงจะม่อยกันไปละมันดึกแล้วรายการนี้จะเป็นรายการสุดท้ายแล้วในค่ำคืนวันนี้ยังอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่25อัตถกถาพระวินัยนี่พระวินัยที่อยู่ในเล่มต้นคือเล่ม1ถึงเล่มที่8เล่มพระวินัยมี8เล่มพระวินัยปิฎกนี่นะ8เล่มแต่ว่าเล่มที่25นี้เอาบางเรื่องบางข้อที่ยังไม่ชัดเจนมาอธิบายเพิ่มเติมเรียกว่าเป็นอรรถกถาการกล่าวเนื้อความเพิ่มเติมจากพระไตรปิฎกหลักเล่มที่1ถึงเล่มที่8เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่นำออกมาก็เป็นเรื่องที่
มันก็ไม่ใช่เล็กน้อยนะเป็นเรื่องปลีกหน่อยๆนะไม่ใช่เรื่องหลักเพราะว่าเอาเรื่องหลักเนี่ยบางเรื่องออกมาอธิบายเหมือนกับพจนานุกรมหรือ dictionary เอาศัพท์มาอธิบายส่วนใหญ่เป็นศัพท์มาอธิบายให้เนื้อความให้เข้าใจเนื้อความลึกซึ้งยิ่งขึ้นลึกซึ้งยิ่งขึ้นแล้ววันนี้ก็มาเป็นเรื่องของสังฆเพศยังไม่จบนะสังฆเพศตอนสุดท้ายแล้ววันนี้แล้วก็จะต่อด้วยเรื่องอื่นอีกองค์แห่งทูตอะไรอย่างนี้นะเรื่องสังฆเพศโดยเฉพาะก็เกี่ยวเนื่องกับพระเทวทัตส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเทวทัตอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอนันตริยกรรมคือกรรมหนักกรรมหนักสาเหตุต่างๆและผลแห่งกรรมที่ทำแล้วเป็นยังไงขึ้นชื่อว่ากรรมหนักนี่ก็ไม่พ้นนรกอเวจีนะโลลุวะนรกนี่ยังน้อยไปนะนู่นอเวจีมหานรกเลยทีเดียวแล้วก็ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานห้ามการบรรลุสวรรค์ห้ามการบรรลุนิพพานหมายถึงในชาตินี้หรือในชาติต่อไปใกล้ๆนะแต่ถ้านานๆไปนี่อย่างพระเทวทัตนี่ก็ได้ทราบว่าจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่แต่ก็นานจนสมัยนั้นไม่มีพระพุทธเจ้าที่สัมมาสัมพุทธเจ้าที่เผยแผ่ธรรมแล้วก็สอนธรรมท่านจะได้เป็นพระเทวทัตเดียวพระเทวทัตนี่จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าที่สอนใครไม่ได้ได้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพุทธเจ้าเหมือนกันเลยเป็นปัจเจกเฉพาะตนเท่านั้นรู้เฉพาะตนเท่านั้นสอนใครไม่ได้ในยุคนั้นยุคหินเลยทีเดียวไม่มีว่าพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้มาอุบัติขึ้นในโลกสมัยนั้นนี่มืดมิดคนนี่เรียกว่าไม่รู้อะไรเลยไม่มีธรรมะไม่รู้อะไรเลยแต่พระปัจเจกพุทธเจ้านี่มาตรัสรู้ได้มาบรรลุธรรมได้แล้วก็ไม่สอนใครมีอย่างเดียวก็คือว่าให้คนได้ทำบุญให้ได้ทำบุญได้สร้างบารมีท่านเองว่าอย่างพระเทวทัตนี่ก็สร้างบารมีมานานเหมือนกันนะแต่ว่าเสียตรงที่ว่าเป็นเวรเป็นกรรมกันกับพระพุทธเจ้าเราเนี่ยนะทราบว่าชาติไหนที่ไม่เจอกันกับพระพุทธเจ้านี่นะชาตินั้นก็บำเพ็ญบารมีขนาดหนักถึงไปถึงกันที่สุดเหมือนกันจนได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยจนได้เป็นพระปัจเจกจนได้เป็นพระปัจเจกนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะแต่ชาติไหนได้พบกับพระพุทธเจ้านี่ก็เละตุ้มไปเหมือนกันนะเพราะต้องใช้เวรใช้กรรมต่อกันแม้ชาติสุดท้ายดูสิพระพุทธเจ้าสุดท้ายนะไม่ใช่แก่สุดท้ายนะชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านี่ก็รังควานพระพุทธเจ้าขนาดนักทั้งทำโลหิตตุปบาทในจำนวนอนันตริยกรรมเลยนะทำโลหิตตุปบาทก็คือทำเลือดของพระตถาคตของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ห่อขึ้นไปตอนนี้ขอต้อนรับ
เนี่ยคุณโยมพนมเคารพรักโอ้นี่FCเก่าแก่ FCตัวจริงเหมือนกันนะนี่สมัยก่อนนมนานเนกาเลมาแล้ว เข้ามาตลอดเป็น FC ตัวจริงจากจังหวัดอ่างทองแต่ระยะนี้ห่างๆไปหลายวัน ระยะนี้ห่างๆไปหลายวันน่าจะยุ่งฝนตกมั้งน้ำท่วมหรือเปล่าโน้ฝนตกมากหรือเปล่าทางอ่างทองนี่นะจังหวัดอ่างทองนี่นะโอ้นมัสการครับว่างั้นนะโอ้สาธุสาธุนี่เป็นนี่มีการแต่งตั้งใหม่แล้วผู้เข้ามานี่เป็นมัดเชบ้างอาทินะตอนนี้เป็นอาทิกัลยาโนเป็นผู้มีความงามในเบื้องต้น โอ้สาธุสาธุคุณโยมพนมเคารพรักฝากความคิดถึงไปหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิรสิกขการด้วยเนอะท่านอาจารย์พระมหาไพเราะกฤษณะระยะหลังมานี่ไม่ได้เอาบทประพันธ์มาออกอากาศไม่ใช่อะไรมันหมดไปแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปเยี่ยมทางอ่างทองสักวันเลยเนี่ยก่อนจะเดินทางไปญี่ปุ่นนี่แหละเดี๋ยวจะไปเยี่ยมทางอ่างทองทางสุพรรณบุรีไปนมัสการเดี๋ยวไปทำวัดไปคารวะหลวงพ่อเจ้าคุณสุพรรณบุรีวัดเนี่ยดอนเจดีไม่ใช่ดอนเจดีดอนบุพารามวัดดอนบุพารามแรงไม่ตกโอ้ฝนแรงไม่ตกที่ทั้งเชียงตกทุกวันบนดอยสุเทพนี่ตกทุกวันเลยโอ้เนี่ยกบเขียดร้องอึกอักเนี่ยอบแอบ ตอนนี้ขอต้อนรับแม่จันสมจากเชียงใหม่เรานี่เองนี่โอ้เชียงใหม่สู้อ่างทองไม่ได้แล้ววันนี้ แต่ก็ยังเป็นอาทิกัลยาณีอยู่นะอาทิกัลยาณียังอยู่ต้นของรายการผู้มีความงามในเบื้องต้นได้แก่ศีล ได้แก่ศีลดูแม่จันสมมาอะไรมาบอกด้วยนะครับโอ้คุณโยมพนมขออนุญาตถูกต้องเดี๋ยวถ้าไปเมื่อไรจะบอกแจ้งบอกล่วงหน้าวัดดอนบุพารามถูกต้องวัดดอนบุพารามอาจารย์สมบอกว่าน้อมกราบสาธุค่าพระอาจารย์ติดตามอยู่ว่างั้นนะโอ้สาธุติดตามอยู่แต่ว่านานๆเข้ามาทีก็ไม่นานนะมาเกือบทุกวันโยมแม่จันสมแต่ที่นานนี่คือโยมพนมเคารพรักคือจะหลายวันละโอ้แล้วฝนแรงด้วยโอ้น่าสงสารเนาะไม่มีฝน ไปวัดสระแก้ววัดดอนบุพารามก็กราบฝากกราบนมัสการฝากกราบความคิดถึงหลวงพ่อเจ้าคุณทั้งสองรูปด้วยเนี่ยโยมแม่จันสมยังเป็นเดี๋ยวโอ้ยังเป็นอาทิกัลยาณีอาทิกัลยาณีผู้มีความงามในเบื้องต้นอยู่กำลังต้นรายการเข้ามา10 กว่านาทีรายการมาใน20 นาทีแล้วนะนี่20 นาทียังเป็นอาทิ
กัลยาณีเป็นผู้มีความงามในเบื้องต้นได้แก่ศีลอยู่ โมทนาโมทนาโยมแม่จันสมจากเชียงใหม่ของเรานี่นะเอาแล้วตอนนี้เขามาดูเนื้อหาเลยทีนี้ อยู่โอเอวิหารลายจะไม่จบมาวันนี้ก็มาต่อแล้วนะเทวทัตโตอัฏฐโขเทวทัตโต ข้างนั่นแหละพระเทวทัตทำสังฆเพศอันนี้อยู่ในเรื่องสังฆเพศเลยแต่ว่าทำหลายอย่างพระเทวทัตนี่นะปล่อยช้างนาราคีรีจ้างนายขมังธนูไปฆ่าพระพุทธเจ้ากริ่งหินใส่พระพุทธเจ้าขณะพระพุทธองค์เสด็จลงจากเขาคิชกูฏมาจนสะเก็ดหินนี่ไปถูกพระบาทของพระพุทธเจ้าทำให้เลือดห่อขึ้นมาทำให้เลือดทางภาคเหนือเราเรียกว่าโอ้เลือดจำหนองขึ้นมาเนี่ยต้องส่งไปรักษาหมออาชีวกรักษาอยู่ทั้งวันตอนเย็นกลับมาไม่ทันแต่พุทธเจ้าทรงทราบแล้วให้พระอานนท์แก้ผ้าที่มัดพันแผลออกไม่อย่างนั้นก็เน่าเลยมันร้อนมันแรงยาแรงใส่ยาแรงไว้ หมออาชีวกใส่ยาแรงไว้แล้วออกไปนอกเมืองแล้วกลับเข้าเมืองไม่ทันประตูปิดตื่นเช้ามาพอประตูเปิดก็รีบเข้ามาหาพระพุทธเจ้าเป็นยังไงวะนะใส่ยาแรงไว้เมื่อวานนี้วะนะพระองค์ว่าอย่าตกใจ อาชีวกอย่าตกใจอานนท์จัดการเรียบร้อยแล้ว เอาผ้าพันแผลออกนี่นะนี่อัฏฐโขเทวทัตโตจบไปแล้วเมื่อวานนี้นะถึงตอนนี้วันนี้ก็มาต่อหลายบทว่าปิธิเมอาคิลายติมีความว่าหลังของเราปิธิแปลว่าหลังเนี่ยเมของเราหลังของเราย่อมเมื่อยเพราะมีเวทนากล้าด้วยการนั่งนานนะด้วยการนั่งนานอันนี้น่าจะเป็นหลังของเราย่อมเมื่อยเพราะมีเวทนากล้าด้วยการนั่งนานนั่งนานก็ปวดหลังเมื่อยหลังเนี่ยเหมือนผู้พูดขนาดนี้นั่งมานานเนี่ยหลายชั่วโมงแล้ววันนี้ตอนนี้ก็หลังจากมานั่งทำรายการนี้ก็อีกกับ2 ชั่วโมงแล้วก็เมื่อยหลังเมื่อยหลังเหมือนกันแต่นี่เป็นปิธิเมอาคิลายติเนี่ยอาคิลายติแปลว่าเมื่อยเนี่ยน่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระดำรัสหรือคำพูดของผู้ใดหลังของเราย่อมเมื่อยเพราะมีเวทนากล้าด้วยการนั่งนานเอาไว้แค่นี้ก่อนหลายบทว่าตะมหังอายะมิตสามิมีความว่าเราจะเหยียดหลังนั้นอายะมิตสามิจักเหยียดหลังนั้นตังอหังเราจะเหยียดหลังนั้นอันนี้คำพูดของพระเทวทัตคำพูดของพระเทวทัตที่ว่าเรานั่งนานมันเมื่อยหลังนี่นะคือเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องมัน
ระเทวทัตกำลังสอนลูกศิษย์อยู่ที่เงื้อมผาในกรุงราชคฤห์นั่นแหละที่พาภิกษุสงฆ์ทำสังฆเพศเนี่ยนะแยกการทำสังฆกรรมจากพระพุทธเจ้าไปเสร็จแล้วก็ไปสอนไปอบรมอบรมลูกศิษย์อบรมพระที่ติดตามไปนะเอาแยกไปนะแยกทำสังฆเพศเนี่ยนะแยกจากพระพุทธเจ้าไปอยู่ที่เงื้อมถ้ำแห่งหนึ่งที่ภูในเมืองราชคฤห์นี่แหละเนี่ยนะแต่ไม่ทราบชัดว่าตรงไหนนะแต่ว่าเป็นที่โอเคอยู่นะราบรื่นนะพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ส่งสำรับอาหารวันละ500สำรับเลยนะทุกวันพระที่ติดตามที่พระเทวทัตแยกไปก็เยอะเป็นพระใหม่ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมที่ยังไม่ได้ศึกษาธรรมอะไรมากนะน่าเป็นห่วงนะพระพุทธองค์ก็ทรงเป็นห่วงทรงเทวทัตนี่ทำกรรมหนักสังฆเพศนี่นะแล้วก็เลยบอกพุทธองค์ว่าตรัสกับโมคคัลลานะกับสารีบุตรไปทั้งสองเลยทีนี้สารีบุตรจะต้องเป็นฝ่ายไปสอนภิกษุเหล่านั้นภิกษุหนุ่มพระใหม่ที่พระเทวทัตแยกไปประมาณ500รูปเลยไม่น้อยเลยแต่ก็ไม่อดอาหารเพราะว่าพระเจ้าชาติศัตรูถวายอาหารวันละ500สำรับไม่ใช่น้อยด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระเทวทัตเลยนะแยกทำสังฆเพศไปแล้วยังอุปถัมภ์อุปถากอยู่เพราะว่าเทวทัตนี่เก่งในเรื่องของอิทธิฤทธิ์ทำฤทธิ์แสดงฤทธิ์ได้เข้าฌานได้เป็นแบบปุถุชนเลยนะไม่ใช่แบบอริยบุคคลนะเหมือนฤาษีทั้งหลายพระพุทธเจ้าทรงส่งพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะไปพอไปถึงปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยพระเทวทัตเมื่อยหลังพอดีเนี่ยเมื่อยหลังเนี่ยเมื่อยหลังพอดีก็เลยบอกกับลูกศิษย์ใกล้ชิดมีโกกาลิกะเป็นต้นนะมี2 รูปแล้วก็พระใหม่ที่แยกออกไปทำสังฆเพศเนี่ยนะอีก500เนี่ยนะบอกว่าเราจะพักผ่อนก่อนคือไปถึงพอดีนะนี่เรื่องมันพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะไปถึงพอดีพระเจ้าส่งไปแต่คิดผิดไงคิดผิดพระเทวทัตเนี่ยคิดผิดคิดว่าพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะเห็นด้วยกับตัวเองในการแยกพระสงฆ์ออกไปเป็นการทำสังฆเพศเนี่ยที่แยกออกไปทำสังฆกรรมเองเนี่ยคิดว่าสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเนี่ยเห็นด้วยกับตัวเองจึงตามมาด้วยว่างั้นนะคิดว่าตามมาด้วยตามมาก็จะสมทบกับเราเห็นด้วยกับเราอย่างนั้นนะสารีบุตรโมคคัลลาสารีบุตรเห็นด้วยกับเราแน่ว่างั้นนะแต่ตอนนี้เราก็เมื่อยหลังขอพักผ่อนก่อนแล้วก็ให้เปิดโอกาสให้พระสารีบุตรเนี่ยได้แสดงธรรมได้สอนแทนเราสอนแทนเราขณะนั้นก็พระโกกาลิกะก็เตือน
พระเทวทัตเนี่ยเตือนพระเทวทัตว่าที่เมื่อยหลังอยากจะพักผ่อนเนี่ยนะเวทนากล้าเพราะว่านั่งนานเนี่ยเทศมานานเนี่ยพระสารีบุตรมาขอพระสารีบุตรอธิบายธรรมบรรยายธรรมแทนตัวเองคือทำเหมือนตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยแกก็เคยเห็นพระพุทธเจ้าตอนที่เหนื่อยเมื่อยหลังแสดงธรรมมามากเลยนะพระพุทธเจ้าก็พักผ่อนนะพระพุทธเจ้าก็ทรงพักเสร็จแล้วก็จะให้สารีบุตรหรือให้ใครเนี่ยนะแสดงธรรมแทนนะพระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติมาอย่างนี้เหมือนกันพระอานนท์หรือใครอาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นสารีบุตรเนี่ยนะเพราะว่าเป็นมือขวาแสดงธรรมแทนสอนเทศให้กับญาติโยมทั้งหลายฟังพระองค์ก็เอกเขนกหน่อยเพราะว่าเมื่อยหลังทรงพักผ่อนพระเทวทัตเอาบ้างก็ทำตัวเองเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าเลยนี่เพราะว่าแยกตัวเองออกมาเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ปกครองเหมือนพระพุทธเจ้าดูแลพระสงฆ์แล้วพระเทวพระโมคคัลลานะกับสารีบุตรก็เห็นด้วยกับเราแล้วอย่างนั้นนะมาข้างเราแล้วอย่างนั้นตรงนี้จากพระพุทธเจ้ามาแล้วข้างเราละอย่างนั้นนะรู้ไม่ทันนี่คาดไม่ถึงว่าฝีมือของพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะเนี่ยง่ายขนาดไหนดีขนาดไหนถ้าจะว่าไปก็เหมือนกับสหรัฐกับอิสราเอลคาดผิดคิดว่าข้าผู้นำของอิหร่านแล้วก็จะเข้ายึดครองปกครองแล้วก็ยึดน้ำมันของอิหร่านเหมือนกับเวเนซุเอลาที่ไหนได้คาดอิหร่านไม่ยอมอิหร่านยังแข็งเอาอิหร่านไม่ลงถล่มหลายครั้งถล่มหลายครั้งตั้งแต่สมัยสงคราม12 วันมาแล้วครั้งหนึ่งนะยังไม่เข็ดยังไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้นะอยากจะทำลายอิหร่านให้อ่อนแอลงแล้วก็จะเข้ายึดน้ำมันเลยจะเอาน้ำมันอิหร่านแล้วก็เข้าปกครองเหมือนเวเนซุเอลาเนี่ยเราจะจับผู้นำออกมาแล้วก็เมื่อออกนั้นก็สู้ฮกหมดอย่างนี้นะตอนนี้ก็จัดการเอาน้ำมันจากเวเนซุเอลาไปขายสบายเลยอย่างนี้ได้กำไร25 เท่าน้ำมันจากเวเนซุเอลาเนี่ย25 เท่านี่หมายถึงว่าที่ลงทุนไปในการเข้าไปรบในการเข้าไปยึดในการเข้าไปทำสงครามก็แป๊บก็ชนะแล้วแต่เสียเงินเยอะงบประมาณเยอะแต่ว่าตอนนี้ได้กำไรมากเป็น25 เท่าว่างั้นนะได้จากน้ำมันจากเวเนซุเอลานะหวังจะเอาน้ำมันของอิหร่านนี่ คาดผิดเหมือนพระเทวทัตเนี่ยพระเทวทัตเนี่ยคาดผิดคาดว่าสารีบุตรกับโมคคัลลานะเป็นลูกน้องของเราเหมือนกับพระพุทธเจ้าเลยอย่างนั้นนะก็ให้พระสารีบุตรเนี่ยเทศบรรยายให้เราจะพักผ่อนเราเมื่อยชราใจก็พระโกกาลิกะก็เตือนไม่ได้นะอาจารย์พระสารีบุตรนี่เป็นมือขวาของพระพุทธเจ้านะเดี๋ยวจะมาเกลี้ยกล่อมเอาลูกศิษย์ของเราไปหมดนะพระเทวทัตไม่เชื่อโกกาลิกะนะเหมือนกันนะระดับนี้แล้วระดับเรานี่แล้วเหมือนกันนะโมคคัลลาสารีบุตรจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะ
นี่เขาเห็นด้วยกับเราแล้วชะล่าใจหลับไปอย่างนี้นะโอกาลิกาเตือนแล้วไม่เชื่อก็หลับไปเลยหลับไปก็พระพุทธพระสารีบุตรก็แสดงธรรมให้กับลูกศิษย์500ที่แยกตัวมาเนี่ยเสร็จแล้วก็พระโมคคัลลานะก็พาเหาะสิพาทั้ง500เนี่ยรวมทั้งพระสารีบุตรด้วยตัวเองด้วยเหาะหนีเลยเหาะจากนั่นแหละพาทั้งหมดเนี่ยเหาะไปพร้อมกันเลยนะเหาะขึ้นแสดงธรรมให้ฟังก่อนว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยห้ามแล้วพระเทวทัตเนี่ยพระเทวทัตนี่ทำไม่ดีนะพระเทวทัตนี่เป็นสังฆเพศนะทำสงฆ์ให้แตกออกจากกันมาเนี่ยนะพวกเธอทั้งหลายยังไม่ได้ศึกษาพระธรรมวินัยยังไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ทำสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยรีบตามหลงเชื่อพระเทวทัตมาอะไรอย่างนี้นะอธิบายให้กับภิกษุทั้งหลายฟังแล้วพาภิกษุทั้งหลายก็บรรลุโสดาบันกันหมดเลยพระสารีบุตรแสดงธรรมนี่500เนี่ยบรรลุโสดาบันกันหมดเลยโตตาสว่างทีนี้โอ้ยเราผิดแล้วนี่เรามาผิดทางแล้วนี่มากับพระเทวทัตนี่พระเทวทัตสอนอะไรแต่เรื่องการขุกการฉันการกินเจเหมือนกันนะไม่ได้แสดงธรรมขั้นอุกฤษนี่ท่านพระสารีบุตรแสดงธรรมให้บูเป็นโสดาบันแล้วก็โมคคัลลานะมาด้วยโมคคัลลานะมีฤทธิ์เอาเหาะไปหมดเลยทั้ง500แล้วก็พระสารีบุตรด้วยเหาะกลับไปหมดเลยนู่นไปเมืองกลับไปวัดเวฬุวันเหาะกลับไปวัดเวฬุวันหมดเลยเทวทัตตื่นขึ้นมาทีนี้ตกใจทีนี้มีไหนหมดก็พระสารีบุตรโมคคัลลานะพาไปหมดแล้วไงนะท่านนะผมบอกไม่เชื่อไงนะบอกว่าอย่าให้พระสารีบุตรสอนกระอักเลือดเลยพระเทวทัตนี่นะโอ้เสียใจมากพระที่พามาอุตส่าห์ทำสังฆเพศให้สงฆ์แตกกันออกมาเนี่ยมาทำสังฆกรรมเองสอนเองอยู่เนี่ยพระสารีบุตรพาไปหมดพระสารีบุตรมาสอนเชื่อพระสารีบุตรเสร็จแล้วก็โมคคัลลานะมีฤทธิ์พาไปหมดแล้วเลยนะก็อักเลือดเลยทีนี้บางทีเส้นประสาทมันจะแตกก็ได้นะเอาเลือดขึ้นปรี๊ดปวดหัวเลยเส้นประสาทแตกเลือดอุ่นพุ่งออกมาจากปากเลยโกกาลิกะกับอีก2 ลูกไม่รู้ชื่ออะไรนะมี 2-3 ลูกอยู่ที่เหลืออยู่นะที่เหลืออยู่กับพระเทวทัตเนี่ยนะตีเข่าเลยทีเนี้ยบอกไม่เชื่อเนี่ยลูกเอาพระโมคคัลลานะพาพระไปหมดแล้วเนี่ยจับคอมาตีเข่าสลบเลยเทวทัตสลบเลยโดนตีเข่ากระชากคอมาตีเข่าโกกาลิกะพระโกกาลิกะแค้นพระเทวทัตมัวหลับปล่อยให้พระสารีบุตรสอนพระบรรลุเป็นโสดาบันกันหมดแล้วก็เหาะหนีไปหมดโยมแม่จันสมนี่พระเทวทัตเทวทัตมัวหลับเมื่อยหลังเหมือนกันนะเมื่อยหลังขอพักผ่อนนั่งมานานแล้วเหมือนกันนะตะมหังอายะมิสสามิเราจะเหยียดหลัง
เหยียดหลังให้สารีบุตรสอนแทนเหมือนพระพุทธเจ้าเลยทำเหมือนพระพุทธเจ้าเลยพักผ่อนแล้วให้คนอื่นสอนแทนนี่เรื่องของเรื่องมันความรู้จิตของผู้อื่นอย่างนี้ว่าใจของท่านเป็นอย่างนี้บ้างใจของท่านเป็นอย่างนี้บ้างดังนี้แล้วแสดงธรรมพอเหมาะเจาะแก่จิตของผู้อื่นนั้นชื่อว่าการพร่ำสอนมีการดับใจเป็นอัศจรรย์สารีบุตรมีการสอนแบบดับใจเป็นอัศจรรย์เลยเนี่ยเขาเรียกเทศนาปาฏิหาริย์คือเดี๋ยวเรียกอะไรเดี๋ยวผิดเนี่ยรู้ใจคนอื่นน่ะเนี่ยอาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นของพระพุทธเจ้าเดี๋ยวเจอะไรเนี่ยเจโตปริยญาณนะอะไรเจโตปริยญาณรู้ใจคนอื่นพระสารีบุตรเนี่ยสารีบุตรรู้ใจเนี่ยรู้ใจพระที่จะฟังเทศน์นะปล่อยให้ท่านหลับ หลับเหมือนกันเทวทัตบอกสารีบุตรสอนแทนหน่อยเราเหนื่อยเมื่อยหลังเราจะหลับเราจะเหยียดหลังซะหน่อยเพราะนะสารีบุตรก็รู้ใจพวกนั้นเองแสดงธรรมถูกอุปนิสัยบรรลุเป็นโสดาบันกันเลย500เนี่ยนะเรียกว่าพร่ำสอนมีการดักใจเป็นอัศจรรย์แสดงธรรมพอเหมาะพอเจาะแก่จิตของผู้อื่นนั้นนะชื่อว่าการพร่ำสอนมีการดักใจเป็นอัศจรรย์ ใจของท่านเป็นอย่างนั้นใจของท่านเป็นอย่างนี้เนี่ยคือสารีบุตรระดับอ๋องอันนี้ประมาทเทวทัตคาดไม่ถึงเทวทัตประมาทเหมือนสหรัฐกับอิสราเอลคาดการดูอิหร่านต่ำไป ดูอิหร่านต่ำเห็นว่าเป็นมดนะเห็นว่าเป็นมดเป็นอสมมาตรสงครามอสมมาตรก็ได้สงครามอสมมาตรคือไม่เหมาะสมกันเหมือนช้างกับมดสหรัฐกับอิสราเอลนี่เหมือนกับช้างอิหร่านเหมือนกับมดปรากฏว่าอิหร่านไม่ยอมทีนี้เนี่ยไม่ยอมก้มหัวให้ทำดีล14 ข้อสหรัฐก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เลยยอมตามแต่ว่ายังกำหนด60 วันนะ30 วันภายใน30 วันการเปิดฮอร์มุซก็ตามเปิดปรับเอามันเด็กก็ตามหรือสหรัฐที่จะถอยออกในการมาคุมนี่ที่อ่าวโอมานเนี่ยนะคุมภายนอกฮอร์มุซนะก็ตามเนี่ยก็จะถอนหมดใน MOU จะถอนแต่ว่าถอนภายใน30 วันตอนนี้ยังไม่ถอนก็คือนี่แต่ว่าทำอะไรอิหร่านไม่ได้ก็จะถอนแต่ว่าทำ MOU กันภายใน30 วันปรากฏว่าคาดผิดสหรัฐคาดผิดจะให้อิสราเอลหยุดอิสราเอลไม่หยุดอีกไปเมื่อตอนเย็นวันนี้ไปหยอดไข่ใส่เฮสบอลล็อกที่เลบานอนตอนใต้ของเลบานอนอีกเอาขนาดหนักเลยวันนี้สหรัฐคุมไม่อยู่
บอกให้อิสราเอลหยุดก็ไม่หยุดอิสราเอลบอกว่าเราไม่ใช่ลูกน้องของสหรัฐว่างั้นนะอิสราเอลว่าMOU ที่ทำกันนั้นสหรัฐกับอิหร่านนั้นไม่เกี่ยวกับเราว่างั้นนะแต่เรารบต่อ เพื่อป้องกันประเทศเราว่างั้นนะถ้าพวกนี้ใหญ่ขึ้นมาอิหร่านไม่ยุบลงไปนี่เราอันตรายแน่นะประเทศเราอันตรายแน่เพราะนั้นต้องทำให้อิหร่านอ่อนแอลงให้ได้เกรดอิสราเอลจึงจะใหญ่จริงในตะวันออกกลางว่างั้นไม่งั้นใหญ่ไม่ได้ตอนนี้มีก้างปลาขนาดใหญ่คืออิหร่านพร้อมด้วยสมุนกลุ่มฮูตีกับเฮซบอลเลาะว่างั้นนะนั้นเราต้องปราบอิสราเอลว่าต้องปราบเฮซบอลเลาะปราบอิหร่านให้ราบคาบให้ไม่เหลืออะไรให้อ่อนแอลงให้ได้เราจึงจะเป็นใหญ่ในตะวันออกกลางอิสราเอลนะเกรดอิสราเอลจึงจะถึงจุดหมายเป้าหมายว่าไงนะถ้ายังมีพวกนี้อยู่นี่อิสราเอลเกรดไม่ได้เด็ด อิสราเอลเกรดไม่ได้แน่ว่างั้นนะนั้นต้องปราบพวกนี้ให้หมดไม่เกี่ยวกับสหรัฐจะไปทำดีลทำแดวอะไรจะหยุดอะไรก็หยุดไปนะเราไม่เกี่ยวเรารบต่อนะเอาเลยตอนนี้เย็นวันนี้เราลุกใหญ่เลยไล่ประกาศให้หมู่เลบานอนท้ายทางทิศใต้ของเลบานอนออกจากให้หนีให้ออกนะเดี๋ยวจะโดนกระสุนแน่ว่างั้นถ้าไม่ออกหนีกันใหญ่เลย เนี่ยเหมือนพระเจ้าคาดผิดภาษาลีบุตรกับโมคคัลลานะพาลูกน้อง500ไปหมดเลยเหาะขึ้นอากาศไปเลยไปลงนู่นวัดเวลุวันหมดเลยคาดผิดนี่เนี่ยคาดผิดอเทวทัตนี่นั้นคาดผิดบทว่ามะมานุกุปพังมีความว่าเมื่อทำกิริยาเรียนเรากิริยาเรียนเราอันนี้พระองค์ตรัสว่าพระเทวทัตเนี่ยทำอาการทำกิริยาเหมือนเราคือพักผ่อนเหยียดหลังเราจะเหยียดหลังจะพักผ่อนว่าเราเมื่อยหลังนั่งมานานแล้วว่างั้นพุทธเจ้าเวลาเทศนานๆก็เปลี่ยนอิริยาบถพักผ่อนให้สารีบุตรเทศแทนหลายครั้งมาละพระเทวทัตก็เห็นว่าเอาอย่างบ้างกิริยาเรียนแบบคือพักผ่อนเหมือนพระพุทธเจ้าบทว่ากะปโนความว่าถึงทุกข์แล้วนี่พอหลังจากที่พระสารีบุตรกับโมคคัลลาพาลูกน้อง500กลับเวลุวันไปแล้วก็ถึงทุกข์สิเดือดร้อนสิเทวทัตไม่พอโดนพระโกกาลกระชากคอมาตีเข่าอีกตีเข่า ขนาดหนักถึงทุกข์แล้วว่าไงนะบทว่ามหาวราหัสสะความว่าเมื่อพญาช้างมหาวราหัสสะมหิงวิกุปพโตความว่าทำลายแผ่นดินสองบทว่าพีสังขหาสานัสสะขสานัสสะความว่าเคี้ยวกินเง่าบัวเคี้ยวกินเง่าบัวอันนี้เป็นตอนเคี้ยวกินเง่าบัวนี่เราก็ทำลายแผ่นดิน
เมื่อพญาช้างนี่หมายถึงช้างนาราคีรีนะนาราคีรีที่ปล่อยไปทำลายพระพุทธเจ้าหวังจะปลงพระชนนะแล้วก็ทำลายแผ่นดินนี่น่าจะเป็นตอนพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบนะพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบมหิงวิกุปโตทำลายแผ่นดินสองบทว่าพีสังคสานัสสะคำว่าเคี้ยวกินเง่าวัวอันนี้ตอนไหนเคี้ยวกินเง่าวัวในคำว่านาทีสุชักคัตโตนี้มีเนื้อความว่าได้ยินว่าพญาช้างนั้นเมื่อลงสู่สระโบกครณีอันมีนามว่านาทีนั้นในเวลาเย็นชื่อว่ายังราตรีทั้งปวงให้ผ่านไปคือทำความเป็นผู้ตื่นทำความเป็นผู้ตื่นพญาช้างอันนี้พญาช้างนี้ไม่ได้หมายถึงช้างที่เข้าไปทำลายพระพุทธเจ้านะไม่ใช่นาราคีรีเป็นตอนไหนวะเนี่ยเมื่อลงสู่สระโบกครณีอันมีนามว่านาทีนั้นเล่นอยู่ในเวลาเย็นชื่อว่ายังราตรีทั้งปวงให้ผ่านไปคือทำความเป็นผู้ตื่นนี่เปรียบเทียบกับพญาช้างไม่รู้ตอนไหนเหมือนกันอันนี้ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าเล่นอยู่ในน้ำพญาช้างนี่งงก็เป็นว่าสังฆเพศสังฆเพศคือพระเจ้าก็ให้พระเทวทัตทำสังฆเพศจบแล้วก็ถึงความทุกข์ยากลำบากถึงความทุกข์ยากลำบากเพราะว่าเสียใจคาดผิดให้พระสารีบุตรสอนลูกศิษย์แทนพระโมคคัลลานะมาด้วยพาหอกกลับไปเวรุวันหมดเลยเสียอกเสียใจหมดทุกยากลำบากแต่ในช่วงของพญาช้างนี่เป็นช่วงไหนอันนี้ยังไม่แน่ใจเคี้ยวกินเง่าวัวนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนช่วงของการทำสังฆเพศของพระเทวทัตแล้วก็ทำอนันตริยกรรมอนันตริยกรรมตอนนี้มีอยู่ในเรื่องของการทำขอไปขอต้อนรับตอนนี้เป็นปริโยสารแล้วเหลืออีกเหลืออีก5 นาทีเป็นปริโยสารขอต้อนรับท่านอาจารย์สมภารรัมมนา สมภารรัมมนาเป็นปริโยสานกัลยาโนมีความงามในที่สุดผู้มีความงามในที่สุดปริโยสานกัลยาโนมันเพราะมาใกล้จะหมดเวลาพอดีเหลืออีก5 นาที เหลืออีก5 นาทีเรื่องของสังฆเพศเรื่องของพระเทวทัตก็จบไว้แค่นี้ก่อนมีไปจนถึงทำลายแผ่นดินเคี้ยวกินเง่าบัวอะไรต่างๆนี่เดี๋ยวก็ไว้ทีหลังต้องหาข้อมูลก่อน นี่นะเอาเป็นเพียงว่าทำสังฆเพศคือแยกสงฆ์มาทำสังฆกรรมเองเสร็จแล้วพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะตามมา
พุทธองค์ส่งมาพุทธองค์ส่งมาเอาพระ500 รูปนะที่หลงผิดตามพระเทวทัตทำลายสงฆ์ให้แตกกันแยกออกมาเนี่ยนะให้กลับคืนไปเวฬุวันส่วนพระเทวทัตที่คาดผิดเนี่ยคาดว่าพระสารีบุตรคงเป็นฝ่ายเรามาเข้ากับเราก็ให้สอนลูกศิษย์เลยพาไปหมดเลยพาไปหมดเลยจบไว้แค่นี้ก่อนต่อไปว่าด้วยองค์แห่งทูตอันนี้เอาไว้ในวันต่อไปวันนี้มันหมดเวลาแล้วโอ้สุดท้ายมาจริงๆโอ้นอกจากอาจารย์สมภารลามนาแล้วก็คุณโยมเปรมใจบัวใสนะเปรมใจบัวใสเข้ามาเป็นสุดท้ายจริงๆปริโยสานกัลยาณีโยมเปรมใจบัวใสจากสันป่าตองวันนี้ไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนี้เอาโปรตีนกับข้าวกล้องงอกผสมงาดำมาถวายโอ้โมทนาเป็นอย่างยิ่งเมื่อวานนี้วันนี้เข้ามาเป็นสุดท้ายเลยปริโยสานกัลยาณีผู้มีความงามในที่สุดเข้าสู่สุดท้ายเส้นชัยของรายการในวันนี้ขอโมทนาเป็นอย่างยิ่งรายการวันนี้ก็เป็นรายการสุดท้ายพอดีเลยนะตาจะยกไม่ขึ้นแล้วยกตามไม่ขึ้นแล้วโยมเปรมใจโมทนาเอามาดูข้อคิดท้ายรายการวันนี้ได้จากใครผู้ใดหนอแลโอ้ท่านในพลนเรศจิตรักของเรานี่เองให้ข้อคิดมาวันนี้แง่มากสุดยอดบอกว่าต้องการไก่ยังต้องใช้เอาไก่ต่อเอาช้างล่อต่อช้างกลางไพศรีไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างตัวอย่างนี้ดีต่อดีควรจำเป็นตำราโอ้นี่ตรงกับพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะเลยเขาดีไปต่อดีพระสารีบุตรก็ไปเทศให้กับลูกศิษย์ของพระเทวทัตฟังนี่เขาเรียกว่าต้องการไก่เอาไก่ไปต่อสมัยเราจะได้ไก่เนี่ยเขาก็เอาไก่ไปดักไปต่อไก่ป่าเอาไก่บ้านไปต่อไก่ป่าเสร็จแล้วช้างเหมือนกันเขาเรียกว่าไปเวลาจะไปคล้องช้างไปจับเอาช้างในป่ามาเนี่ยต้องเอาช้างบ้านเนี่ยไปล่อเอาช้างบ้านไปล่อแล้วว่าให้ช้างป่ามาติดโดยช้างบ้านเป็นตรงใหญ่จะเป็นช้างพังไหมช้างพังหรือช้างพายเนี่ยช้างพลายมั้งช้างตัวเมียนะพังหรือพายเอาไปต่อในป่าไปคล้องเอาช้างเอาช้างป่ามานี่นะเอาช้างป่าเข้ามาต้องช้างตัวเมีย ช้างพังเนอะช้างพลายหรือพลังก็ไม่รู้นะเอาไปต่อในป่าให้ไปจับช้างมาจับช้างป่าเข้ามา ทีนี้พระพุทธเจ้าจะเอาภิกษุ500 รูปคืนมาจากพระเทวทัตทำยังไงก็ต้องเอาดีไปต่อสิดีไปต่อดีเลยอย่างว่าเนี่ยดีต่อดีควรจำเป็นตำราพระพุทธเจ้าก็เอาดีไปต่อสิคือพระสารีบุตรเป็นแสดงธรรมส่วนพระเทวทัตก็ชะล่าใจคาดผิด
เอกเนกหลับ เอกเนกหลับไปเหนื่อยว่างั้นนะแสดงธรรมมาเหนื่อยโกกาลิกะเดินไม่ฟัง เดินไม่ฟังไม่เชื่อขอบคุณด้านนายพลนเรศจิตรักเป็นอย่างยิ่งวันนี้เอาข้อคิดมาตรงกับเรื่องพอดีเลยโมทนาเป็นอย่างยิ่งขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกล่าวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมเปิดวิทยุหรือเครื่องรับโทรศัพท์เดี๋ยวนี่ผิดนี่เนี่ยขอทุกท่านสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำจงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรมที่ได้บำเพ็ญไว้ทุกประการขอเจริญพรเดี๋ยวก่อนอันนี้มันพระไตรปิฎกลอยฟ้าเนี่ยนะเมื่อกี้ถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้วเนี่ยขอทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันนำธรรมะประกอบการงานทั้งหลายเช่นขยันทำงานทางวาจากายใจขวนขวายกิจการงานนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เว้นสิ่งที่มีโทษโหดเยี่ยงสาประกอบแต่กรรมดีมีราคาแสวงหาเงินทองครองใจคนเสียสละพลทรัพย์นับมากน้อยไม่ให้ล้านก็ให้ร้อยไม่ด้อยผลเอื้อคนรวยช่วยคนยากฝากคนจนให้ทุกคนเท่ากันมาตรฐานเดียวขอเจริญพรหยาดน้ำตาหลั่งรินท่วมแผ่นดินเมื่อได้ยินข่าวเศร้าวิปโยคใหญ่น้อมดวงจิตส่งเสด็จสู่ฟ้าไกลองค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาผู้ทรงธรรมโครงการกำลังใจพระตราตรำชุบชีวิตผู้พลังทำให้ฟื้นคืนทรงเมตตาผู้ต้องขังหลังกำแพงจุดใต้แสงแห่งโอกาสส่องสดชื่นพระหัตถ์ยืนโอบอุ้มผู้ขมขื่นทรงหยัดยืนเพื่อสตรีและเด็กไทยนักกฎหมายผู้ยึดมั่นความยุติธรรมทรงน้อมนำพระปรีชาอันยิ่งใหญ่เพื่อปวงชนพ้นทุกสุขเกรียงไกรจารึกไว้ในแผ่นดินไม่เลือนลางพระคุณงามความดีที่ทรงสร้างเป็นแนวทางส่องสว่างไม่จืดจางขอน้อมกราบทรงเสด็จสู่ฟ้ารางสถิตข้ามฝากฟ้าเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาร่วมกับมูลนิธิธีรปัญโยและโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลซบปาดขอเชิญร่วมทำบุญ
ลอเตียนเข้าพรรษาประจำปี 2569 ในวันเสาร์ที่20 มิถุนายน 2569 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไป ณ ที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรบ้านซบเตินตำบลซบปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญหล่อเทียนเข้าพรรษาท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรหมายเลขบัญชี 536 075 5318คุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าอย่ามัวแต่เมาดื่มเหล้าเล่นการพนันคนเขาดูถูกว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนัน ทุกท่านนะครับท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่ใช้วิจารณญาณ
วิจารณญาณในการที่เราปฏิบัติเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้เป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์สะท้อนนะครับเสียงสะท้อนไม่ทราบว่าวันนี้อุปสรรคมากเหลือเกินคือเราจะแก้ไขได้ยังไงดีเสียงสะท้อนนี่ผมปิดลำโพงแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดลำโพงอีกครั้งหนึ่งเสียงสะท้อนเสียงฟังเสียงตัวเองแล้วงงครับฟังเสียงตัวเองแล้วงงมากๆเลยเพราะว่ามันเรียนเสียงตัวเองเสียงสะท้อนมากครับเสียงสะท้อนวันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับก็จะลองดูสักตั้งหนึ่งว่าเขาเรียนเสียงเราเนี่ยเราจะมีสมาธิไหมนะครับ ตอนนี้เราต้องใช้สมาธิอย่างสูงเลยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังในภาษาของคนที่ชอบเล่าเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่ทราบว่าคนฟังจะได้ประโยชน์เหมือนที่เราพูดหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่ายังมั่นใจอยู่นะครับว่าเรายังมีความมั่นใจอยู่ว่าการที่เราพูดไปเนี่ยมันทำให้เราได้รับประโยชน์อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ยินเสียงตัวเองเมื่อเราได้ยินเสียงตัวเองแล้วเราก็เปล่งเสียงไปให้ผู้อื่นผ่านทางวิทยุซึ่งวิทยุนี้สามารถที่จะฟังไปได้ในทุกที่ทุกทางถ้าหากว่าฟังได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งสองทางเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ทั้งตนเองและก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นการที่เราจะทำอะไรให้มันได้ดีนะเราจะต้องอย่าไปหวังผลอะไรมันมากนักเพียงแต่ว่าในขณะที่เราทำเนี่ยเราก็ทำให้มันดีที่สุดก็แล้วกันถ้าหากว่าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นผลที่เราได้พูดไปเนี่ยทำให้เกิดเป็นผลเราก็เราก็รู้สึกมีความภูมิใจอยู่อย่าไปบอกคนโน้นคนนี้ว่าเราได้ทำประโยชน์ให้กับใครที่ไหนเมื่อไรแล้วเขาก็ได้ประโยชน์แล้วเราก็ให้คนอื่นเขารับทราบต่อไปเนี่ยอันนี้แล้วแต่ผู้ฟังพิจารณาดูนะครับว่ามันควรไหมนะครับเพราะว่าในสังคมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วยิ่งเป็นความเจริญทางเทคโนโลยีการสื่อสารอะไรเนี่ยนะครับมันยิ่งไปกันใหญ่เพราะว่ามันมีช่องทางเยอะเหลือเกินในการที่มีคนโน้นคนนี้มาพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้คนละทีสองทีแล้วก็การพูดแต่ละครั้งก็จะทำให้เกิดความเข้าใจไปคนละอย่างเมื่อความเข้าใจไปคนละอย่างในสังคมก็ปั่นป่วนเหมือนกับเรากินยาหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดยาแก้ไข้ยาโรคกระเพาะอาหารยาอะไรต่างๆมาทีเดียวเลยเนี่ยแล้วก็มันก็ไปทำหน้าที่ของใครของมันแต่คนที่รับประทานก็คือตัวเรารับประทานยาเข้าไปแล้วไม่รู้กี่เม็ดกี่แคปซูลอย่างเนี้ยเรากินเข้าไปแล้วมันก็รู้สึกอันนั้นเขาก็ไปทำหน้าที่กระเพาะอาหารเขาก็ไปทำหน้าที่เรื่องกระเพาะยาแก้ไข้ก็จะไปทำหน้าที่ของยาแก้ไข้แต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมกันหรอกครับว่าเวลากินเนี่ยไม่ใช่ว่ากินพร้อมๆกันเขาก็จะทิ้งระยะห่างเพื่อที่จะได้รักษาแต่ละปัญหาในร่างกายของเราเนี่ยให้มันหมดไปให้มันสิ้นไปออกมาแล้วครับดีแล้วตอนนี้เขาไม่เรียนเสียงแล้วนะขอบคุณมากครับการที่เราจะสื่อสารอะไรแก่ใครที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยมันก็เปรียบไปก็เหมือนกับกินยานี่แหละเราก็ต้องทิ้งช่วงแล้วก็รู้จักเวลาด้วยว่าเวลานั้นเวลานี้ควรจะกินยา
ประเภทไหนเขาก็จะระบุไว้ว่ายาก่อนอาหารยากินพร้อมกับอาหารแล้วก็กินหลังอาหารกินอาหารพอคำสุดท้ายของมื้อนั้นๆก็รีบกินเลยทันทีเนี่ยก็เขาบอกว่ากินยาพร้อมกับอาหารกับกินอาหารพร้อมกินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คำสุดท้ายของมื้อนั้นนะกินเลยเนี่ยมันก็ใกล้ๆเคียงๆกับกินพร้อมอาหารนั่นแหละก็แสดงว่าเป็นยากินที่แรงมากนะครับเช่นยาแก้ไข้ยาแก้ปวดอย่าไปกินในตอนท้องที่มันว่างกินท้องว่างแล้วมันจะไปทำอะไรก็มันไปกัดกระเพาะเพราะว่ามันมีหน้าที่ที่จะไปประสมานแผลเอาไปเอามาแทนที่จะเป็นมิตรยากลับกลายเป็นศัตรูกับกระเพาะอาหารซะแล้วไปทำสึกกันซะแล้วไปทำสึกกันซะงั้นเลยก็คือแทนที่จะได้รับประโยชน์กลับโทษกลับมาอีกกินยาแก้ปวดเข้าไปแล้วยาแก้ไข้เข้าไปแล้วในขณะที่ท้องว่างๆไปกัดกระเพาะกลายเป็นโรคกระเพาะอาหารไปได้มาฟรีๆอีกหนึ่งโรคอย่างนี้เป็นต้นยาที่กินแล้วมันไม่ง่วงก็มีนะยาที่กินแล้วไม่ง่วงเป็นยาก็แล้วแต่ว่าเขาจะผลิตมาแบบไหนเป็นยาที่ไม่ง่วงนะยาแก้แพ้อย่างเนี้ยชนิดไม่ง่วงเขาก็จะระบุว่าไม่ง่วงแต่ว่ายาแก้แพ้นี่เราจะต้องอ่านฉลากยาให้เสร็จให้หมดก่อนที่เราจะกินลงไปบางทีเขาบอกว่าเขาก็จะระบุในข้างซองหรือข้างกล่องเนี่ยว่าหรือว่าข้างขวดเนี่ยว่ายานี้กินแล้วจะมีอาการง่วงซึมแล้วก็ไม่ควรจะขับขี่รถในขณะที่รับประทานยานี้ลงไปแล้วก็คือเป็นยาที่บังคับให้เราง่วงและบังคับให้เราหลับเมื่อเราหลับเสร็จเรียบร้อยแล้วยาเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาไปซ่อมโน่นซ่อมนี่ไปรักษาไปเจออะไรในนั้นเขาก็จะสู้รบกันเองและในที่สุดยาชนะเพราะว่ายานี่เป็นยาที่สามารถที่จะไประงับในโรคเช่นแพ้อะไรเนี่ยนะครับได้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เปรียบเทียบกันนะครับสังคมเราเนี่ยเป็นสังคมที่น่าห่วงมากๆเพราะว่าเราฟังกันเหลือเกินเราดูกันเหลือเกินแต่ว่าทำไมเราพลาดพลั้งอยู่เรื่อยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับวิถีชีวิตเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของเราเนี่ยทำไมเราต้องไปเจอกับสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ซึ่งมันก็ค่อยๆทยอยกันออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพสุขภาพมีมาที่หนึ่งเลยไม่ว่าเราจะส่งไลน์ให้กันเนี่ยนะตอนเช้าเนี่ยส่งไลน์ให้กันมันมีทั้งวันมีทั้งวันทั้งคืนน่ะส่งไลน์ให้กันตลอดเพราะว่าสมัยนี้มันเป็นยุคที่ไม่ต้องไปมาหาสู่กันทางการเดินทางไกลเป็นวันเป็นแรมคืนอย่างเงี้ยบางทีก็หลายวันก็ค่อยเจอกันอย่างเนี้ยหรือว่าเดินทางโดยสื่อสารอื่นแต่ว่าอันนี้มันเป็นการสื่อสารที่รวดเร็วมากแล้วก็เห็นผลได้เร็วเราอยากจะพูดกับใครที่ไหนอย่างไรเนี่ยก็พูดได้เลยโดยที่ว่าเรามีเครื่องมือไม่ใหญ่นักและสามารถพกพาไปได้สะดวกด้วยจบครบอยู่ในนี่หมดเลยอย่างเนี้ยมันก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้เนี่ยนะครับก็ใช้การสื่อสารช่องนี้แหละเป็นการสื่อสารที่เป็นประโยชน์มากๆแต่ในขณะเดียวกันก็ช่องนี้แหละเขาก็ทำร้ายเราด้วยเนาะโดยอาศัยช่องว่างของการที่เรากำลังจะเมามันหรือว่าของการที่เรากำลังจะเก็บเกี่ยวความรู้ในเทคโนโลยีเครื่องเล็กๆเนี่ยว่าเรานี่มีแต่การคิดบวกอย่างเดียวว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็เป็นบวกหมดเลยล่ะก็เลยไม่ต้องไปคิดถึงว่าเผื่อว่ามันมี
ไม่ใช่ประโยชน์บ้างล่ะมันมีไหมอย่างเนี้ยเราไม่ค่อยคิดกัน อาจจะคิดเหมือนกันแต่คิดน้อยจนบางทีเราก็มองข้ามไปเลย อย่างเช่นใครจะไปคิดล่ะครับว่าขวดน้ำเนี่ยนะขวดน้ำที่เป็นขวดพลาสติกที่เราบริโภคกันทุกวันเนี่ยโอ้เห็นเป็นอย่างนี้นะสวยงามนะน่ากินนะเพราะว่าน้ำอยู่ในขวดพลาสติกเนี่ยมันใสแจ๋วใสปิ้งเลยแต่ว่าเราหารู้ไหมว่าในน้ำน่ะมันไม่ได้เหมือนที่เราคิดนะว่ามันจะให้โทษเราถึงป่านนั้นเรื่องนี้นะครับก็มีคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์สารเสริมอาหารก็คือผมไปอ่านรายในตอนเช้านี้เองว่าท่านพูดว่าการที่เราบริโภคน้ำที่บรรจุในขวดพลาสติกเนี่ยมันทำให้เกิดโรคได้เหมือนกันเป็นโรคที่อาจจะมองแบบว่าเหมือนกับไม่มีอะไรนะเหมือนกับไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นอีกเยอะเลยเป็นตั้งแต่ขั้นต่ำไปถึงขั้นกลางแล้วก็ถึงขั้นที่สุดก็คือถึงเสียชีวิตเลยหรือไม่ก็ทรมานอยู่นานสิ่งเหล่านี้มันน่ากลัวนะครับถ้าเราพิจารณาดูดีๆเนี่ยเราไม่ใช่เป็นวิตกจริตนะเราไม่ใช่วิตกจริตแต่ว่าเราก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบ่งหามได้เหมือนกันก็คือถ้าเราคิดจะบ้างเราจะใช้วิเคราะห์แล้วเราคิดเป็นสองอย่างไม่ว่าอะไรนะครับท่านจะพูดเป็นสองอย่างก็คือมันมีทั้งดีก็ไม่ดีมีทั้งประโยชน์และก็หาประโยชน์ไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นสองแพร่งอย่างเนี้ยมันจะเป็นทั้งคนเราอะนิสัยดีเราจะคิดว่าเอาคนเรามันนิสัยดีไปทุกคนมันก็ไม่ได้มันก็นิสัยไม่ดีตัวเราเองเราเคยยกย่องตัวเองว่าเรานี่ดีนิสัยดีเหลือเกินเราก็เป็นที่รักของเทวดาและหลายด้วยแต่ว่าความจริงมันไม่เราอาจจะนิสัยเสียก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรานิสัยเสียเนี่ยเราก็รู้สึกตัวเราเขาเรียกว่าการใช้สติความระลึกได้แล้วก็สัมปชัญญะคือความรู้ตัวว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่มีเป็นคนที่ดีเลิศอะไรหรอกแต่ว่าเราก็มีความดีอยู่บ้างนะแล้วก็ในส่วนที่มันเป็นความดีเราก็เสริมความดีของเราในส่วนที่มันไม่ดีเราก็พยายามลดละเลิกมันอาจจะลดไม่ได้อาจจะเลิกไม่ได้ทีเดียวเลยแต่ก็ใช้วิชาอีกอย่างหนึ่งวิธีอย่างหนึ่งก็คือวิธีลดได้แล้วก็มาละแล้วก็เลิกไปเลยอย่างเนี้ยอันนี้ก็เป็นคำที่มาใช้กันในทั่วไปลดละเลิกส่วนมากแล้วก็จะใกล้เข้าพรรษานี่ก็3 คำนี้ก็เห็นเต็มกันไปหมดเลยในวัดในวาในสถานที่ต่างๆเขาละเลิกอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นนี่มันก็เป็นทั้งเป็นคุณแก่เราด้วยแล้วก็เป็นอันตรายต่อเราด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์สารเสริมอาหารเนี่ยท่านก็พูดได้มีประโยชน์แล้วก็เป็นหลักฐานเป็นอันเชื่อว่าจริงๆแล้วมันก็ใกล้เคียงถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าเรามาพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะครับว่าทำไมน้ำที่บรรจุอยู่ในขวดพลาสติกเนี่ยเขาก็อยู่ดีๆนะแล้วเราก็ทานมันเราก็ดื่มมาแล้วนานแล้วด้วยทำไมเราไปโทษเขาว่าน้ำขวดพลาสติกเนี่ยมันมีโทษหรือว่าเราอิจฉาเขาหรือเปล่าที่เขาขายได้ขายดีขายเอาจนร่ำรวยกันไปหมดเนี่ยไม่ใช่ท่านต้องพิจารณาต่อไปนะครับว่าไม่ใช่คำพูดนี้ไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายใครแต่ว่าตรงกันข้ามนะครับเป็นคำพูดหรือว่าเป็นวิชาการเป็นที่เขาพูดแล้วมันมีประโยชน์ทำให้เรารู้สึกตัวเราว่ามันมีส่วนท่านบอกว่า
ยิ่งเป็นน้ำที่บรรจุขวดพลาสติกเนี่ยเวลาถ้าเราวางไว้ในรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตามเมื่อมันโดนแสงแดดแสงความร้อนอะไรอยู่ในรถนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดการละลายของสารที่เป็นพลาสติกเนี่ยโอ้เยอะเลยทำให้เราไม่รู้อ่ะแล้วก็มาดื่มแล้วดื่มแล้วก็สบายก็คืออันนี้นี่ยอมรับว่าธรรมชาติของน้ำนี่เวลาดื่มเข้าไปแล้วมันเย็นมันทำให้ดับกระหายคลายความร้อนไปได้แต่ข้างในอ่ะในน้ำน่ะมันผสมอะไรเข้าไปแล้วเราก็ไม่รู้เราไม่เห็นนะครับเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกมันต้องใช้หลักการของวิทยาศาสตร์นะเท่านั้นถึงจะรู้นะครับอันนี้ต้องขอบคุณคุณพิจักรชัยวรธนรัตน์หรือคุณกฤษนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องพิษร้ายของน้ำที่บรรจุอยู่ในขวดพลาสติกมันก็ไม่ใช่ว่าพลาสติกนี้มันจะใช้การไม่ได้ก็อุตสาหกรรมของพลาสติกนี้ก็ใช้การได้หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับเช่นเวลาที่เราจะดูหนังสือเนี่ยมันสวยงามแล้วเราก็ซื้อมาหลายบาทด้วยเป็นราคามันแพงนะเล่มหนึ่งก็หลายตังค์มีจนถึงเป็น400-500 บาทก็มีเป็นพันก็มีเล่มหนึ่งเนี่ยเราอยากจะรักษาปกหนังสือนี้ให้อยู่นานที่สุดจะรักษาคุณภาพของหนังสือนี้ให้เป็นหนังสือที่อยู่นานศึกษาได้อ่านได้หลายๆรอบอย่างเนี้ยเอาพลาสติกมาปกเขาเรียกปกพลาสติกมันจะเป็นปกพลาสติกแบบแข็งที่เขาใช้แบบปกหนังสือเนี่ยเวลาเราใช้แล้วเนี่ยทำให้หนังสือเราใหม่อยู่เสมอเนี่ยมันเวลาเราหยิบหนังสือขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เปื้อนมันจะไม่เปื้อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนังสือของเรานี่หน้าปกจะได้ไม่ขาดก็สามารถที่จะใช้ได้นานเนี่ยนะครับเนี่ยก็เป็นประโยชน์พลาสติกอย่างโคมไฟเนี่ยโคมไฟที่ผมใช้ส่องหนังสือแล้วท่านทั้งหลายใช้เป็นโป๊ะโคมไฟเนี่ยครับเขาเรียกว่าโคมไฟเนี่ยก็เป็นพลาสติกนะมีส่วนของพลาสติกไม่รู้ละว่ามันจะเป็นพลาสติกแบบไหนเป็นแบบพลาสติกแบบแข็งก็พลาสติกนั่นแหละก็ถือว่าเขายังมีเป็นประโยชน์อยู่ตู้ที่เรานำเอามาใช้เก็บเอกสารต่างๆเนี่ยก็ประกอบไปด้วยพลาสติกเหมือนกันแต่จะให้เหมือนตู้สมัยก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนเพราะว่าตู้สมัยก่อนนี้เขาจะใช้ทำด้วยไม้แล้วก็เป็นฝีมือของคนเป็นฝีมือของช่างไม้ทำเป็นที่เก็บหนังสือก็ยังมีอยู่นะครับสมัยนี้ก็ยังเห็นอยู่แม้แต่บ้านผมก็ยังมีตู้ที่สำหรับเก็บหนังสือจริงๆแล้วก็ใช้สารพัดแหละไม่ว่าจะเป็นเก็บของที่มีค่าเก็บถ้วยรางวัลเก็บใบประกาศนียบัตรอะไรต่างๆเอกสารสำคัญอะไรต่างๆนี่ก็ใช้ตู้หนังสือซึ่งเป็นตู้ไม้สักเลยไม่ใช่เป็นตู้ไม้อัดกระดาษอัดเหมือนสมัยนี้ไม่ใช่นะครับพอมันโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยเวลาฝนตกแล้วมันชื้นเนี่ยมันก็เสียหายเลยแล้วก็เอามาประกอบใหม่ก็ไม่ได้ก็ต้องทำลายไปแล้วก็ไปซื้อใหม่แต่ที่บ้านผมเป็นตู้ไม้สักอันนี้ซื้อต่อมานะครับซื้อเป็นมือสองจากเขาขายให้พอดีเขาจะไปอยู่ต่างประเทศเขาก็เลยว่าถามขายให้ผมก็ซื้อมาด้วยราคาที่ไม่แพงมากนักก็ถ้าเขาไม่ขายมันก็เหมือนกับว่าไม่มีคุณค่าก็เลยเอาซื้อขายกันเป็นธรรมเนียมเหมือนกับว่าให้เกิดการซื้อขายขึ้นแล้วไม่ว่ามันจะถูกจะแพงก็ถือว่าเธอซื้อไปแล้วนะอย่างนี้ต่อไปนี้ไม่ใช่ของฉันแล้วอันนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเธอไปอย่างเนี้ยนะครับก็ยังใช้ได้อยู่จนทุกวันนี้ก็ขนาดว่าตู้ผมซื้อมาทีหลังเนี่ย
ส่วนมากผมไม่ได้ซื้อหรอกคนอื่นก็ซื้อแล้วก็เอามาไว้เนี่ยโอ้ใหม่ๆก็สวยงามมากเลยแต่ปัจจุบันนี้มันเหมือนกับต้องเอาไว้ที่ร่มๆแล้วก็โดนน้ำไม่ได้ถูกน้ำไม่ได้ถ้าโดนน้ำแล้วไปเลยไปทั้งหลังเลยอย่างเนี้ยอันนี้ยกตัวอย่างแล้วมองเห็นภาพเลยนะครับว่าอะไรมันก็ตามเนี่ยถ้ามันได้มาแบบง่ายๆและมันมีเกลื่อนกันทั่วไปเนี่ยเพราะว่าคนมันทำง่ายพวกเราก็ซื้อมาใช้กันจังเลยแล้วมันก็ไม่นานเดี๋ยวมันก็เสียหายไปธรรมดาแล้วอะไรก็ตามแล้วก็มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่เลยครับคำนี้ใช่แต่ว่าเราจะให้ตั้งได้นานนะและใช้ได้นานเนี่ยเราจะทำอย่างไรเนี่ยครับเหมือนกับชีวิตเราเนี่ยน้ำเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อเรามากๆเลยถ้าเรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเลอเลิศของอร่อยมีคุณค่าสักแค่ไหนก็ตามนะเวลาเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้มีรสชาติมากมายสารพัดเลยแต่ท้ายที่สุดมันก็ตบท้ายด้วยน้ำเปล่าและน้ำเปล่านี่มันไม่มีรสชาติแต่มันจืดสนิทเลยนะเอาไปเราทำไมต้องตบด้วยน้ำตบท้ายด้วยน้ำเปล่าทำไมเราไม่ตบด้วยอย่างอื่นแต่มันเป็นธรรมชาติที่จะต้องไปทำหน้าที่เพื่อล้างคอไม่ว่ามันจะเป็นรสหวานรสเปรี้ยวรสเค็มรสเผ็ดอะไรก็ตามเนี่ยน้ำนี้สามารถไปลดระดับความเค็มความหวานความเปรี้ยวต่างๆนี้ให้หายไปได้ก็เรียกว่าเป็นการล้างคอเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะครับว่าอันนี้เป็นอุทาหรณ์ไว้เตือนตนเรานะเตือนตัวของเราใจของเราว่าชีวิตของคนเรานั้นนะมันไม่ได้ต้องการสิ่งฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอะไรมากมายแต่ที่เรามีปัญหากันทุกวันนี้เพราะว่าเราไปตามกระแสว่าอันนี้มันสวยเราก็ซื้อมาใช้เราก็ไม่ได้นึกถึงว่ามันจะมีโทษต่อเราอย่างไรแก่เราอย่างไรนี่นะครับก็เราก็เลยใช้กันใหญ่เลยโดยที่เราลืมว่าเราไม่ใช้การพิจารณาให้ถ่องแท้แน่นอนซะก่อนแล้วเราก็ใช้ตามกระแสที่เขาป้อนให้เราทุกวันโดยเฉพาะโฆษณาซึ่งเราจะไปว่าเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเขารับจ้างโฆษณาแล้วต้องการอะไรเขาก็ต้องการเงินที่รับจ้างนั่นแหละส่วนคนที่มาโฆษณานั้นมันจะมีสักกี่คนที่เป็นเจ้าของมาโฆษณาซะเองนะไม่มีก็จ้างเขามาโฆษณาเมื่อจ้างเขามาโฆษณาเขาก็โฆษณาไปตามสเต็ปที่ให้เขาไปตามเรื่องราวที่ตกลงกันไว้ว่าคุณโฆษณาของสิ่งนี้นะเพราะว่าคุณเป็นไอดอลคุณเป็นคนดังคุณเป็นที่รู้จักของคนมากมายเนี่ยฉันก็จะจ้างคุณอย่างนี้คนที่รับโฆษณาแล้วก็รับตังค์ไปแล้วโฆษณาให้มีสัญญากันว่าโฆษณาอย่างไรแล้วก็เอาไปโฆษณาทางสื่ออีกซึ่งมันก็ใช้ทุนค่อนข้างที่จะแพงทั้งนั้นและถามว่าโฆษณาชิ้นนั้นน่ะมันเป็นประโยชน์มันเอาระบุจะเข้าถึงประชาชนผู้บริโภคไหมแน่นอนเลยนะครับเข้าถึงเลยเข้าถึงและเชื่อด้วยเพราะว่าหนึ่งคนที่มาพูดให้เราฟังเขาเป็นคนดังเขาเป็นคนที่คนทั้งประเทศหรือว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศเขารู้จักและเมื่อเขามาพูดคนก็ต้องย่อมจะเชื่อและตัวผลิตภัณฑ์นั้นมันจะดีหรือไม่คนที่นำมาพรีเซนต์หรือว่ามาเป็นตัวนำเสนอนะคนที่ถ่ายทอดให้ผู้บริโภคนะบางทีเขาก็ไม่รู้แต่ว่าเขาก็แสดงได้แสดงไปตามบทบาทที่เขามอบที่นายจ้างเขามอบให้เขาก็ว่าไปตามนั้นแล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะ
โฆษณาสมมุติว่าเปรียบเทียบดูคือโฆษณา10จะได้เป็น100โฆษณา100ได้เป็นพันโฆษณาพันได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่างเนี้ยเขาเรียกว่ามันคุ้มเกินสำหรับคนที่จะไปจ้างใครสักคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งทำโฆษณาให้เขาอันนี้ก็ไม่ได้ว่าให้คนที่ไปโฆษณาหรือว่าไม่ได้ว่าให้คนที่เป็นเจ้าของสินค้าแต่ว่าถ้าเรามาพิจารณาดูสักหน่อยหนึ่งเราก็จะมีเกิดความรู้แล้วเราก็จะไม่ไปตามกระแสแน่นอนนะครับว่าโฆษณาหลายชิ้นน่ะมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาโฆษณาจริงๆแต่ก็หลายชิ้นหลายอย่างโฆษณาไปแล้วคนเชื่อแล้วเอาไปใช้แล้วมันไม่ค่อยดีอย่างเนี้ยมันผลเสียมันไปตกกับผู้บริโภครายได้เกิดกับผู้เป็นเจ้าของหรือว่าคนที่รับจ้างไปทำโฆษณาให้ผู้บริโภคได้ทราบแล้วเกิดการซื้อขายกันเกิดขึ้นเสร็จเรียบร้อยผลที่เกิดมาก็มาตกอยู่ที่ผู้บริโภคโดยที่ว่าเจ้าของเขาไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นการซื้อขายขาดไปแล้วก็บางทีเขาก็บอกว่าของซื้อไปแล้วบางร้านนะครับซื้อไปแล้วไม่รับคืนหรือว่าไม่รับเปลี่ยนอย่างนี้ก็มีนะครับอย่างนี้ก็มีอยู่หลายร้านผมไม่ทราบว่าเขาใช้ความคิดหรือว่าได้ความคิดนี้มาจากไหนอันนี้ต้องรับผิดชอบของต่อผู้บริโภคด้วยถึงจะเป็นธรรมนะครับอันนี้ก็เลยฝากเอาไว้นะครับผมก็รู้สึกเสียงแหบๆก็ต้องขออนุญาตจิบน้ำหน่อยนะครับผมอันที่ผมดื่มนี่ผมดื่มจากกระบอกน้ำซึ่งเป็นข้างในนี่มันจะบุด้วยเขาเรียกว่าคล้ายๆว่าเป็นสแตนเลสเป็นเก็บความเย็นได้ดีมากเลยแล้วก็ความร้อนก็เก็บได้ดีมากเลยเป็นสองอย่างด้วยกันก็คือทั้งร้อนทั้งเย็นอยู่ในนี้หมดเลยอันนี้เป็นกระบอกน้ำเป็นแบบพิเศษมีฝาปิดด้วยก็เป็น48ปีชปทก็คือการชาปนกิจสงเคราะห์บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับก็เขาก็มอบให้เป็นของขวัญเป็นรางวัลในฐานะที่เป็นลูกค้าของเขาอันนี้ใช้ได้มานานแล้วนะครับก็ไปไหนก็ติดตามไปด้วยมันก็มีหูหิ้วเลยน่ารักมากเลยนะครับเวลาผมเดินทางไกลนี่ผมจะพกนี่ไปด้วยแล้วก็ดื่มน้ำจากกระบอกนี้อย่างเดียวถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะผมจะดื่มจากขวดพลาสติกเลยอันนี้เป็นมานานแล้วด้วยนะครับก็เลยมาพูดถึงทั้งคุณแล้วก็ทั้งโทษของสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปไม่ว่าจะเป็นของที่เราบริโภคเป็นอาหารการกินน้ำนี่ก็เป็นอาหารการกินดื่มเข้าไปแล้วก็สดชื่นอย่างที่ว่าแต่ว่าบางอย่างก็เป็นของใช้ไม้สอยต่างๆนานานะครับเหมือนกับเราซื้อสมุดนี่แหละบางทีก็รูปลักษณ์สวยงามเหลือเกินแต่พอเราซื้อไปแล้วนี่เราก็นั่งกินแหนงอยู่เหมือนกันนะว่าเราซื้อไปได้ยังไงเนี่ยซื้อไปมันก็ฉีกไปขาดไปแล้วก็แสดงว่าสมุดหรือว่ากระดาษของมันเนี่ยมันคุณภาพไม่ดีแล้วก็ยอมรับว่าเราซื้อของแบบเราดูลักษณะมันน่าซื้อมันสวยงามแค่นั้นเองแต่ว่าเราไม่ได้คิดถึงประโยชน์ของการใช้สอยปฏิทินเหมือนกันนะครับบางที่เนี่ยทำปฏิทินมาเนี่ยขนาดโดนน้ำนิดเดียวมันก็ยุ่ยแล้วเนี่ยแต่ปฏิทินหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆยี่ห้อเนี่ยครับอดทนเกิน
ขนาด10 ปี20 ปีผ่านมาแล้วเขายังสวยอยู่นะเขายังสวยสดงดงามภาพนี้ก็ยังแจ๋วอยู่ อันนี้แสดงว่าเรามาเปรียบเทียบดูเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับปฏิทิน2 อย่างที่ว่ามาเนี่ยก็เอาไปคิดดูก็แล้วกันนะครับว่าที่มาพูดนี้โดยเจตนาจริงๆนะครับโดยเจตนาเนี่ยอยากจะให้เราได้ระมัดระวังให้มากกว่านี้นะครับว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นของเราจะต้องเลือกใช้เองเลือกดูแลเองจะมีใครว่าให้เราว่าเป็นคนแบบว่าจุกจิกเหลือเกินเป็นคนจริงจังกับชีวิตเขาสังคมเขาเป็นอย่างไรทำไมไม่ตามเขาไปวุ่นวายน่าเบื่ออะไรประมาณนี้นะก็ปล่อยเขาไปเถอะเราไม่ต้องไปว่าเขาเพราะว่าชีวิตเป็นชีวิตของเราเวลาเรามีความทุกข์เนี่ยมันไม่มีใครที่จะมารับความทุกข์ของเราไปหรอกเราเป็นโรคกระเพาะเนี่ยมีคนแบ่งเอาไปไหมหรือว่าคนจะแบ่งให้เราก็ไม่เอาหรอกครับเพราะว่าที่มันมีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ท่านบอกว่าชีวิตของเรานั้นมันไม่ได้ต้องการสิ่งฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอะไรมากมายหรอกแต่ที่เราทำทุกวันเนี่ยเพราะว่าเราตามกระแสเราขาดความยั้งคิดไปเท่านั้นเองอย่าไปโทษอะไรตัวมากนักจนกลายเป็นเกลียดตัวเองไปนี่ก็ไม่ยุติธรรมนะครับ เราก็มาตั้งต้นกันใหม่นับใหม่ก็แล้วกันมันไม่สายเกินไปนะครับนะท่านบอกว่าถ้าเราต้องการสิ่งฟุ้งเฟ้อน่ะมันก็เป็นชีวิตมันก็ชีวิตของเราก็มันเกินสมบูรณ์ไปแล้วนะครับแต่ว่ามันยังขาดอีกตั้งเยอะแยะแสดงว่าชีวิตของเรานี่มันยังขาดมันยังบกพร่องอยู่เติมเต็มให้มันพอดีนะถ้าเราไม่ต้องการสิ่งฟุ้งเฟ้อเนี่ยเราจะทำยังไงท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกี่ยวกับของที่เรามีอยู่เนี่ยเช่นเราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะพี่น้องต้องพึ่งพาอาศัยกันคนไทยเกิดมาสัญชาติเดียวกันเชื้อชาติเดียวกันหรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่สัญชาติเดียวกันแต่ว่าอยู่ในประเทศเดียวกันก็คงควรที่จะเห็นใจกันเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นต้นเขาเรียกว่าเป็นการพึ่งพาอาศัยกันนะไม่สักวันก็สักวันสินะที่มันจะต้องอาศัยกันเนี่ยแล้วก็เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ต้องการของพิเศษอะไรมากมายหรอกนะเหมือนเราไปสั่งอาหารตามสั่งนะครับส่วนมากเราก็จะตามเพื่อนเราไปว่าเพื่อนไหนๆก็มากินในร้านนี้มันอร่อยนะสั่งพิเศษไปเลยอย่างเงี้ยทั้งที่นี่ส่วนตัวผมนะครับไม่ใช่เป็นคนมัธยัสถ์ไม่ใช่เป็นคนตนีอะไรผมเข้าไปผมไม่ค่อยสั่งแบบนี้ผมก็สั่งเป็นธรรมดานี่แหละก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแล้วผมก็จะเอาอะไรก็บอกเขาไปเขาก็จะปรุงให้แต่ว่ามันจะมีที่ป้ายบอกอาหารนะหรือว่าเมนูเนี่ยเขาก็จะบอกธรรมดาเท่านี้พิเศษเท่านี้แต่ส่วนตัวผมเองนี่ส่วนตัวนะครับผมไม่เคยชอบพิเศษหรอกแต่มีคนข้างๆนะเขาชอบสั่งพิเศษอย่างนี้เอาพิเศษเลยดีไหมก็คือมันจะได้อะไรพิเศษอีกหลายอย่างอันนี้ก็เห็นด้วยแต่ตัวผมเองนี่ชอบสั่งเป็นธรรมดาก็ถือว่าชีวิตของผมมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วผมไม่ค่อยเป็นพิเศษอะไรมากมายเพราะฉะนั้นผมไม่มีอะไรที่มันเป็นพิเศษหรอกแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นพิเศษของเราเนี่ยมันเป็นนิสัยนี่มันเป็นนิสัยพิเศษเช่นเราชอบซื้อสมุดปากกาเนี่ยเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบจดชอบเขียนชอบบันทึกเป็นพิเศษในทุกเวลาทุกวันน่ะทุกวันที่เราไปเจออะไรมาเนี่ยเราก็อยากจะให้มันจำนานๆเราก็จดบันทึกไว้จนกลายเป็นนิสัยเป็นคนที่พ
ปากกาติดสมุดโดยเฉพาะสมุดทุกชนิดเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสมุดพกอันนี้เป็นนิสัยเป็นพิเศษสำหรับตัวเราแต่เรื่องของอาหารการกินนี้ไม่ค่อยพิเศษก็คือกินให้มันอยู่ได้กินให้มันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราไม่ใช่ว่าโอ้เมื่อไหร่ก็กินแบบนี้ชอบแบบนี้ก็กินแบบนี้ไม่ค่อยพิถีพิถันในเรื่องของคุณค่าของอาหารเลยอาศัยว่ามันอร่อยก็กินอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ว่าสิ่งนั้นเราไม่ค่อยชอบมากนักแต่ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราเราก็กินอย่างนี้นะครับขออภัยครับขอดื่มน้ำอีกเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยอันนี้เป็นนิสัยอย่างนิสัยนี้มันจะเป็นพิเศษของใครของมันบางคนก็ชอบเต้นรำเป็นพิเศษบางคนก็ชอบร้องเพลงบางคนก็ชอบนั่งอยู่เฉยๆอันนี้ก็เป็นพิเศษของเขานะแต่ว่าชีวิตมันไม่ได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษชีวิตไม่ต้องการของความแปลกประหลาดอะไรก็เหมือนกับว่าถ้าเรากินอาหารมื้อเช้าเนี่ยเราหุงข้าวบางคนก็เป็นข้าวต่างๆแล้วแต่นะครับถ้ามีโอกาสเราก็เลือกบริโภคที่เป็นข้าวที่มันแบบหลีกเลี่ยงการที่จะไปเป็นข้าวที่เขาเรียกว่าตามวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นข้าวขัดอะไรเนี่ยให้มันเป็นสีขาวคือส่วนมากก็จะเป็นข้าวที่มันมีสีนะเป็นข้าวที่มันเป็นออร์แกนิกอะไรเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกมันไม่แปลกประหลาดสำหรับคนที่กินเป็นประจำเขาก็จะถือว่ามันไม่แปลกประหลาดอะไรคนที่กินข้าวเป็นสีข้าวที่มันมีวิตามินเยอะๆที่มันแบบสารอาหารมันมีเยอะอย่างเนี้ยนะครับเขาก็จะกินแบบไม่แปลกประหลาดแต่ว่าถ้าเราเคยกินข้าวที่มันขาวๆแล้วเราไปเจอข้าวสมมติว่าร้านทั้งร้านเนี่ยมันไม่มีข้าวขาวเลยเนี่ยเราไปเจอข้าวแบบนี้เราก็รู้สึกแปลกประหลาดก็เรียกว่าเพราะฉะนั้นนี่ผมมาเปรียบเทียบกันดูว่าเรากินแบบนี้เราอยู่แบบเนี้ยมันไม่แปลกประหลาดเรานอนตั้งแต่หัวค่ำแล้วเราก็นอนเต็มที่แล้วก็ไปตื่นตี 4อันนี้ถือว่าไม่แปลกประหลาดเพราะว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะกิจวัตรประจำวันของเราก็คือเรานอนแต่หัววันเราไม่ไปเที่ยวไปแต่เราไม่ไปกลางคืนเราทำงานทั้งวันเราเหนื่อยหลังจากที่ภารกิจอะไรของเราเรียบร้อยหมดแล้วเราก็นอนแต่หัววันอย่างเนี้ยเสร็จแล้วเราก็มาตื่นตี 4ทุกวันโดยที่เราไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดถ้าเราทำทุกวันมันก็จะเป็นเรื่องของปกติแต่ว่าถ้าคนมันไม่เคยเจอนอนก็นอนหลับดึกนอนดึกนอนตี 1ตี 2อย่างเนี้ยมันเป็นวันใหม่ไปแล้วเนี่ยแล้วไปตื่นตี 5นี่มันจะไม่ค่อยไหวนะท่านมันก็ต้องไปนู่นน่ะประมาณ7 โมงเป็นอย่างต่ำ7 โมงเช้าบางทีก็ทะลุไปถึง9 โมงก็มีเพราะว่าร่างกายมันไม่ยอมมันยังต้องการพักผ่อนต่อไปเพราะว่าเนื่องจากเป็นเวลาพักผ่อนที่น้อยมากร่างกายมันไม่ยอมตื่นทั้งที่เราตื่นแล้วนะบางทีเราจะไปแล้วนะแต่บางทีก็หลับตาเนี่ยก็ลงจากเตียงไปเนี่ยคือมันไม่พร้อมที่จะตื่นว่างั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ท่านก็เลยว่าสิ่งเหล่านี้เราก็รักษาความเป็นปกติของเรานี้ไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับเราไม่ใช่เป็นคนที่แปลกเราไม่ใช่เป็นคนที่พิเศษในสายตาของคนอื่นเราปฏิบัติของเราอย่างเนี้ยเช่นนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ที่ปฏิบัติเป็นปกติทั้งหลายเนี่ยท่านก็ทำไปของท่านเนี่ยอันนี้ท่านก็ไม่ได้ไปกระทบกระทั่งหรือว่าไปเดือดร้อนใครแต่คนที่เขามามองข้างนอกหาว่าท่านนี้เป็นคนพิเศษแท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้พิเศษอะไรหรอกท่านก็เป็นคนปกตินั่นแหละนะครับเพ
วันนี้ผมก็เลยพูดหลายๆเรื่อง ซึ่งมันก็เข้าใจว่ามันจะโยงไปหากัน อันนี้ผมมีธนบัตรขึ้นมานี่หนึ่งอันหนึ่งอย่างก็คือเป็นธนบัตรที่เขาก๊อปปี้ข้างมันจะเหมือนของจริงหมดเลยนะครับมันจะเป็นเงินสกุลดอลลาร์อันนี้จะใช้คำว่า100ก็คือแสดงว่าอันนี้$100ถ้า$100มาเปรียบเทียบกับเงินไทยของเรานี่ก็สมมุติ35 บาทก็เป็นโอ้โหเยอะแล้วนะใบเดียวเนี่ยเปรียบเทียบของเราตั้งได้หลายร้อยบาทนะครับก็เราดูทีแรกผมเจอเป็นปึกเลยเจอเป็นปึกก็อันนี้เด็กๆเขาเอามานะครับไม่ทราบว่าเขาเอามาจากไหนเนาะก็จะเป็นดอลลาร์สหรัฐมันจะเป็นเลขที่อยู่เนี่ยมันจะใช้คำว่า LL 60388 ตัวนะครับข้างหลังแล้วก็มี F แล้วก็มีเลข1แล้วก็เป็นอเมริกาอย่างเนี้ยนะครับก็เลยมางงอยู่ว่าเขาทำมาได้ยังไงนะมาเปิดดูอีกข้างหนึ่งมีสองข้างเลยมีใช้คำว่า copy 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 เลยนะ copy มาสวยงามมากและก็มากผมเคยจับเงินดอลลาร์อยู่นะเคยสัมผัสอยู่แต่ว่านานมาแล้วนะครับส่วนมากก็จะเป็นเงินไทยเรานี่ที่สัมผัสบ่อยๆนะครับแต่นี่เป็นแบงก์ดอลลาร์ก็เหมือนมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่สังคมนี้กำลังบอกให้เรานะครับว่าในความเป็นจริงเนี่ยบางทีมันก็จริงไม่หมดนะอย่างเช่นของต่างๆที่เราใช้เราบริโภคอยู่ทุกวันเนี่ยมันให้ประโยชน์ต่อเราก็จริงแต่ว่ามันก็สามารถที่จะเซาะกร่อนเราได้เหมือนกันนะครับเช่นเทคโนโลยีโน่นนี่นั่นมันทำให้เราสะดวกสบายแต่ว่ามันก็ทำให้เราเพี้ยนได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่เหมือนกับเขาส่งมาเป็นนักฆ่านักล่าให้เราตายใจแล้วเราก็ตามใจเขาไปเสร็จแล้วเราก็เป็นเหยื่อของเขาไปในที่สุดอย่างเนี้ยวันนี้ก็เลยนำมาฝากเพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณานะครับเนื่องจากวันนี้มีอุปสรรคก็ไม่เป็นไรก็ผมจะยึดเอาเวลาที่นี่ที่เห็นอยู่เนี้ยนะครับเป็นเวลาเป็นมาตรฐานเพราะว่ารายการต่อไปเขาก็จะจัดเหมือนกันขอขอบคุณในน้ำใจไมตรีที่ทุกท่านติดตามรับฟังนะครับขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับจบวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
ยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง เครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาร่วมกับมูลนิธิธีรปัญโยและโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลซบปาดขอเจิญร่วมทำบุญลอเตียนเข้าพรรษาประจำปี 2569 ในวันเสาร์ที่20 มิถุนายน 2569 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปณที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรบ้านซบเตินตำบลซบปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญหล่อเทียนเข้าพรรษาท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรหมายเลขบัญชี 536 075 5318 ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยเจ้าสามประการ พระรัตนตรัยองค์ที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้า พระรัตนตรัยองค์ที่สองคือพระธรรมเจ้า พระรัตนตรัยองค์ที่สามคือพระอริยสังฆเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าขอเคารพนอบน้อมกราบไหว้แตบไตรไวสาคุณพระรัตนตรัยเจ้าถึงสามประการ โดยความเคารพสักการะเป็นอย่างยิ่ง ขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจารย์ตลอดถึงพระภิกษุหนุ่ม
สามเณรน้อยจุตนจุองค์ ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม นักศีลนักบุญ ผู้ที่กำลังรับฟังรายการทุกท่าน ต่อจากนี้ไปอาตมาภาพ พระครูปริยัติกิจจาภิวัตรสำนักวัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะได้น้อมนำเอาสาระธรรมคติธรรมชาดกธรรมต่างพระพุทธศาสนามามอบเป็นธรรมบรรณาการอาหารใจคือกับท่านสาธุชนนักศีลนักบุญผู้ที่กำลังรับฟังรายการได้พินิจพิจารณาถึงเนื้อหาสาระธรรมเหล่านั้นเมื่อฟังแล้วได้ใจสติปัญญาพิจารณาก็จะเกิดเป็นความรู้ความเข้าใจเมื่อเราได้มีความรู้ความเข้าใจในสาระธรรมอันเป็นแนวทางดำเนินชีวิตภายใต้หลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเมื่อประพฤติปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้องผลของการประพฤติปฏิบัตินั้นก็ย่อมจะน้อมนำมาซึ่งความสุขอันเป็นความสุขตึงต่างกายความสุขตึงต่างใจการที่จะก่อให้เกิดความสุขกับหมู่เฮาทุกคนได้ผู้คนทั้งหลายเหล่านั้นก็จะต้องประพฤติปฏิบัติเหตุแห่งความสุขอันได้แก่ความถูกต้องตามศีลตามธรรมเป็นการประพฤติติดต้องตามศีลตามธรรมตามกฎหมายบ้านเมืองตามประเพณีวัฒนธรรมซึ่งเราถือว่าเป็นหลักการในการประพฤติปฏิบัติแต่ถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่มันเป็นหลักของการผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายผิดประเพณีวัฒนธรรมเมื่อเราประพฤติปฏิบัติในหลักที่ผิดสิ่งที่ตามมาก่อให้เกิดแก่ตัวเราก็คือมันเป็นความทุกข์เป็นความทุกข์เป็นความทุกข์ตึงความทุกข์ทางกายความทุกข์ตึงวาจาความทุกข์ตึงใจเพราะฉะนั้นในหลักการที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้ก็คือคิดดีทำดีอู้ดีเมื่อเราทำดีอู้ดีคิดดีก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความดีความดีนั่นก็จะส่งผลให้เราได้มีความสุขตามที่กล่าวมาเป็นเรื่องที่เราได้ควรพินิจพิจารณาซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องที่บัดสลับซับซ้อนเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ศรัทธาญาติโยมว่าในแต่ละวันถ้าหากว่าเราได้พินิจพิจารณาถึงหลักการของชีวิตเราก็จะเข้าใจเพราะการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณธรรมในสิ่งที่เป็นศีลธรรมเราจะต้องประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเองประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเองประพฤติอยู่ตลอดเวลาในแต่ละวันถ้าเราได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้องประพฤติศีลประพฤติธรรมเป็นการเพิ่มพูนคุณงามความดีคือกับตัวเราอันนั้นเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีวันนี้เราทำความดีพระพุทธองค์ได้ตรัสบอกว่าท
ทำความดีทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคำว่าปัจจุบันก็คือสิ่งที่เฮาดำรงชีวิตอยู่ในขณะที่เฮายังมีชีวิตอยู่ว่าเฮากำลังทำอะไรหยังกำลังประพฤติอะไรหยังกำลังอู้อะไรหยังถ้าหากว่าเฮาได้ทำแล้ววันนี้เฮาเป็นคนดีเพราะเฮาได้ทำดีวันพรุ่งนี้เฮาก็จะทำดีเฮาเป็นคนดีทำอย่างภายในติดนี้ภายในอาทิตย์นี้ถ้าเฮาทำความดีสามารถที่กราบไหว้ตัวเองได้อันนั้นคือเป็นความดีเป็นคนดีเป็นสิ่งที่ก่อให้เฮามีความสุขภายใน1 สัปดาห์ก็ถือว่าเฮานั้นเป็นคน1 สัปดาห์ถ้าได้ทำต่อไปแหมเป็นเวลา4 สัปดาห์หรือ1 เดือนเฮาก็จะเป็นคนดี1 เดือนถ้าเฮาสามารถทำได้ต่อไปแหมเป็นปีหนึ่ง12 เดือนเฮาก็จะเป็นคนดี12 เดือนหรือ1 ปีเฮาสามารถกราบเฮาสามารถไหว้ตัวเฮาเองได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเป็นบุญอย่างยิ่งเป็นกุศลอย่างยิ่งเกิดขึ้นกับตัวเฮาเพราะฉะนั้นในหลักการในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าฮืออยู่กับปัจจุบันฮืออยู่กับปัจจุบันฮือเป็นคนดีในปัจจุบันฮือเป็นคนดีแล้วก็เมื่อเฮาปัจจุบันเป็นคนดีแล้ววันต่อไปอดีตของเฮาก็คือตวาก็จะเป็นความดีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นหลักการสำคัญเป็นหลักการง่ายๆแต่บางคนก็บอกว่าท่านอาจารย์ท่านพระครูมันทำยากนะมันทำยากแต่ก็บ่เป็นหยังถึงแม้เฮาบ่ได้เป็นคนดี 100%แต่อย่างน้อย 70% เฮาเป็นคนดีแฮม 30% นั้นถ้าเฮาได้ทำสิ่งที่มันบ่ถูกต้องเฮาก็พยายามที่จะละจะเลิกจะลดเพื่อที่จะเพิ่มคุณงามความดีให้นักขึ้นอันนี้เป็นหลักการของการดำเนินชีวิตเพราะพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนหมู่เฮาเจ้าพุทธว่าชีวิตของคนเฮานั้นจะมีความเป็นอยู่ที่ประเมินแห่มเต้าใดเพราะชีวิตทุกชีวิตนั้นมีความตายเป็นที่สุดชีวิตทุกชีวิตนั้นมีความตายเป็นที่สุดเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ศรัทธาญาติโยมได้พินิจพิจารณากันว่าเฮามีความตายเป็นที่สุดแต่เฮาก็จะต้องพยายามที่จะลำลึกนึกถึงว่าเมื่อชีวิตของคนเฮามีความตายเป็นที่สุดแล้วเฮาทั้งหลายก็บ่ควรประมาทในชีวิตเพราะพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนคือพุทธบริษัททุกผู้ทุกนามได้ฮู้ได้เข้าใจว่าตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วชีวิตคือการเดินทางเป็นการเดินทางจากภพภูมินี้ไปสู่ภพภูมิอื่นๆโดยการเกิดตายบ่ฮู้กี่ครั้งซึ่งเราเรียกว่าสังสารวัฏหรือวัฏสงสารอันได้แก่การเวียนว่ายตายเกิดเป็นการตายจากภพหนึ่งแล้วก็ไปเกิดใหม่แห่งภพหนึ่งหรืออาจจะเกิดในภพเดิมก็ได้ความตายก็คือลักษณะที่ร่างกายบ่มีชีวิตอยู่ต่อไปได้แห่งกล่าวก็คือเมื่อบุคคล
จะถึงความตายนั่นย่อมมีเรียกว่าต้องมีอาการลักษณะบอกความตายก็คือจะมีตามืดมัวมองไออย่างบหันหูบ่ได้ยินหมดทั้งความรู้สึกและก็ความอารมณ์นึกคิดความนึกถึงซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายกับคนนอนหลับเรียกว่าหลับสนิทหลับหอยไปลักษณะบุคคลที่ถึงแก่ความตายก็คือจะบ่หายใจหัวใจจะหยุดเต้นบ่ทำงานประสาทและก็สมองก็จะก่อยๆความเรียกว่าหมดความรู้สึกไปอันเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตตามสภาวะธรรมความตายคือจิตจุติหรือเราเรียกว่าจุติจิตเคลื่อนออกจากร่างกายไปเกิดหรือปฏิสนธิใหม่ตามผลแห่งกรรมสภาพที่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดนั่นก็คือสังสารวัฏตามที่กล่าวมาความตายของมนุษย์เราก่อนที่จะตายลงจริงๆก็จะมีอารมณ์เกิดขึ้นก็คือจิตในขณะนั้นทำหน้าที่นึกถึงอารมณ์ซึ่งอารมณ์นี้เป็นเหมือนผู้นำทางหรือชี้ทางบอกให้รู้ล่วงหน้าว่าจะไปเกิดในภพใดหรือจะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์แหม อารมณ์ของจิตที่เกิดขึ้นในขณะใกล้จะตายจะมีวิธีขึ้นเราเรียกว่ามรณาสันนวิธีมรณาสันนวิธีก็คือวิธีใกล้จะตายจะรับอารมณ์ครั้งสุดท้ายอันเป็นอารมณ์ทางดีหรือเป็นอารมณ์ในต่างที่บ่ดีเราก็เรียกว่าบุญกับบาปถ้าอารมณ์ในต่างดีเราก็เรียกว่าบุญอารมณ์ในต่างที่บ่ดีเราก็เรียกว่าบาปของคนที่ใกล้จะตายซึ่งได้แก่กรรมอารมณ์กรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์และก็คตินิมิตอารมณ์สามอารมณ์นี้อันได้แก่กรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์และก็คตินิมิตอารมณ์จะปรากฏในขณะที่คนเฮาใกล้จะตายเรียกว่ามรณาสันนวิธีบุคคลผู้จะถึงแก่ความตายจะต้องผ่านเขตมรณะสันนการและก็มรณะสันนวิธีอันเป็นงานของจิตและก็เป็นงานของรูปตัวหลังจากนั้นก็จะจุติตายไปจากภพชาติเราเรียกว่ามรณะสันนการมรณะสันนการก็คือได้แก่การเวลาที่ใกล้จะถึงแก่ความตายอาจจะโวยหรือจ้าเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันหรือเป็นเดือนก็ได้ แล้วสำหรับมรณะสันนวิถีเป็นวิถีจิตเกิดใกล้ชิดกับความตายซึ่งรับช่วงมาจากมรณะสันนการแห่งทีหนึ่งและเมื่อเกิดวิถีจิตขึ้นดังที่กล่าวแล้วจะเข้าเขตของความตายอย่างแน่นอนวิถีจิตเกิดขึ้นได้ก็จะต้องอาศัยอารมณ์ของทวารทั้งห้าอันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและอารมณ์ของจิตมากระทบดังนั้นคนตาย
จึงเกิดอารมณ์3ประการเกิดขึ้นก่อนจะตายอันได้แก่กรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์และคติอารมณ์อารมณ์ถึง3ประการนี้อันได้แก่กรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์และก็คตินิมิตอารมณ์ก็จะเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นแก่คนที่ก่อนจะตายกรรมอารมณ์ก็คืออารมณ์ที่เกิดจากอำนาจของผลกรรมที่เคยกระทำไว้ก่อนมาปรากฏให้ระลึกขึ้นได้ในขณะที่ใกล้จะตายบุคคลที่เคยทำกรรมดีหรือกรรมบดีไว้ในขณะที่ใกล้จะตายนี้ภาพกรรมตึงฝ่ายดีหรือฝ่ายบดีก็จะปรากฏให้หันภาพนั้นชัดเจนในทางมโนทวารก็คือต่างจิตต่างใจภาพที่เคยประพฤติปฏิบัติก็จะบผิดเพี้ยนไปจากเดิมจิตก็จะยึดเหนี่ยวเอาภาพเหล่านั้นเป็นอารมณ์เมื่อตายลงไปก็จะนำไปเกิดในสุขติภูมิหรือทุกขติภูมิแล้วแต่อำนาจของกรรมแต่ละฝ่ายถ้าหากกรรมอารมณ์บ่ปรากฏขึ้นในระยะแรกแห่งความตายนี้ก็จะมีอารมณ์แห่งอย่างหนึ่งก็คือกรรมนิมิตอารมณ์เกิดขึ้นมาแทนต่อไปกรรมนิมิตอารมณ์ก็คืออารมณ์ที่เป็นนิมิตเกิดแต่การกระทำหรือที่เรียกว่ากรรมได้แก่ภาพของอุปกรณ์ของการกระทำในอดีตมาปรากฏให้ได้หันในทางมโนทวารบอกว่าจะเป็นอุปกรณ์ของการทำดีหรือกรรมที่บดีเป็นต้นว่ามุดมีดหอกดาบปืนซึ่งก็เป็นฝ่ายอกุศลหรืออาหารน้ำปานะเงินทองเครื่องใจสอยพระพุทธรูปพานดอกไม้ซึ่งเป็นฝ่ายกุศลอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะมาปรากฏเป็นกรรมนิมิตขณะตายมองหันเป็นภาพชัดเจนจิตจะยึดเหนี่ยวกับภาพอุปกรณ์แห่งการกระทำไว้เป็นอารมณ์แล้วก็ดับลงถ้าเป็นฝ่ายอกุศลก็จะนำไปเกิดในทุกขติภูมิหรือถ้าเป็นฝ่ายกุศลก็จะนำไปเกิดในสุขติภูมิถ้ากรรมอารมณ์และกรรมนิมิตอารมณ์เกิดขึ้นเป็นอารมณ์แห่งอย่างหนึ่งก็คือคตินิมิตอารมณ์ก็จะปรากฏขึ้นคตินิมิตอารมณ์อันได้แก่นิมิตต่างๆที่เป็นภาพมีลักษณะชี้หนทางหรือนำไปเกิดในเวลาที่จะตายไปแล้วปรากฏชัดเจนทางมโนทวารบางทีก็เป็นภาพที่เคยหันมาก่อนก็มีส่วนมากก็จะเป็นภาพที่บ่เคยหันมาก่อนทั้งสิ้นเช่นดอกไม้ทิพย์ปราสาทภัตราพรณ์หรืออาจจะเป็นภาพก้อนเนื้อห้องนอนเตียงนอนหรืออาจจะเป็นภาพเปลวไฟน้ำฮ้อนเดือดโคลนตมกองขยะเน่าเหม็นอย่างเป็นต้นอารมณ์ทั้ง3ประการนี้ก็เกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนหรือทีหลังหรือสัก2-3สลับกันขณะจะตายทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกี่ยวกับแรงกรรมที่มา
กระทบจิตคือเกิดอารมณ์ขึ้น อารมณ์ใดเกิดหลังสุดในขณะใกล้จะตาย ย่อมเป็นอารมณ์ติดชี้ตางไปเกิดตามภาพเรียกว่าไปเกิดตามภพภูมิต่างๆอย่างแน่นอน เพราะอารมณ์สุดท้ายเป็นอารมณ์ที่กำลังเรียกว่าเป็นอารมณ์ที่มีกำลังมากนั่นเอง อารมณ์สุดท้ายจะเป็นอารมณ์ที่มีกำลังมาก คนโบราณมักสอนคือคนที่กำลังจะดับจิตระลึกถึงพระคุณพระรัตนตรัยคุณบิดามารดาเป็นที่ระลึกก่อนจะดับจิตเพื่อที่จะได้นำไปเกิดในภพภูมิที่ดีตามความเชื่อซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสพุทธพจน์รับรองไว้ที่พระสงฆ์ได้นำมากล่าวอยู่ตลอดเวลาจิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติเป็นที่ต้องหวังจิตเตอสังกิริเถสุขติปาติกังขาเมื่อจิตบะเศร้าหมองสุขติเป็นที่ต้องหวังอันนี้เป็นเรื่องจิตของคนเฮาใกล้จะตายเพราะฉะนั้นเมื่อคนเฮาใกล้จะตายก็จะมีสิ่งที่ปรากฏต่างอารมณ์ต่างจิตต่างใจนะบอกว่าจะเป็นส่วนของกรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์แล้วก็คตินิมิตอารมณ์ถึง3 สิ่ง3 อย่างนี้จะปรากฏคือแก่คนเฮาในเวลาตายนะกรรมที่เคยกระทำบอกว่าจะเป็นกรรมดีกรรมบดีก็จะปรากฏในขณะที่เฮาจะดับจิตนะเพราะฉะนั้นอันนั้นเราเรียกว่ากรรมอารมณ์นิมิตอารมณ์อันได้แก่ภาพของอุปกรณ์ของการทำกรรมในอดีตมาปรากฏให้เฮาตั้นหลายในคณะปรากฏในทางมโนทวารในขณะที่เฮาจะดับจิตถ้าเป็นภาพที่ดีก็จะเป็นนำพาจิตเฮาไปสู่ในภพภูมิที่ดีถ้าเป็นภาพที่บดีก็จะเป็นโดนจิตโดนใจให้เฮาไปปรากฏในทางที่บดีนะเรียกว่าไปเกิดในสิ่งที่ในภพภูมิที่บดีก็เป็นถ้าเป็นอาวุธเป็นมีดเป็นดาบเป็นปืนเป็นพื้นผ้าหน้าไม้มาปรากฏมือเฮาหรือบางทีอาจจะเป็นภาพของสุรายาเสพติดการได้ทำกรรมที่บดีใจเป็นอาวุธฆ่าคนอื่นอันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่บดีเรียกว่ากรรมนิมิตกรรมนิมิตเป็นอารมณ์ที่บดีเพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าเป็นฝ่ายดีก็จะเป็นข้าวปลาอาหารเงินทองเครื่องใจไม้สอยพระพุทธรูปดอกไม้พานดอกไม้ปรากฏให้ชัดเจนก็เป็นกรรมนิมิตปรากฏให้จิตก็จะยึดเหนี่ยวเอาอุปกรณ์เหล่านั้นที่เคยกระทำไว้เป็นอารมณ์แล้วก็ดับลงก็เป็นกรรมนิมิตต่อไปคตินิมิตอันได้แก่ภาพที่เป็นลักษณะชี้หนทางหรือนำไปเกิดในเวลาที่จะตายเราเรียกว่าคตินิมิตอารมณ์ถ้าภาพที่ปรากฏออกมาเป็นดอกไม้ทิพย์เป็นปราสาทภัตตาภรณ์หรืออาจจะเป็นก้อนเนื้อห้องนอนเตียงนอนก็
เป็นภพภูมิที่ดีจะนำพาไปเกิดในภพภูมิที่ดีถ้าเป็นภาพของเปลวไฟน้ำฮ้อนที่กำลังเดือดเป็นคนเป็นตรมเป็นแม่น้ำไหลมาน่ากลัวหรือเป็นกองขยะเน่าเหม็นเป็นต้นลมเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสลับกันไปมาก่อนจะตายอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแรงกรรมที่มากระทบจิตคือเกิดอารมณ์ขึ้นอารมณ์ใดเกิดหลังสุดในขณะที่จะดับจิตก็จะนำพาจิตดวงนั้นไปเกิดในภพภูมิต่างๆตามที่กล่าวมาเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ได้สอนคือเจ้าพุทธเฮาได้เข้าใจเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อเฮาได้ฮู้ได้เข้าใจว่าเมื่อคนเฮาใกล้จะตายเฮาเรียกว่าเป็นวิธีจิตที่เกิดใกล้ชิดกับความตายที่เฮาเรียกว่ามรณสนวิถีเมื่อเกิดวิธีจิตใกล้จะตายขึ้นมาแล้วเรียกว่าเข้าเขตของความตายวิธีจิตที่เกิดขึ้นก็จะต้องอาศัยอารมณ์ต่างทวารถึงห้าอันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้ามากระทบเข้ามากระทบเป็นอารมณ์เข้ามากระทบจิตคนตายก็จะเกิดอารมณ์ถึง3ประการขึ้นมาก่อนที่จะตายอันได้แก่กรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์และก็คตินิมิตอารมณ์ตามที่กล่าวมา เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะแบบนี้เราจะหันสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสบอกคือบรรดาสัตวโลกทุกผู้ทุกนามว่าคือระมัดระวังจิตเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจิตเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นสภาพที่รับรู้อารมณ์รับรู้ความรู้สึกรับรู้เรื่องราวต่างๆซึ่งได้ฟังอยู่ในจิตอยู่ในใจเป็นอารมณ์ที่เก็บไว้ในจิตในใจเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะดังที่กล่าวมาแล้วเป็นหน้าที่ของเฮาทุกผู้ทุกนามในฐานะที่เป็นเจ้าของชีวิตพระพุทธองค์คือระมัดระวังเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจไปสิ้นสุดอยู่ที่ใจเพราะว่าตาหูจมูกลิ้นกายสิ่งตาหูจมูกลิ้นกายสิ่งตั้ง5ประการนี้เมื่อรับรู้เมื่อสัมผัสเมื่อได้ยินได้ฟังก็จะไปรวมอยู่ที่ใจก็จะไปรวมอยู่ที่ใจถ้าหากว่าใจเฮาได้รับสิ่งต่างๆที่เข้ามาตั้งหูตาหูจมูกลิ้นกายเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ฝ่ายกุศลก็คุณงามความดีตั้งหลายที่รับเข้ามานั้นก็จะมาอยู่ที่จิตใจของเฮาแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นฝ่ายบดีฝ่ายตรงกันข้ามความดีก็คือฝ่ายอกุศลฝ่ายบาปก็เช่นเดียวกันก็จะมากองอยู่รวมอยู่ที่จิตใจของเฮาแล้วเมื่อเฮารับเอาสิ่งที่ดีก็ดีหรือฝ่ายที่บ่ดีก็ดีเข้ามาในจิตในใจของเฮามันบ่ได้รับ
เป็นวัน2 วันเนอสทายญาติโยมหับมาได้เป็นปี แล้วก็หลายปีตลอดชีวิตของเฮาบอกว่าจะเป็น30 ปี40 ปี50 ปี แล้วแต่อายุของคนเฮาที่ได้รับในช่วงแต่ละวัน เพราะฉะนั้นในสิ่งทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็ตามที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นว่าเมื่อการได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่จิตสู่ใจผ่านตาหูจมูกลิ้นกายถ้าเฮาได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นฝ่ายกุศลก็จะเป็นสิ่งที่สนับสนุนเฮาเรียกว่าเป็นกรรมดีก็จะสนับสนุนจิตของเฮาส่วนสุดท้ายบอกว่าจะเป็นกรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์หรือคตินิมิตอารมณ์ก็ดีนะถึงคตินิมิตอารมณ์ถึง3 อารมณ์นี้ก็จะเป็นฝ่ายดีปรากฏคือแก่เฮาเมื่อกรรมนิมิตฝ่ายดีปรากฏคือเฮาถึงกรรมอารมณ์นิมิตอารมณ์แล้วก็คตินิมิตอารมณ์ก็จะเป็นสิ่งที่นำจิตนำใจของเฮาไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่ถ้าจิตใจของเฮาได้สะสมความเครียดแค้นชิงชังความบดีบงามบาปอกุศลทั้งหลายเข้าไปสู่จิตสู่ใจถึงวันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้กรรมนิมิตนะกรรมอารมณ์เราเรียกว่าเป็นกรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์แล้วก็คตินิมิตอารมณ์ที่ปรากฏคือจิตของเราก่อนจะตายก็จะเป็นสิ่งที่บดีบงามก็จะปรากฏคือแก่เฮาก็เมื่อปรากฏในช่วงสุดท้ายก็จะเป็นเหตุนำพาให้จิตของเฮานั้นไปปฏิสนธิในสถานที่บดีเป็นภาพเรียกว่าทุกขติภูมิก็ได้กล่าวคือศรัทธาได้รับทราบมาโดยตลอดว่าในส่วนของที่เป็นสุขติภูมิหรือสุขติภพภูมิที่ดีก็ได้แก่โลกมนุษย์เฮาได้แก่สวรรค์ได้แก่พรหมนะได้แก่จันทร์พรหม3 ภพภูมินี้เราเรียกว่าสุขติภูมิอันได้แก่โลกมนุษย์โลกสวรรค์แล้วก็พรหมโลกในส่วนเป็นทุกขติภูมิภพภูมิที่บดีอันได้แก่สัตว์เดรัจฉานอันได้แก่นรกเปรตอสุรกาย4 ภพภูมินี้เป็นภพภูมิที่บดีเป็นทุกขติภูมิเพราะฉะนั้นเฮาท่านทั้งหลายในฐานะที่ได้รู้ได้เข้าใจในเรื่องของความตายภพภูมิที่เข้ามาสู่จิตสู่ใจเฮาก็จะต้องระมัดระวังปรับจิตปรับใจของเฮาเพื่อได้รับในสิ่งที่ดีๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนิ่นศรัทธาญาติโยมสิ่งที่บดีเฮาก็บ่เอามาเป็นอารมณ์สิ่งที่ดีสิ่งที่น่ารื่นรมสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเฮาก็ฮับเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเฮาอันนี้เป็นเรื่องที่เจ้าตัวของชีวิตผู้ที่เป็นเจ้าของจิตของใจก็จะต้องเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเฮาเรียกว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอดีตที่ผ่านมาเฮาบ่สามารถที่จะแก้ไขได้อนาคตยังมาบ่ถึงเตื้อ
อดีตแก้ไขบ่ได้อนาคตยังมาบ่ถึงเฮาทำปัจจุบันดีที่สุดเมื่อเฮาได้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็เป็นสิ่งที่ทำได้ถูกต้องถ้าวันนี้เฮาเป็นคนดีวันพุธเฮาเป็นคนดีอาทิตย์นี้เฮาเป็นคนดีเดือนนี้เฮาเป็นคนดีต่อไปก็เฮาก็จะเป็นคนดีตลอดหลายเดือนก็จะรวมเป็นปีปีนี้เฮาเป็นคนดีปีหน้าเฮาเป็นคนดีตลอดชีวิตเฮาก็จะเป็นคนดีแต่ก็เป็นธรรมดาศรัทธาญาติโยมตามที่กล่าวการต่อสู้ระหว่างการต่อสู้ของจิตของอารมณ์ระหว่างฝ่ายดีกับฝ่ายบดีฝ่ายที่เป็นบุญเป็นกุศลกับฝ่ายที่เป็นบาปเป็นอกุศลก็เป็นเรื่องที่เจ้าของจิตต้องต่อสู้ต้องระมัดระวังใจสติใจปัญญาดึงจิตดึงใจสติปัญญาดึงจิตดึงใจของเฮาคือเข้ามาสู่ฝ่ายดีอันนั้นเป็นหน้าที่ของเฮาส่วนถ้าคราวใดจิตของเฮาดึงสภาพบอกว่าจะเป็นการกระทำกรรมตีอู้หรือความคิดไปในทางที่บดีเป็นฝ่ายอกุศลเฮาก็จะต้องดึงจิตดึงใจของเฮากลับมาเรียกว่ามีสติอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาท่านสาธุชนทั้งหลายการต่อสู้ของดวงจิตถึงฝ่ายดีกับฝ่ายบดีเป็นเรื่องของสติปัญญาของบุคคลคนนั้นที่จะต่อสู้ถ้าหากว่าฝ่ายดีชนะดวงจิตดวงนั้นก็จะเป็นดวงจิตที่เป็นกุศลจิตแต่ถ้าฝ่ายบดีฝ่ายอกุศลชนะดวงจิตของผู้นั้นก็จะเป็นอกุศลจิตอันนี้เป็นเรื่องที่เฮาท่านทั้งหลายสามารถที่จะเข้าใจได้อย่างเช่นยกตัวอย่างการปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์นั้นได้เผชิญต่อกิเลสมารที่มากระทบพระหฤทัยหรือกระทบใจก่อนการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าพญามารได้เข้าไปทูลอาราธนาเพื่อพระพุทธองค์ได้เสด็จรับขันปรินิพพานพระพุทธองค์ได้ตรัสตอบแก่พญามารไปว่าตราบใดที่สาวกของพระองค์ยังบ่แตกฉานในธรรมวินัยบ่ประพฤติดีปฏิบัติชอบก็จะพระองค์จะยังบ่ทรงปรินิพพานเตื้อเหตุการณ์นี้ถ้าพิจารณาในเชิงบุคลาฐานอาจจะกล่าวได้ว่าบุคคลที่อยู่ในวาระใกล้จะตายก็จะถูกกิเลสมารรุมเร้าจิตใจเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะทุกขเวทนาที่ก่อเกิดความโกรธความหลงเป็นการบันดาลโทสะหรือการหลงสติที่พบหันทั่วไปในระยะสุดท้ายของผู้ป่วยใกล้จะตายการสั่งเสียหรือการฮือลักการและสติแก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นสิ่งที่ต้องพินิจพิจารณาเหตุการณ์ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานก็จะสะท้อนวิธีการเผชิญความตายแห่งประการหนึ่งก็คือการเปิดโอก
อกาสให้ผู้ที่ยังมีชีวิตได้สอบถามบางสิ่งบางอย่างที่ยังบ่เข้าใจหรือมีความวิตกกังวลเช่นกรณีที่พระอานนท์ทูลถามเรื่องการปฏิบัติต่อสตรีหรือมาตุคามการสั่งการเรื่องของการจัดพระบรมศพนอกจากนี้ยังได้สั่งเสียเรื่องการจัดพระสรีระศพของพระองค์ตัวทั้งนี้ในทัศนะของเฮาต่างหลายเฮาก็มองหันว่าบ่ได้หมายความว่าพระพุทธองค์ยังทรงกังวลเกี่ยวกับพระศพแต่พระองค์เกรงว่าเหล่าสาวกจะทำกระเริกเกินไปจึงได้มอบหมายให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายคฤหัสถ์และให้จัดการจัดศพนั้นก็บ่ฮือเกินการจัดศพนั้นบ่ฮือเกินไปกว่าการจัดพระศพของพระเจ้าจักรพรรดิถ้าจะทำให้สมพระเกียรติก็ได้กำชับว่าบ่ฮือทำเกินกว่าที่คนทั่วไปปฏิบัติต่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งก็เป็นไปได้ว่าหากบ่ทรงห้ามอาจจะมีการจัดพระบรมศพที่ยิ่งใหญ่ยุ่งยากแล้วก็เป็นการฟุ่มเฟือยเพราะพระพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลที่เป็นที่เคารพศรัทธาทั้งในส่วนของฝ่ายพระสงฆ์และก็ฝ่ายบ้านเมืองหลายเมืองหลายแคว้นในสมัยนั้น ก็เป็นพระมหากษัตริย์เป็นจำนวนนักการทำจิตใจให้เป็นสมาธิในวาระสุดท้ายใกล้ตายก่อนจะปรินิพพานพระพุทธเจ้าได้ตักเตือนเหล่าสาวกที่เข้าเฝ้าถือเป็นการให้โอกาสครั้งสุดท้ายว่าสิ่งปรุงแต่งหรือสังขารทั้งหลายบ่มีความแน่นอนมีแต่ความเสื่อมสภาพไปเป็นธรรมดาและเน้นให้รักษาความบ่ประมาทในตอนท้ายเป็นปัจฉิมปาจาของพระตถาคตเมื่อตัดแล้วก็เสด็จเข้าสู่เรียกว่าเป็นการเข้าสู่ปรินิพพานในที่สุดพระโอวาทครั้งสุดท้ายก็คือให้เหล่าภิกษุทั้งหลายบ่ฮือประมาทฮือประมาทแล้วก็ได้ตรัสบอกว่าสังขารทั้งหลายเนี่ยหรือสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ยมีความบ่แน่นอนมีความเสื่อมสภาพไปเป็นธรรมดาเช่นพระพุทธองค์ได้เป็นตัวอย่างได้เป็นแบบอย่างอันนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ได้ตรัสได้กล่าวได้บอกให้เฮาท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนเรื่องการถึงแก่ความตายก็พระพุทธองค์ได้ทำเป็นตัวอย่างได้ทำเป็นแบบอย่างก็ตลอดชีวิตของพระองค์นั้นได้ทุ่มเทพระวรากายได้ทุ่มเทสติปัญญาได้ให้ข้อคิดได้ให้สัตวโลกได้รู้ได้เข้าใจแนวทางในการดำเนินชีวิตตั้งแต่ได้ศึกษาหำเพียรจนถึงการเข้าสู่ความตายอันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ทั้งนั้นแล้วก็พระพุทธองค์ก็ได้ทำเป็นตัวอย่างได้ทำเป็นแบบอย่างในการจะเสด็จดับขันธปรินิพพานโดยการเข้าสู่ความตายการเตรียมพร้อมในการเข้าสู่ความตายหรือการเข้าสู่ปรินิพพานของพระองค์ก็ได้ทำเป็นตัวอย่าง
คือเฮาทั้งหลายได้รักษาจิตได้รักษาใจก็เป็นสภาพจิตสภาพใจที่จะต้องดูแลรักษาเพื่อที่จะทำให้สภาวะจิตใจของเฮานั้นเป็นไปในทางกุศลเมื่อสภาพของจิตของใจได้เป็นสภาพของจิตที่เป็นฝ่ายกุศลแล้วเมื่อเฮาได้ดับจิตไปเรียกว่าได้จุติได้เคลื่อนย้ายออกจากร่างกายของเฮาไปจิตใจนั้นก็จะต้องไปปฏิสนธิไปเกิดการที่จะไปในภพภูมิที่ดีก็จะต้องมีกรรมารมณ์คติอารมณ์นิมิตอารมณ์คติอารมณ์ไปในทางที่ดีไปในทางที่เป็นกุศลก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีต่อไปแต่ถ้ากรรมอารมณ์คติอารมณ์กรรมอารมณ์แล้วก็นิมิตอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์คติอารมณ์ไปในทางที่บดีไปในทางที่ฝ่ายอกุศลสิ่งต่างหลายเหล่านั้นก็จะนำพาคือดวงจิตดวงนั้นไปปฏิสนธิไปเกิดในภพภูมิที่บดีเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนต่างหลายเฮาท่านต่างหลายก็ควรจะพินิจพิจารณาถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เฮาท่านต่างหลายบ่ประมาทท่านสาธุชนต่างหลายการได้เตรียมจิตเตรียมใจไว้เมินก็เป็นหน้าที่ของหมู่เฮาเจ้าของชีวิตเนอะการดูแลจิตดูแลใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตของเฮามาถึงถ้าหากว่าจิตของเฮาบ่คุ้นเคยในฝ่ายดีบ่คุ้นเคยกับฝ่ายดีมันก็ยากที่จะควบคุมจิตควบคุมใจให้อยู่ในสภาวะการในทางที่ดีแล้วก็กรรมที่มาปรากฏเฮาก็โดยแรงกรรมนั้นก็จะนำพาสิ่งที่บดีเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเฮาแต่ถ้าเฮาได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความพร้อมให้นึกถึงมรณสตินึกถึงมรณสติเรียกว่ามีสตินึกถึงความตายโดยความบ่ประมาทก็จะทำให้จิตใจของเฮานั้นเกิดความบ่ประมาทแล้วก็นำพาไปสู่ในแนวทางที่ดีโดยที่ได้เริ่มการกระทำความประพฤติการการจาไปในทางฝ่ายที่ดีเพื่อที่จะทำให้เกิดความสุขตามที่ได้กล่าวให้กับศรัทธาญาติโยมมาโดยตลอดว่าในชีวิตของคนเฮานั้นมันก็มีแค่สองอย่างสองฝ่ายดีกับฝ่ายบดีฝ่ายบุญกับฝ่ายบาปก็เป็นสิ่งที่เฮาต้องดึงจิตดึงใจใจสตินำพาของเฮาให้เข้ามาสู่ฝ่ายดีให้นักที่สุดเรื่องใดเป็นเรื่องดีเฮาก็ทำเฮาก็เฮาก็รักษาจิตรักษาใจของเฮาให้อยู่ในฝ่ายดีเรื่องใดที่เป็นเรื่องที่บ่ดีเฮาก็บัดนำจิตนำใจมานำพาตัวตนของเฮาไปกระทำไปไปจาไปประพฤติในสิ่งที่บ่ดีเพราะฉะนั้นก็ฝากคือศรัทธาญาติโยมที่ได้รับฟังรายการในวันนี้ว่าเฮาท่านทั้งหลายนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องระมัดระวังจิตใจของเฮาเด้อก็คนทั้งหลายที่อยู่ในโลกใบนี้อารมณ์ทั้งหลายที่
เป็นไปในโลกใบนี้ที่มากระทบกับตัวเฮากระทบจิตกระทบใจก็เป็นสิ่งที่ดีกับสิ่งที่บดีทั้งนั้นอารมณ์ก็เป็นอารมณ์ดีกับอารมณ์บดีตาก็จะได้รับรูปเข้ามาสู่จิตใจรูปที่ดีกับรูปที่บดีหูก็เหมือนเดียวกันเสียงที่ฟังก็เป็นเสียงที่ดีกับเสียงที่บดีฝ่ายดีกับฝ่ายบดีกลิ่นก็เหมือนเดียวกันนะกลิ่นที่เข้ามาสู่จมูกเฮาเพื่อนำเข้าไปสู่จิตสู่ใจของเฮาก็กลิ่นที่ดีกับกลิ่นที่บดีแล้วก็รสนะก็คือการได้เอาลิ้นริมรสก็เป็นรสที่ดีกับรสที่บดีส่วนการสัมผัสทางกายของเฮานะที่เฮาได้สัมผัสนะก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่บดีเพราะฉะนั้นเฮาท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นเจ้าของชีวิตเฮาต้องระมัดระวังดูแลถึงส่วนของตาหูจมูกลิ้นกายก็ไปสู่จิตสู่ใจของเฮาอันนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนให้เจ้าพุทธของเฮาได้เริ่มรักษาจิตรักษาใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเป็นพระธรรมคำสอนที่เฮาท่านทั้งหลายนั้นบ่ประมาทนะความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายความบ่ประมาทเป็นหนทางแห่งความบ่ตายคำว่าบ่ตายก็คือทำให้เฮาตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เมื่อวาระสุดท้ายเมื่อเฮาดับจิตไปจิตเฮาก็จะเป็นฝ่ายดีเป็นฝ่ายกุศลส่วนความว่าประมาทเป็นหนทางแห่งความตายก็หมายความว่าถึงแม้เฮายังบ่ดับจิตแต่เฮาประมาทก็เหมือนกับเฮาตายแล้วอย่างอีเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ขอฝากสาระธรรมคือท่านสาธุชนได้พินิจพิจารณาก็เวลาใกล้จะหมดแล้วเวลาดำเนินรายการใกล้จะหมดแล้วอาตมาภาพ ปริยัติกิจจาภิวัตรก็ขอนำรายการจากท่านสาธุชนไปก่อนไว้โอกาสหน้าได้ปิกมาปะกันแฮมเนอร์ก็ขออำนวยอวยพรคือศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญผู้ที่กำลังรับฟังรายการก็ขอคือได้เริ่มประพฤติปฏิบัติดูแลจิตดูแลใจด้วยความบ่ประมาทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันนี้เฮาเป็นคนดีวันพรุ่งเฮาเป็นคนดีอาทิตย์นี้เฮาเป็นคนดีอาทิตย์หน้าเฮาเป็นคนดีปีนี้เฮาเป็นคนดีปีหน้าเฮาก็จะเป็นคนดีแล้วก็ชีวิตของเฮาก็จะนำพาดวงจิตดวงใจของเฮาไปสู่ในทางที่ดีก็ขอฝากศรัทธาญาติโยมได้พินิจพิจารณาขอเจริญพรผ่านสื่อเพียงคนเดียวเสมือนเราเนรมิตนักเผยแผ่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนักเผยแผ่นั้นนอกจาก
รมตามหลักสูตรธรรมดาเพื่อให้ได้วุฒิบัตรรับรองแล้วพึงอบรมเรื่องการเทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้คลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเราถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์
เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในทีวียามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาร่วมกับมูลนิธิธีรปัญโยและโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลซบปาดขอเจิญร่วมทำบุญลอเตียนเข้าพรรษาประจำปี 2569 ในวันเสาร์ที่20 มิถุนายน 2569 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปณที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรบ้านซบเตินตำบลซบปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญหล่อเทียนเข้าพรรษาท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรหมายเลขบัญชี 536 075 5318ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น1 ค่ำเดือน 8วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่15 มิถุนายนพระพุทธศักราช
รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวัน ทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆพร้อมด้วยเครือข่ายท่านสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยสาธุชนผู้ฟังทุกท่านในช่วงนี้เป็นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระศพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริวัฒน์มหาวัชรราชธิดาซึ่งพระองค์ได้สิ้นพระชนม์ลงเมื่อวันที่12มิถุนายนที่ผ่านมาทางรัฐบาลก็ได้ประกาศให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงความโทมนัสอย่างยิ่งแล้วก็ประกาศให้ประชาชนทราบดังนี้ 1. ให้สถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐและสถานศึกษาทุกแห่งลดธงลงครึ่งเสาเป็นเวลา15วันตั้งแต่วันที่12มิถุนายนพระพุทธศักราช2569เป็นต้นไป 2. ให้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของไว้ทุกมีกำหนด15วันตั้งแต่วันที่12มิถุนายนพระพุทธศักราช2569เป็นต้นไปสำหรับประชาชนทั่วไปขอให้พิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสมประกาศมาณวันที่12มิถุนายนพระพุทธศักราช2569อนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีประกาศนี้เป็นประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่ม143ตอนพิเศษ147งองูวันที่12มิถุนายน2519อันนี้ก็เป็นเอกสารทางราชการอีกฉบับหนึ่งที่รัฐบาลได้ประกาศให้ประชาชนและข้าราชการทั่วไปพนักงานรัฐวิสาหกิจทั้งเอกชนได้ทราบถึงข้อปฏิบัติเมื่อมีเจ้านายระดับสูงของชาติสิ้นพระชนก็ดีเสด็จสวรรคตก็ดีก็จะประกาศให้ทุกคนนั้นไว้ทุกข์ตามกำหนดที่เหมาะสมสาธุชนผู้ฟังทุกท่านในกิจกรรมที่พวกเราได้ประพฤติวัดได้ปฏิบัติธรรมกันอยู่เป็นปกติก็ได้ถูกผนวกไว้ในคำประกาศของสำนักพระราชวังด้วยโดยให้มีการบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาด้วยการบำเพ็ญกองการกุศลต่างๆโดยเฉพาะการสวดพระพุทธมนต์การสวดพระอภิธรรมในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมนั่นก็คือช่วงเวลาบำเพ็ญพระราชกุศลบำเพ็ญพระราชกุศลพระศพของพระองค์ท่านที่สำนักพระราชวังประกาศ15วัน
ทางวัดวาอารามทั่วราชอาณาจักรก็มีมติของมหาเถรสมาคมได้ออกคำสั่งให้วัดทุกวัดนั้นปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่ได้ประกาศไปซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้เวียนหนังสือออกไปทั่วราชอาณาจักรโดยมีคำสั่งจากส่วนกลางไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดก็ทำหนังสือเวียนไปยังเจ้าคณะจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เพื่อให้ทางเจ้าคณะจังหวัดสั่งการลงไปโดยด่วนที่ผู้ใต้ปกครองไม่ว่าจะเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลและเจ้าอาวาสโดยลำดับเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบแผนประเพณีเช่นเดียวกันอย่างเมื่อวานนี้เป็นวันอุโบสถจาตุทศี14 ค่ำทางวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เมื่อหลังจากแสดงพระปาติโมกข์ฟังปาติโมกข์จบแล้วทางวัดก็ได้ประกาศให้ทางพระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกบาสิกาที่มาบำเพ็ญกองการกุศลถืออุโบสถเนี่ยได้บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภากันด้วยอันนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามมติของมหาเถรสมาคมที่ได้สั่งการไปทั่วราชอาณาจักรวัดได้จัดกิจกรรมดังกล่าวด้วยจึงขอโอกาสนี้แจ้งให้กับวัดวาอารามต่างๆได้ทราบนะครับว่าหลังจากทำวัดเย็นทุกครั้งก็จะให้มีการสวดพระอภิธรรมเจริญจิตตภาวนาและอุทิศเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาผู้สิ้นพระชนนั้นด้วยเพื่อให้เป็นแบบแผนเดียวกันทั่วราชอาณาจักรนี่คือความงดงามความแสดงถึงน้ำจิตน้ำใจของคนไทยซึ่งอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารขององค์พระมหากษัตริย์เมื่อเจ้านายระดับสูงมีพระชนมายุที่หมดสิ้นลงสิ้นพระชนลงหรือเสด็จสวรรคตเราคนไทยทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบรรพชิตหรือคฤหัสถ์จะต้องแสดงออกถึงกิจการงานที่เราควรจะปฏิบัติควรจะทำร่วมกันเพื่อให้เป็นแบบแผนอันดีงามสืบต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นขอนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์เจ้าสำนักเจ้าอาวาสทุกวัดทั่วราชอาณาจักรได้ร่วมแรงแข็งขันกันบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมและเจริญจิตตภาวนาอุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่พระองค์ท่านร่วมกันเพื่อให้เป็นแบบแผนเดียวกันทั่วราชอาณาจักรนี่คือความงดงามของประเทศไทยของเราที่ยังคงรักษาโบราณราชประเพณีอันดั้งเดิมแท้ๆของชนเผ่าพวกเราไว้ได้และการถือปฏิบัติประเพณีในลักษณะเช่นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์สร้างสรรค์ให้คนในสังคมนั้นมีความรู้รักสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันผ่านพิธีกรรมผ่านประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้นี่แหละเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมประเพณีที่บรรพชนได้พาเราถือปฏิบัติสืบสารรักษาต่อยอดกันมานี้จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์
สมควรอย่างยิ่งที่เราคนไทยทุกคนจะต้องร่วมด้วยช่วยกันสืบสารรักษายอดเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งมั่นคงของจารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาติพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์ของเราสืบต่อไปการปฏิบัติเช่นนี้แหละคือการทำรงรักษาไว้ซึ่ง3 สถาบันของเราโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปจริงๆแล้วนี่แหละคือการทำรงรักษาโดยตรงเลยท่านผู้ฟังจึงขอฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอย่านิ่งดูดายนะโยมนะสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงกระทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ให้แก่พวกเราเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธี12 เดือนเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลทั้ง12 เดือนที่ถือคติทางพระพุทธศาสนาทั้ง12 เดือนเนี่ยมีครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างเราก็ถือปฏิบัติตามนั้นเหมือนอย่างพี่น้องฝั่งลาวของเราสมัยอดีตนะก็มีการถือปฏิบัติตามฮีต12คลอง14พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานเราเนี่ยจะรู้จักฮีต12คลอง14กันเป็นอย่างดียกเว้นบั้งไฟไม่ใช่นะโยมบั้งไฟนี่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะฮะหรือเกี่ยวยังไงก็ไม่ทราบแต่ทุกวันนี้มันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะเพราะว่าพอเสร็จงานบั้งไฟกันแล้วกองขวดเบียร์ขวดเหล้ากองพญานาคขวดพญานาคเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าประเพณีอะไรเหมือนกันอย่าว่ากันนะที่พูดตรงๆอ่ะก็พวกเรานั่นแหละทำตัวกันเองเนี่ยพระมาบอกมาเตือนให้เรารู้สึกตัวกันบ้างแค่นั้นเองไม่ใช่อะไรเราไม่ได้ว่าอะไรยังไงก็ช่วยรักษาประเพณีที่ถูกต้องดีงามกันไว้อะไรที่มันไม่ถูกเราก็อย่านำมันเข้ามาเยอะนักให้มันน้อยๆหน่อยแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องกันจะดีกว่าไหมล่ะลองพิจารณากันดูนะเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอนเราเคี่ยนตีเราเนี่ยเพราะเขาหวังดีปรารถนาดีใช่หรือไม่ฉันใดฉันนั้นแหละท่านผู้ฟังอาตมาก็เหมือนกันลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นเพราะความหวังดีเพราะความปรารถนาดีจึงพูดออกมาเนี่ยไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรทั้งนั้นมีแต่ความกรุณาความเมตตากันต้องการให้พวกเราได้ดีกันไม่ใช่คนอื่นเขาดูถูกดูหมิ่นถากถางกันอยู่ว่าบุญประเพณีแต่ละปีแต่ละครั้งปรากฏว่ามีอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนี่เอาตัวอย่างครูบาอาจารย์เราหลายๆวัดหลายๆที่ทุกวันเนี่ยบำเพ็ญบุญปลอดเหล้าเคล้าบุญกฐินผ้าป่าบุญเข้าอะไรนะบุญอะไรบุญข้าวเปลือกอะนั่นแหละเขาเรียกว่าบุญกฐินผ้าป่าปลอดเหล้าเคล้าบุญไม่ฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลาทำอาหารที่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหมดตรงตามหลักที่บรรพชนเราในอดีตถือปฏิบัติกันมาทั้งนั้นนะสมัยอดีตอาตมาภาพสมัยเด็กๆจำได้ญาติพอถึงวันพระเนี่ยนะอาตมาภาพจะเป็นคนไปจ่ายตลาดสดตอนเช้าเนี่ยแม่ก็จะให้ไปซื้อกับข้าวอาตมาก็จำได้2-3 อย่างบางทีก็หมูบ้างบางทีก็ปลาบ้างบางทีก็มะเขือพริกอะไรพวกนี้มาก็ไปซื้อตลาดจงสิริหรืออะไรนี่แหละอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าโรงเรียนวัดดาวคะนองตลาดเจริญสิริหรืออะไรตอนนี้ไม่มีเหลือแล้วนั่นแหละตอนนั้นแหละอาตมาก็ไปซื้อ
ไปซื้อหมูปรากฏว่าวันนั้นไม่มีเขาบอกไม่มีขายปลาก็ไม่มีใครเขาขายกันวันพระแล้วไม่มีหรอกอาตมาจำได้ถึงทุกวันเนี่ยโยมสมัยอดีตเนี่ยวันพระเขาไม่มีฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลากันนะโยมงดเว้นหมดเลยแต่พออยู่มาเดี๋ยวนี้เป็นไงโอ้โหอย่าว่าแต่วันพระเลยโยมวันวิสาขะมันยังไปช้อนปลาในพุทธมณฑลเอาไปขายกันเลยอ้าวจริงๆนี่เรื่องจริงนะโยมนะอาตมานี่เห็นกับลูกตาตัวเองแต่ไม่ได้บันทึกภาพไว้เท่านั้นแหละมีจริงๆนะมีคนน่ะเอาสวิงหรือเอาอะไรไม่รู้อะแหก็ไม่รู้นะนำปลาขึ้นมาจากแหล่งน้ำในพุทธมณฑลไม่รู้เอาไปไหนแต่อาตมาก็เดาไว้ก่อนว่าเอาไปขายนะไม่ได้เอาไปปล่อยหรอกเพราะคนเขามาปล่อยกันอยู่แล้วเนี่ยคุณจับมันทำไมอ่ะมันก็อยู่ของมันดีอยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเหมือนกันโยมเนี่ยลองไปมองด้อมดูก็ได้เวลาวิกาลนะลองไปสังเกตดูเถอะหรือตอนเผลอๆไม่มีคนอย่างเงี้ยอันนี้พูดในฐานะที่มีประสบการณ์แล้วเห็นมาก่อนนะไม่ต้องมาส่งคนมาถามอาตมานะว่าเห็นเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยจำไม่ได้หรอกแต่เห็นก็แล้วกันแล้วก็มีจริงๆนะพยานที่เป็นบุคคลน่ะที่ไปด้วยกันก็มีอยู่เห็นกันทั้งนั้นแหละนะแต่เขาไม่พูดกันอันนี้พูดถึงลักษณะว่าวันพระวันโกนสมัยอดีตเขาไม่ฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลาไม่มีพวกเนื้อสัตว์วางขายอยู่ตามตลาดวันพระในประเทศไทยไม่ต้องไปหาโยมสมัยอดีตไม่มีฮะเป็นนโยบายของรัฐที่ส่งเสริมศีลธรรมมาโดยตลอดแต่พออยู่มาสิ่งเหล่านี้ก็หายไปไม่ใช่หายไปธรรมดานะโรงเชือดงัวโรงเชือดควายเกิดนี้ก็ดอกเห็ดฆ่าสัตว์ใหญ่หนักกว่าเดิมอีกเดี๋ยวนี้เยอะกว่าเดิมมากเลยนะเพราะคนต้องการกินเยอะการฆ่าสัตว์ใหญ่ๆโตๆแบบเนี้ยมันก็เกิดขึ้นเยอะมากขึ้นชาวบ้านชาวนาที่เลี้ยงวัวกันอยู่ทุกวันนะโยมรู้ไหมโยมเลี้ยงไปพ่อค้าเขาเชือดแล้วเอาไปขายกินกันจะได้บาปหรือได้บุญก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ในทางพระพุทธศาสนาการฆ่าสัตว์ใหญ่ๆอย่างงัวอย่างควายอย่างช้างเนี่ยนะบาปหนักนะโยมเป็นบาปหนักนะอย่าว่าแต่งัวควายเลยแม้แต่หมูหมากาไก่อะไรก็แล้วแต่มันก็บาปเหมือนกันทีนี้ก็มีคนบางกลุ่มก็อาศัยสิ่งเหล่านี้ไปทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็เที่ยวไปด่าว่าคนนู้นคนนี้ที่ฆ่าสัตว์ฆ่าหมูกินไก่กินปลาไปด่าไปว่าไปตำหนิเขาไปด้อยค่าเขาแล้วก็ยกย่องพวกของตัวเองว่ากูกินแต่ผักกูไม่กินเนื้อกูดีกว่าพวกมึงเนี่ยไอ้ประเภทนี้ก็มีเหมือนกันนะท่านผู้ฟังพวกไหนก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันกินก็กินไปดิไม่ต้องมาว่าคนอื่นเขาสิเขากินไม่ได้ใช่ไหมไอ้นี่เอามาว่าคนอื่นเขามาตำหนิว่ามันอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้เลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้คนกินเนื้อกินปลาโดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์เราเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้ว่ามานานแล้วตำหนิมานานแล้วโยมอาตมาก็รู้กลุ่มไหนอะแต่ไม่อยากจะพูดถึงนะขี้เกียจจะไปต่อล้อต่อเถียงโยมรำคาญคนพวกนี้นะบวชมาก็เรียนแบบพระสงฆ์มาตั้งแต่เริ่มต้นบวชไม่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยมาตั้งนานแล้วคณะการกะสงฆ์เมื่อปี2518ขออภัยปี2532ที่มีการประกาศกันอย่างยิ่งใหญ่เลยโดยคณะสงฆ์ตั้งแต่มหาเถรสมาคมลงมาทั้งหมดประชุมใหญ่กันที่พุทธมณฑลเมื่อปี32หลวงพ่อพระสุเมธาธิบดีอดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นี่แหละท่านเป็นแกนนำหลักเลยนะเพื่อขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้แล้วก็เจ้าคุณระแบบพระธรรมเมธาพรมรณภาพไปหมดแล้วท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านก็เป็นกำลังสำคัญเป็นเลขา
การคณะการกะสงฆ์ทำการประกาศประกาศนียกรรมกลุ่มคนพวกนี้อย่างเป็นทางการนะเอกสารหลักฐานมีอยู่ที่อาตมาหมดทุกอย่างเทปบันทึกคลิปต่างๆก็มีด้วยบางส่วนนะอาตมาภาพศึกษาดูทั้งหมดแล้วคนพวกนี้ยังอาหังการมะมังการกันอยู่ยังไม่รู้สำนึกตัวเองยังไม่เห็นว่าไอ้เลือดหัวตัวเองเคยออกไปแล้วแต่ก็ยังไม่เข็ดไม่หลาบก็ยังมาสร้างคอนเทนต์ด่าพระสงฆ์ในสังฆมณฑลนี้อยู่เรื่อยโยมอาตมายังไม่กล่าวถึงนะว่ากลุ่มไหนนะโยมฟังไว้เฉยๆว่ามีพฤติกรรมพวกนี้มีอยู่ตัวเองไม่กินเนื้อไม่กินปลาไม่กินอะไรต่างๆกินแต่ผักก็ดีแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่าแต่ดันมาด่าพระอย่างพวกอาตมาว่ากินเนื้อฉันเนื้อมันมาด่ามาว่ามาตำหนิอย่างนู้นอย่างนี้มันใช่เรื่องเหรอถามหน่อยตามพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยฉันเนื้อ10 อย่างนอกนั้นฉันได้ตามอัตภาพตามแต่ญาติโยมจะถวายมาก็ฉันอย่างนั้น ขออภัยทีนี้ประชาชนคนทั่วๆไปที่ไม่ได้รู้เรื่องพระวินัยของพระเนี่ยพอไปได้ยิน คนพวกนี้ขออภัยนะพอไปได้ยินคนพวกนี้มันตำหนิพระสงฆ์ด่าพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์กล่าวร้ายป้ายสีพระสงฆ์เรื่องกินเนื้อกินปลาเนี่ยโยมพวกนี้ที่ไม่มีความรู้ก็ไปหลงไปเชื่อไปเข้ากับพวกเขาโดยที่ตนเองก็โง่ตามเขาไปด้วยนะเนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้ท่านผู้ฟังถ้าคุณทำดีเนี่ยเราไม่ว่าก็ดีก็อนุโมทนากับพวกคุณไปด้วยแต่นี้คุณทำดีแล้วไปขี่คนอื่นเขาอะไปเหยียบคนอื่นเขาให้จมลงแล้วก็ดันตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยคนแบบนี้น่าคบไหมล่ะโยมแม่จันทิพย์พวกที่มันกินผักไม่กินเนื้อน่ะนั่นแหละโยมจำไว้นะคนพวกนี้ไม่ได้ปรารถนาดีหรอกนะไม่ได้มีความปรารถนาดีอะไรหรอกก็ดีแต่กินกันอย่างเดียวนั่นแหละกินดีอยู่ดีพวกนี้ร่ำรวยไปดูสิสำนักที่เขาทำอยู่นะโอ้โหเงินเข้ามหาศาลเลยแต่ละวันเอาเงินไปทำอะไรจ๊ะเงินมากมายมหาศาลที่เกิดจากการทำมาค้าขายผักขายอะไรเนี่ยคุณเอาไปทำอะไรกันจ๊ะเอาไปนักการเมืองหรือใครหรือเปล่าเอาไปทำอะไรในระบบของสังคมไหมเอาไปเป็นค่าแปะเจี๊ยอะไรที่ไหนหรือเปล่าอันนี้เราสงสัยนะโยมทำไมคุณยืนหยัดอยู่ได้อย่างคงทนถาวรในบ้านนี้เมืองนี้จังเลยอ่ะแปลว่าเงินที่คุณขายได้ทำรายได้มาเนี่ยคุณเอาบำรุงบำเรอใครเขาว่าทำไมคุณถึงอยู่ได้แข็งแกร่งจังเลยทั้งที่คุณก็มีความผิดทำไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะแม่พูดแล้วเดี๋ยวก็หยุดไม่ได้อีกอาตมาเนี่ยเพราะมีข้อมูลเยอะโยมนะเอาแค่พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะโยมนะอย่าตำหนิอาตมานะโยมเพราะอาตมาเป็นคนทำงานโยมไม่ใช่มานั่งเฉยๆถ้าอาตมานั่งเฉยๆเป่าสากนี่ก็เป็นเรื่องนึงแต่เผอิญไม่ใช่คนแบบนั้นไงเมื่อรู้อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วและมันจะการทำลายส่วนรวมเนี่ยอาตมาก็ต้องพูดต้องปรารภให้พวกเราได้ยินได้ฟังกันเพื่อให้พวกเราได้รู้เท่าทันแล้วจะได้ไม่ไปหลงในคนพวกนี้ไปหลงเชื่อคนพวกนี้โยมอย่าไปหลงเชื่อนะพระพุทธศาสนาในประเทศไทยเราเนี่ยที่ยืนหยัดมั่นคงมายาวนานนับเป็น1,000-2,000 ปีมาได้ไม่ใช่เพราะพวกไม่กินผักพวกนี้นะไม่เกี่ยวเลยนะพวกนี้มาจากไหนก็ไม่รู้เพิ่งเกิดแล้วมันมาตีกินทีหลังเนี่ยเพิ่งมาเกิด18นั่นเองประวัติมีนั่นน่ะประวัติมีเยอะแยะไปหมดหลักฐานก็เพียบเลยแต่ขี้เกียจนำมาเปิดให้โยมฟังเดี๋ยวจะว่าอาตมามารื้อฝอยหาตะเข็บเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังโยมแล้วจะนำมติมหาเถรสมาคมมติของคณะการกะสงฆ์ที่ออกเมื่อปีพระพุทธศักราช2532ทำประกาศนียกรรมกับกลุ่มคนพวกนี้เดี๋ยวสักวันเธอจะนำมาอ่านให้ฟังและจะได้รู้โดยทั่วกันว่าในอดีตกลุ่มคนพวกนี้เขาทำอะไรกันไว้ทำอะไรกับพระบวรพุทธศาสนาของเราเอาไว้
คนสมัยนี้ที่รู้ไม่เท่าทันก็หลงคารมเข้าไปเชื่อเข้าไปพูดจาดีพูดจาเพราะมีหลักการมีลอยิกมีเหตุผลหน่อยตรงกับใจตัวเองเชื่อแต่ไม่สืบค้นหาข้อมูลหลักฐานที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่มีปรากฏอยู่ไม่ศึกษานะเอาแต่ความคิดเห็นส่วนตัวเป็นหลักนี่อันตรายท่านผู้ฟังการที่เราจะเชื่ออะไรใครก็ตามนะในยุคปัจจุบันนี้นะโยมถ้าไม่มีหลักยึดไว้ในใจเนี่ยโยมจะเป๋ไปง่ายแล้วจะกลายเป็นศัตรูของแผ่นดินโดยไม่รู้ตัวขอย้ำเลยนะจะกลายเป็นศัตรูของแผ่นดินตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะถ้าโยมฟังใครก็ตามพอฟังไปนานๆเข้าเนี่ยแล้วโยมกลับมาฟังอย่างที่โยมเคยฟังเคยติดตามเคยปฏิบัติเหมือนอย่างของคณะสงฆ์พระภิกษุสงฆ์ของเราเนี่ยพอโยมมาปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งมันเกิดความรู้สึกอึดอัดมันขัดใจแล้วโยมก็อยากจะว่าอยากจะตำหนิความรู้สึกนี้โยมจำไว้นะถ้ามันเกิดขึ้นกับโยมเมื่อไหร่แปลว่าโยมเริ่มเทใจไปฝ่ายศัตรูแล้วศัตรูมันกล่อมประสาทโยมล้างสมองโยมไปซะจนเกือบหมดโยมก็เลยมารังเกียจพระสงฆ์ทุกวันนี้ให้รู้ตัวไว้ด้วยนะถ้ามีอาการอย่างเนี้ยนั่นแหละเดินทางผิดแล้วนะโยมมันจะเป็นการทำลายกันเองแล้วนะนี่คือการสะกิดให้รู้ตัวกันไว้ไม่ว่าโยมคนไหนก็ตามนะที่กำลังรังเกียจพระสงฆ์อยู่ทุกวันนี้ที่มีความรู้สึกไม่ชอบมีความไม่อยากจะทำบุญไม่อยากจะศรัทธาเลิกศรัทธาเนี่ยให้รู้ตัวไว้ด้วยนะกำลังหลงคารมฝ่ายศัตรูอยู่ไปฟังอะไรเข้ามาไปเชื่ออะไรพวกเขากล่อมประสาทด้วยเนื้อหาอะไรแล้วคุณรู้จริงหรือไม่แล้วคุณเห็นจริงหรือไม่หรือแค่ไปฟังเข้ามาเท่านั้นแล้วก็มารังเกียจพระสงฆ์กันเองเนี่ยอันนี้ต้องขอฝากจริงๆนะท่านผู้ฟังนะมันเกิดขึ้นแล้วนะไม่ใช่ไม่เกิดประชาชนคนไทยพี่น้องชาวพุทธไทยเราเนี่ยถูกกล่อมประสาทถูกล้างสมองด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ถูกพวกนั้นกล่าวยกย่องชมเชยเพื่อหวังจะดึงเข้าไปเป็นญาติเป็นผู้อุปถัมภ์เป็นพรรคพวกให้รู้ไว้นะโยมมีหูก็อย่าทำให้หูมันเบาพยายามเอาลูกตุ้มขนาด80กิโลเนี่ยถ่วงหูตัวเองไว้มั่งนะโยมอย่าหูเบากันนักมาด่าพระตำหนิพระว่าพระกันอยู่เนี่ยรู้ตัวกันบ้างไหมนะว่ากำลังทำบาปอยู่อะเป็นบาปนั่นนะพระสงฆ์ถึงแม้จะเป็นสมมุติสงฆ์อย่างพวกอาตมาเนี่ยนะโยมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ยังไงรู้ไหมแม้แต่พระภิกษุหรือสามเณรหรืออุบาสกบาสิกาก็แล้วแต่ที่เป็นพระอริยบุคคลนะที่มีพรรษาน้อยกว่าถ้าเป็นพระนะพรรษาน้อยกว่าพระปุถุชนนะพระอรหันต์นั้นก็ต้องกราบพระปุถุชนเห็นไหมโยมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางหลักวางเกณฑ์เหล่านี้ไว้ทำไมวางไว้เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความงดงามความถูกต้องความสามัคคีกันในหมู่จะต้องปฏิบัติตามที่พระพุทธองค์ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้เช่นนี้ภิกษุณีแม้บวชมา100 ปีเมื่อพบเจอพระภิกษุบวชแม้ในวันนั้นเพิ่งบวชวันเดียวยังไม่ถึงชั่วโมงเลยภิกษุณีที่บวชมา100 ปีก็ต้องก้มกราบพระภิกษุนั้นแม้จะเป็นปุถุชนก็ตามโยมเห็นหรือยังว่าพระภิกษุมีความสำคัญแค่ไหนต่อการกระทำกรรมของพวกเราถ้าเราทำกรรมดีต่อพระภิกษุสงฆ์โยมก็จะได้ความดีไปเต็มๆเลย
แต่ถ้าโยมกระทำสิ่งที่ไม่ดีทั้งกายและวาจาและใจเนี่ยนะต่อพระสงฆ์นะบาปมันจะเกาะกินญาติโยมไปเกาะกลุ่มจิตใจญาติโยมไปเรื่อยเกาะจนกระทั่งแทนที่โยมจะเกลียดโกรธธรรมดามันจะกลายเป็นว่าโยมมากล่าวหาพระเช่นกล่าวหาว่าพระที่รับปัจจัยเป็นมหาโจรอย่างเงี้ยนี่แปลว่าบาปกรรมมันเกาะกลุ่มรุมเร้าใจของคนคนนี้ดำสนิทไปแล้วโยมไม่มีความเคารพศรัทธาในพระสงฆ์แล้วคนที่พูดแบบนี้มีนะมีคนพูดแบบนี้จริงๆโยมเป็นคนระดับแนวหน้าที่ประชาชนเขายกย่องเชื่อถือศรัทธาด้วยนะโยมนะอาตมาไม่ได้พูดโกหกเอาความจริงมาพูดว่ามันเกิดขึ้นจริงๆไปด่าพระออกสื่อว่าพระสงฆ์ก็ดีคฤหัสถ์ก็ดีที่ถวายปัจจัยใส่ซองให้พระแล้วพระรับเนี่ยเป็นบาปเลยทั้งคู่ว่างั้นพระสงฆ์ก็เป็นมหาโจรว่างั้นโยมฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงถามจริงครับเวลาโยมไปถวายปัจจัยพระที่โยมศรัทธาเลื่อมใสนับถือเนี่ยหลวงพ่อคูณแล้วก็หลวงปู่ศิลาหรือพระอาจารย์นั้นพระอาจารย์นี้โยมก็นำปัจจัยไปถวายท่านเนี่ยโยมว่ามันเป็นบาปไหมโยมไปถวายอย่างนั้นน่ะมันบาปยังไงบาปแบบไหนด้วยเหตุอะไรโยมลองพิจารณาดูที่ว่ามันเป็นไปตามที่คนพวกนี้กล่าวหาพวกเราไหมพระสงฆ์ท่านรับไว้แล้วเนี่ยพระสงฆ์ท่านเป็นมหาโจรไหมโยมเป็นไปตามที่คนพวกนี้มันกล่าวหากันไหมโยมเปล่าเลยใช่ไหมและมีคนบางคนไปเชื่อคนพวกนี้แล้วก็เลิกถวายพระเลยเนี่ยเลิกบำรุงดูแลอุปถัมภ์อุปถากพระสงฆ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือที่เราไปทำตามคำของคนเหล่านั้นโดยที่ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นจริงเลยเพราะฉะนั้นสาธุชนญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงทั้งสิ้นเมื่อฟังรายการนี้แล้วเนี่ยขอให้ท่านฉุกคิดในข้อนี้เถอะอาตมาภาพนะมีข้อมูลคนพวกนี้หมดแหละแต่ไม่นำมาพูดเพราะมันเอ่ยถึงชื่อนามสกุลคนพวกนี้ไม่ได้แต่พูดถึงพฤติกรรมให้เราฟังกันแบบนี้ได้ว่ามันมีอยู่แต่ไปเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามเขาไม่ได้โยมผิดกฎหมายทันทีถึงแม้จะเป็นความจริงก็ผิดนะโยมอย่ามาทำให้อาตมาต้องไปติดคุกนะโยมนะอาตมารู้ข้อกฎหมายดีโยมไม่ต้องห่วงเวลาพูดรายการพูดอะไรออกไปเนี่ยมันก็ต้องพูดตามหลักที่ถูกที่ควรที่เหมาะจะไปกล่าวร้ายไปกล่าวหาบุคคลนั้นบุคคลนี้ยกขึ้นมาเอ่ยชื่อเอ่ยนามไม่ได้พูดถึงพฤติกรรมที่มันมีอยู่เนี่ยได้มีจริงๆด่าพระสงฆ์กล่าวหาพระสงฆ์เป็นมหาโจรทั้งประเทศเลยเพราะรับปัจจัยจากญาติโยมจะใส่บาตรพระโยมถวายปัจจัยใช่ไหมใส่เอา20 บาท100 บาทเขาหาว่าโยมเนี่ยทำบาปไม่ใช่ทำบุญมันหาว่าโยมเนี่ยทำบาปกันทั้งนั้นเลยแล้วโยมไปเชื่อคนพวกนี้เหรอมันเป็นพระพุทธเจ้าเหรอไอ้คนพวกเนี้ยโยมถึงไปเชื่อมันนักหนาและโยมก็ไม่บำรุงส่งเสริมพระสงฆ์ท่านเดินทางอะไรต่างๆใช้ปัจจัยที่โยมถวายนั่นแหละถึงสะดวกในการทำงานเผยแผ่พระศาสนาถ้าโยมไม่ถวายเลยไปเชื่อคนพวกนี้ไอ้เปรตพวกนี้แล้วศาสนาพุทธฉิบหายไหมโยมเราเป็นไงอยู่ได้ไหมโยมอยู่ไม่ได้และไอ้พฤติกรรมแบบนี้โยมว่ามันเป็นสร้างสรรค์หรือทำลายคนพวกนี้เป็นการสร้างสรรค์ส่งเสริมศาสนาพุทธหรือเป็นการทำลายศาสนาพุทธนั่นแหละคำตอบโยมตอบเลยแล้วโยมก็พิจารณากันเองนะอาตมาเชื่อมั่นว่าญาติโยมที่ฟังรายการคดีโลกคดีธรรมอยู่ทุกวันนี้มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ
มีกุศลจิตด้วย เป็นห่วงเป็นใยพระสงฆ์สามเณรพระลูกพระหลานของโยมเนี่ยนี่อาตมานี่ลูกหลานโยมนะเนี่ยมาบวชกันเนี่ยไม่ใช่ไปมุดมาจากรูที่ไหนนะโยมเป็นลูกหลานเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นแหละมาบวชกันเนี่ยมาสืบสารต่อยอดพระพุทธศาสนาด้วยการศึกษาพระปริยัติปฏิบัติกันตามความเหมาะสมสมดังที่พระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงพระนิพนธ์เอาไว้ว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่ศาสดาสมณะพระพุทธโคดมให้ยืนยงคงท่วน5,000 ปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดาคิดถึงพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระพุทธศาสนาพระพุทธศาสตร์อยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กันนี่คือน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งพระองค์ได้ทรงสู้ศึกศัตรูกอบกู้เอกราชกลับคืนมาให้กับพวกเราได้แล้วก็ทรงยกแผ่นดินถวายเป็นพุทธบูชาเท่ากับว่าแผ่นดินนี้ทั้งหมดในประเทศไทยเราทุกตารางนิ้วเป็นแผ่นดินพระพุทธศาสนานะโยมไม่ใช่แผ่นดินของศาสนาอื่นคนที่ถือศาสนาอื่นมาแต่อื่นก็ดีอยู่ในเมืองนี้ก็ดีจะโทมนัสน้อยใจด้วยริษยาแก่พระพุทธศาสนาเพราะบูชาอันนี้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่เมืองของศาสนาตัวเลยถ้าโทมนัสก็ชื่อว่าโลภล่วงเกินไปพระราชดำรัสของล้นเกล้ารัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงประกาศไว้เป็นกฎหมายของบ้านของเมืองแล้วยังคงอยู่ด้วยทางรายการได้อัญเชิญมาอ่านให้พวกเราฟังบ่อยๆคงจำกันได้เห็นหรือยังท่านผู้ฟังตั้งแต่ยุคสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาจนกระทั่งถึงยุคของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ยังคงรักษาสิ่งนี้ไว้อย่างเหนียวแน่นเสมอมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปฐมบรมราชโองการเมื่อวันที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระองค์ท่านได้ทรงมีพระบรมราชโองการพระปฐมบรมราชโองการชัดเจนว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์ของอาณาประชาราษฎร์เห็นไหมโยมปกครองแผ่นดินโดยธรรมนะโยมไม่ใช่โดยอธรรมนะโดยธรรมนี่คือธรรมอะไรทศพิธราชธรรมทศพิธราชธรรมเป็นธรรมของศาสนาใดศาสนาพุทธแค่เนี้ยเราก็น่าจะเข้าใจกันได้แล้วนะว่าประเทศเนี้ยเป็นประเทศศาสนาอะไรเป็นแผ่นดินของศาสนาอะไร
ศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นคนที่ถือศาสนาอื่นมาแต่อื่นก็ดีอยู่ในเมืองนี้ก็ดีจะโทมนัสน้อยใจด้วยริษยาแก่พระพุทธศาสนาพระบูชาอันนี้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่เมืองของศาสนาตัวเลยถ้าโทมนัสก็ชื่อว่าโลภล่วงเกินไปคนที่มีความโลภอันมหาศาลมหึมาที่พระองค์ท่านใช้พระราชดำรัสว่าโลภล่วงเกินไปเนี่ยโยมคนประเภทนี้ควรให้ขึ้นมาเป็นผู้บริหารกิจการบ้านเมืองไหมโยมควรจะให้มาคุมบังเหียนรัฐบาลไหมโยมควรมาบริหารกิจการบ้านเมืองไหมโยมโยมตอบเองนะอาตมาตั้งคำถามให้พวกเราคิดแล้วถ้าคนพวกนี้ขึ้นมาละโยมบ้านเมืองจะเป็นยังไงละโยมดูอย่างกระทรวงมหาดไทยเป็นตัวอย่างสิโยมพอคนพวกนี้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเท่านั้นแหละพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ประจำกระทรวงที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5พระราชทานไว้ประจำกระทรวงมหาดไทยหายโยมถูกย้ายโยมแปลว่าคนพวกนี้มันสำคัญกว่าพระพุทธรูปพระราชทานนะสิเป็นไงล่ะโยมเห็นหรือยังตัวอย่างชัดๆง่ายๆไม่ต้องไปมองอื่นไกลเรากระทรวงมหาดไทยเรานี่แหละเป็นกระทรวงที่ปกครองทั่วราชอาณาจักรเป็นงานปกครองทั้งแผ่นดินเลยรัฐมนตรีมาอยู่ไม่กี่วันเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ต้องออกไปใช่ไหมพอมาปุ๊บจัดการเลยย้ายพระพุทธรูปพระราชทานของรัชกาลที่ 5เข้ากรุไปไหนไม่รู้ไม่ได้ประดิษฐานไว้ที่เดิมคือที่ทำงานของรัฐมนตรีแปลว่าทำจารีตประเพณีของแผ่นดินของชาติบ้านเมืองเนี่ยมีความสำคัญน้อยกว่าตัวบุคคลหรือไงถึงทำกันแบบนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าโยมถ้าเราไม่เข้มแข็งแล้วอ่อนแอปวกเปียกกันแบบนี้นะบอกได้เลยว่ารักษาความเป็นเอกราชของชาติบ้านเมืองนี้ไว้ไม่ได้แน่นอนคนพวกเนี้ยที่กระทำกันแบบนี้ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละคุณจะเป็นใครก็ตามเถอะถ้าคุณมาทำแบบนี้คุณใช้ไม่ได้แปลว่าคุณเนี่ยขัดขืนประกาศของรัชกาลที่4ที่ทางรายการได้อัญเชิญมาบ่อยๆคุณเป็นใครมาจากไหนเราไม่รู้แต่เมื่อคุณไม่ดูตาม้าตาเรือและมากระทำแบบนี้กับชาติบ้านเมืองนี้ด้วยวิธีการแบบนี้แปลว่าขัดต่อประกาศรัชกาลที่4ชัดเจนประกาศประชุมประกาศรัชกาลที่4เล่ม1คุณไปหาดูนะหลักฐานมีในหอจดหมายเหตุแห่งชาติก็ได้หรือหอพระสมุดแห่งชาติก็ได้มีอยู่ในไมโครฟิล์มคุณไปขอคัดลอกเขาสิประชุมประกาศรัชกาลที่4เล่ม1มีความตอน1ดังนี้พระนครนี้เป็นถิ่นที่ของคนนับถือพระพุทธศาสนามาแต่เดิมไม่ใช่แผ่นดินของศาสนาอื่นคนที่ถือศาสนาอื่นมาแต่อื่นก็ดีอยู่ในเมืองนี้ก็ดีจะโทมนัสน้อยใจด้วยริษยาแก่พระพุทธศาสนาเพราะบูชาอันนี้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่เมืองของศาสนาตัวเลยถ้าโทมนัสก็ชื่อว่าโลภล่วงเกินไปชัดเจนไหมท่านผู้ฟังชัดเจนนะเพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไปให้พวกเราจับตาดูข้าราชการในประเทศนี้ทุกกระทรวงทบวงกรมว่าจะกระทำการในลักษณะเช่นนี้อีกหรือไม่
คือทำลายวัฒนธรรมจารีตประเพณีอันดีงามของบรรพชนของเรา เช่นย้ายพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงออกเพราะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนของคนเพียงแค่คนเดียวที่มานั่งเป็นรัฐมนตรีเท่านั้นอย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้แปลว่าคุณเนี่ยไม่ให้ความสำคัญต่อเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ใช่หรือไม่คุณอย่าบอกนะว่าคุณไม่รู้ที่คุณทำลงไปเนี่ยอย่ามาอ้างนะแล้วอย่าไปโบยให้ลูกน้องนะคนที่ทำเนี่ยคือคนใหญ่คนโตนะสั่งให้ทำนะใครก็ไม่รู้แหละที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยในสมัยยุคนั้นนะคนไทยเราเก็บแล้วจำนะต้องจำนะอย่าลืมง่ายๆนะโยมอาตมานี่ไม่เคยลืมหรอกใครที่ทำกับชาติทำกับพระพุทธศาสนาทำกับสถาบันพระกษัตริย์ของเราไว้เนี่ยจำไม่มีวันลืมเลยและเก็บหลักฐานไว้ด้วยเก็บข้อมูลเอาไว้ด้วยจดจำมาไว้เพื่อสอนลูกบอกหลานเราในอนาคตว่าพวกแกทั้งหลายถ้าพวกแกต้องการจะรักษาความเป็นชาติของตัวเองไว้ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีนะแกทำตามที่ฉันบอกแกต้องท่อง2 ประโยคนี้ให้ได้แล้วถ่ายทอดให้ลูกหลานของแกต่อไป 1. พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรา 2. สีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นถ้าแกต้องการจะรักษาประเทศนี้ให้มั่นคงถาวรตลอดไปแกต้องกล่าว2 ประโยคนี้ให้ได้แล้วถ่ายทอดให้ชนรุ่นหลังต่อไปด้วยและไม่ต้องสนใจใครมันจะพูดมันจะตำหนิมันจะต่อว่ามันจะต่อต้านมันจะคัดค้านเรื่องของมันเพราะมันไม่ใช่คนไทยถ้าคนไทยแท้ๆจะไม่ต่อต้านไม่คัดค้านสิ่งนี้จะไม่ห้ามปรามสิ่งนี้เด็ดขาดถ้าใครริอ่านมาห้ามมาปรามมากำจัดหรือทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อไม่ให้กล่าวไม่ให้พูด2 ประโยคนี้นะแปลว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนไทยแล้วถ้าเป็นคนไทยก็เป็นคนไทยที่ขายชาติตัวเองวันนี้พูดชัดอีกวันหนึ่งนะโยมเรื่องนี้ยอมไม่ได้ยอมได้ยังไงหัวใจของความเป็นเอกราชของชาติบ้านเมืองของเราอยู่ตรงประโยคนี้ถ้าไม่มี2 ประโยคนี้ความเป็นเอกราชไม่เหลืออันนี้ขอให้พวกเราได้กรุณาจดจำข้อนี้เอาไว้เถอะและสอนลูกบอกหลานให้ทุกคนเตรียมตัวกันไว้ระวังป้องกันกันไว้ไม่เช่นนั้นหมดแน่ใครอยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกติดตามข้อมูลจากกลุ่มอปพสพิมพ์พยัญชนะไทย4 ตัวเนี่ยลงไปใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook ใน Google แล้วเข้าไปดูได้เลยแล้วขอข้อมูลจากพวกเขาได้ทั้งหมดต้องการอะไรขอได้เลยแม้แต่เรื่องสีขาวธงชาติที่ว่าเนี่ยก็มีขอเขาได้โยมนะพยัญชนะ4 ตัวนะอักษรย่อโยมจดไว้นะแล้วไปพิมพ์ใน Google พิมพ์ใน YouTube พิมพ์ใน Facebook พิมพ์ใน TikTok แล้วฟังดู4 ตัวก็คือออ่างปอปลาพอพานสอเสือเวลาหมดขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขดีจะมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ เครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาร่วมกับมูลนิธิธีรประโยชน์และโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลซบปาดขอเชิญร่วมทำบุญลอเตียนเข้าพรรษาประจำปี 2569 ในวันเสาร์ที่20 มิถุนายน 2569 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปณที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตร
บ้านซบเตินตำบลซบปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญหล่อเทียนเข้าพรรษาท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรหมายเลขบัญชี536 075 5318แสงทองร่ำไรในยามอุษายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภี ก็พระนางน่ะสิ ราชินีผู้เลอโฉม ดูสิ ตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือน ชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าว หันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทน อากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจ หน้าตาท่านก็สดใส ผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิ เจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนัก เพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่น
แต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย สุขภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์พ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดก็ใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความฝนไม่ตกทางโน้น ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ 50200 หมายเลขโทรศัพท์0818815690 0520000636-7พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถขอเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถขอเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกโต
อนุตตโรปุริสัทธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจะปะนาโปสะโกนัสสะสัทโธปาปะคะโหตุโสปินังกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตสวากขาโตปะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจะมานาโพสะกุณัสสะสัทโธปาปะคะโอโตสุปินังอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนโตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆหุนายโยปะหุนายโยทานายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตลังบุญญาเกตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจะมานาโพสะกุณสัสสะโธปาปะคะโอตุสุปินังอากันตังสังขานุภาเวนะวินาสเมนโตยะโตหังภะคินิอลิยายะชาติยาชาโตนาปิจานามิสันจิจะปันดังชีวิตตาโกโรเปตาเตนะสัจเจนะสุติเตอุตุสุติขัพพัสสะโพชังโคสัตติสังฆาโตธัมมันังปิจโยตัทธาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจัตตาปะเรสัมมาตุเปกะโพชังคาสัตติติสัพพทักษินามุนินาสัมมาตักขตาภาเวตาภาอุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติโพตุสัพพทาเอกัสสมิงสัมมะเยนะโทโมคัลลานัจจกัสสปังคิลาเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตตะเทสัญเยเตจะตังอภินันติตัวโลกามุจจิงสุทังคเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกลัญเยนะปิปิริโตจุนดาติเรนะตัญเยวะพันนาเปตวานะสัทธลังสัมโมติตวาจังอภัทธาตัมอาพุทธาสิธานะโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโส
โสติเตโอตุสัพพทาปะอินาติจะอัปปทาตินนันนัมปิมะหิสินังมัคคะอัตตกิเลสวะปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตโอตุสัพพทาสกัดตัวพุทธรัตนังโอทังอุตตมังวะลังหิตังเทวมนุษย์สันังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาปุปัสสะเมนตุเตสกัดตัวธรรมรัตนังโอสัทังอุตตมังวะรังปะลิลาอุปัสสะมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาบุปัสสะเมนตุเตสกัดตัวสังฆรัตนังโอสัทังอุตตมังวะลังอาหุนายังปะหุนายังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรกาวุปัสสะเมนตุเตนัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัตเทนะโหตุเตชะยะมังลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัตเทนะโหตุเตชะยะมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัตเทนะโหตุเตชะยะมังคลังอัตถิอุณัสสะวิจัยโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตะอิตัตถยาตังตวังกันหายเตวะเตปริวัตเทละจะตันเตอะมโนเสหิปะวะเกพยัคเขนะเกวิเสภูเตอะกัลละมะระเนนะวาสัพพัสสะมามะระนามุตตัวทัพตัวกาละมะริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเตโวสุขีสัทธาสุตสีลังสัมมาทัญญาธัมมังสุจริตังจัลเลตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเตโวสุขีสัทธาลิขิตังจินติตังปุชังทาระนังวัจจันนังครุงอเลสังเตสนังสุตวตัสสะอายุปวัตติตินักขัตตยักขภูตันนังปะปะกังอานิวาลนาปริตัสสานุภาเวนะอันตุติสังอุปัตตเวนักขัตตยักขภูตันนังปะปะกังอานิวาลนาปริตัสสานุภาเวนะอันตุติสังอุปัตตเวนักขัตตยักขภูตันนังปะปะกังอานิวาลนาปริตัสสานุภาเวนะอันตุติสังอุปัตตเวภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุทิภวันตุเตภ
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตโดยพุทธานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ธรรมานุภาพแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์สังฆานุภาพอริยสาวกเจ้าจุตนอุปัชฌะครูอาจารย์บทสาธยายมนต์บทชังฆปริตยันดุนิมิตตังสักกตกัตตัวนัตติเมยะโตหังตลอดอธิอุณัสสะวิจัยโยมนต์ประกถาอันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จงมาปกป้องคุ้มครองรักษาอย่างตนตัวข้าพเจ้าพระครูอัฏฐรวิสุทธิคุณและญาติโยมท่านผู้ฟังตึงยิงตึงใจทุกสารทิศแม้นว่าได้ตะรงโรคภัยไข้เจ็บโลกาเปียติอย่างหนักอย่างร้ายนอกกายในกายทุกส่วนกินยาบ่หายหมอมายุกยาก็ไม่หายขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จงมากำจัดอย่างโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดมีทั้งภายในภายนอกสรีระร่างกายคืออันตรธานสัวหายมีสุขภาพใจกายและอันแข็งแรงแม่นตนข้าพเจ้าและญาติโยมเดินทางไปทิศเหนือใต้ตกออกไกลๆเมื่อไปก็มีชัยชนะกลับมาก็มีโชคมีชัยปราศจากอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยอุปัติภัยและโรคภัยอันตรายทั้งหลายอย่าได้มาก้ำมากายขออยู่สุขกายสบายใจจำเริญไปด้วยสติปัญญามาตั้งตัวตนอยู่ในความประมาทจำเริญไปด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานแม้นว่าญาติโยมคิดปรารถนาสิ่งใดจงสำเร็จผลเป็นกันยุบผู้ทุกคนกาง่ายคลายคล่องทำงานเจริญก้าวหน้ามั่นคงสมดังปอนที่ตรัสว่าอายุวันนะสุขะพละเหมือนกันทุกท่านเทินกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือน24 ชั่วโมงตั้งแต่ว่ามาจนถึงปัจจุบันนี้อาตมาและญาติโยมทุกคนก็มีอายุผ่านมาอีก24 ชั่วโมง1 วันนับว่าบุญมีกรรมดีเยอะนะโยมนะและจะต้องพาต่อไปจนได้120 ปีเพื่อได้อยู่กำจูบวรพุทธศาสนาแต่ว่านี่ญาติโยมท่านผู้ฟังท่านเจ้าแล้วก็ไม่ไปไหนฝ่ายมาสักหน่อยก็มีญาติโยมมาร่วมกระทำบุญคล้ายวันเกิดฉันตอนเสร็จก็นั่งอยู่ที่เก่าที่เดิมก็มีคุณแม่จันสมมณีจักเดินทางมาจากบ้านแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แม่มาหาหมอที่โรงพยาบาลปะแงะแม่เป็นแฟนพันธุ์แท้โอ้โหถึงไม่อายพะนะเนาะฟังคลื่น92 104 96
แม่บอกว่าฟังเป็นประจำต้องขอบคุณ แล้วบอกเขาทั้งหลายพี่น้องชาวบ้านฟังโอ้มีหลายเน้อหลวงพ่อเน้อญาติโยมต้องขออนุโมทนาต่อแม่จันสมวันนี้จักพร้อมลูกเต้าโรคร้ายขอให้หายกายมาดีตามปกติดูแม่แล้วสุขภาพแข็งแรงดีอารมณ์ดีอายุ77 ปีโรคที่เกิดนั้นก็เป็นโรคที่เกิดทางเต้านมโยมทั้งหลายหมอก็ดูแลรักษาก็ดีขึ้นมากๆโดยพลังบุญพระพุทธธรรมพระสงฆ์บทสาธยายมนต์จงกำจัดโรคเหล่านี้ให้หายไปจากแม่จันสมมณีจักรพี่น้องญาติโยมตอนค่ำตอนคืนตะวานี้ก็ไปเทศงานข่าวดำที่บ้านเอรันตะวันเอรันตะวันคนที่จากอายุ76-77ก็เป็นน้องเป็นตุเจ้าเป็นกรรมการวัดเป็นคนวัดคนว่าฉะนั้นคืนที่ผ่านมาจึงมีตุเจ้าพระเนนและตุเจ้าเป็นเจ้าภาพพร้อมคณะกรรมการวัดและญาติโยมท่านผู้ฟังถึงเวลาก็เอวังตะเค็นวัตถุไตรยทานก็ฮือผ่อนแล้วก็รีบกลับผ่านไปผ่านมาเจอ3 ราย 3ข่าวดำ3 ศพเอามานึกความตายเป็นธรรมดาบอกว่าเปิ้นบอกว่าเอาว่าเศรษฐีคหบดีสักค่อยคนทุกข์ยากอับจนถึงแม่ยิงถึงปัจจัยจะมีตำแหน่งอยู่ในสถานะใดในที่สุดมันก็ต้องจากกันไปไม่ช้าและเร็วโยมสังเกตดูอู้กับคุณโยมหลวงพ่อปีนี้ทุเจ้าอย่ามาตายนักหาทุเจ้ามันก็คนมันก็สัตว์อันประเสริฐตนหนึ่งเหมือนกับโยมทั้งหลายเรื่องแก่เจ็บตายจะเป็นทุเจ้าอยู่ในตำแหน่งใดก็จ้างมันก็หนีตายไปไม่พ้นฉะนั้นท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นคนเนี่ยไม่ต้องไปกลัวมันกับความตายมันถึงใกล้เข้ามาทุกขณะใกล้มาทุกขณะพี่น้องที่เป็นหนุ่มกว่าเฮาอายุน้อยกว่าเฮาก็จากกันไปละจากเฮาไปละฉะนั้นท่านทั้งหลายสิ่งเหล่านี้จึงขอฝากว่าอย่าประมาทในชีวิตอย่าประมาทเด็ดขาดอยู่ด้วยกันที่บ้านที่จองเป็นสามีภรรยาแบ่งกันไว้วางใจกันเพราะเอานั้นจะร่วมชีวิตเดินทางด้วยกันถ้าไปเจอผัวเพชฌฆาตเมียเพชฌฆาตนอกใจผัวนอกใจเมียวางแผนฆ่าผัวฆ่าเมียเพราะอ่านผิดเป็นชอบฉะนั้นญาติโยมถ้าเจอแบบนี้เว้นไก่แสนโยชน์เพราะอันตรายประจายอย่างนี้ไม่ยิงอย่างนี้บางคนเลี้ยงเมียเหมือนกับโจรคือไม่ยิงนี่ใจเหมือนกับโจรก็มีประจายใจเหมือนกับโจรก็มีอยู่ด้วยกันไว้วางใจกันได้โลภโกงต่อกันลักจกต่อกันลักนั้นซ่อนลักนี้ซ่อนจะต้องสตางค์ได้มามีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันบางครั้งเก็บสตางค์ไว้เป็นโจรคนเดียว
แต่ตังค่ามีในกระปุกนี่หายไปได้แน่ใครเอาไปค่าหมูเนอร์ค่าหมูเนอร์แต่จริงมันจกไปปัดเล่าอย่างอันนี้สามีเยี่ยงโจรภรรยาเยี่ยงโจรคงหมู่เดียวกันครอบครัวเดียวกันเลยไว้ใจกันไม่ได้ถ้าอยู่กันอย่างเงี้ยเป็นโจรถึงผัวถึงเมียญาติโยมครอบครัวนั้นมันก็มีความสุขมันไม่มีความสุขมีแต่การล้างผ่านกันในด้านทรัพย์สมบัติอยู่ตลอดเวลามันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้บางคู่สามีภรรยานั้น ท่านทั้งหลายเพิ่นดูแลกันเหมือนกับอยู่กับเจ้ากับนายภรรยาที่ขี้ค้านกระจายที่ขี้ค้านมาเอาใจใส่การมาเอาใจใส่งานบอกว่างานบ้านงานจองงานที่รับผิดชอบอยู่ด้วยกันถกเถียงกันด่ากันหมูเป็นหมาเป็นง่าวเป็นเสือญาติโยมอันนี้แก่เหมือนกันฉะนั้นเอาอยู่ด้วยกันจะไปข่มเหงเต็งกันจะไปด่ากันอยู่แบบเสมอภาคกันเพราะเขาก็เป็นสามีเอาก็เป็นสีภรรยาของเขาอยู่แบบแม่อยู่แบบพ่อแม่มันพ่อมันเนี่ยมีความมีความเมตตาเป็นผัวก็หวังดีกับเมียตลอดเป็นเมียก็หวังดีต่อเสมอบางคู่ไปในห่วงใยกันหรอกเมียไปไหนผัวก็ห่วงผัวไปไหนเมียก็ห่วงใยเอาใจใส่ช่วยกันช่วยกันหาช่วยกันค้าช่วยกันขายช่วยกันหาทรัพย์สมบัติญาติโยมแล้วก็ช่วยกันประหยัดอันใดควรจ่ายอันใดควรจกอันใดบอกควรจกก็ควรจ่ายของแล้วก็รักษาซึ่งกันและกันรักษาถึงทรัพย์สมบัติผัวก็ดีแล้วก็ดีญาติโยมจะต้องมีความจริงใจต่อกันเสมอจึงจะอยู่ด้วยกันได้อันนี้ตุเจ้าก็จึงขอฝากไว้กับญาติกับโยมวันนี้จะไปวันไหว้ครูที่โรงเรียนทางดงสังฆราชบ่ายโมงครึ่งก็จะไปสวดพุทธมนต์ณที่วัดศรีสว่างตำบลกันแก้วสัตตมวานทวน7ในการจากไปของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาก็นึกทำตะวาก็ได้วันนี้ก็ได้วันนี้คณะสงฆ์ถึงอำเภอและตำบลร่วมกันโดยงานราชการร่วมกันบ่ายโมงครึ่งพระกันที่วัดสลีสุพรรณบำเพ็ญบุญกุศลทิศแก่พระดวงวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาขอดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วก็ตอนนั้นมาก็จะมาที่ศูนย์เด็กเล็กของหนองตองย้ายอาคารก็จะไปสวดพุทธมนต์เพื่อเป็นมงคลนิดหน่อยวันพุธนี้ปะกันที่ปากคลองเนออำเภอสารปีก็มงนอแม่หลวงอรุณนอที่วัดปากคลองสารปีวันที่19วันที่20เอาปะกันที่วัดดอยสิวอำเภอสังกำแพงงานศพของท่านพระครูอดีตเจ้าอาวาสเวลา 8 โมงเมื่อคืน
รายการปกิณกะธรรมะเนี่ยพบปะยมเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และทางสถานีวิทยุแห่งนี้วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาอายุวันโนสุขังปะลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมีธรรมเมตตากล่าวธรรมะดังนี้เพราะฉะนั้นสตินั้นมันจะปรารถนาดีต่อจิตทุกลมหายใจส่วนจิตนั้นไม่ปรารถนาดีต่อสติเหมือนลูกด่าพ่อด่าแม่นะจิตเปรียบเสมือนลูกมันจึงไม่เคารพพ่อแม่ลูกบางคนลูกคนไหนไม่เคารพพ่อแม่ก็เป็นที่รังเกียจของพ่อแม่ลูกคนไหนไม่เคารพพ่อแม่ลูกคนนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จในการมีชีวิตอยู่ถึงแม้จะประสบความสำเร็จไม่มีความสุขไม่มีความสุขแต่เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจิตมันจะเปลี่ยนแปลงตลอดอยู่กับความไม่เป็นจริงดังลูกพอจะแม่ตอบสนองมันก็มีความสุขพอแม่ไม่ตอบสนองก็เกิดความทุกข์พอแม่ไม่ตอบสนองก็ด่าว่าแม่ตำหนิแม่สำแดงกิริยาอาการออกมานั่นแหละคือจิตส่วนสตินั้นแม่จะอดทนอยู่กับความเป็นจริงรู้ลูกโมโหลูกสำแดงอาการสกิริยาอาการด่าพ่อด่าแม่ไม่สุภาพไม่เรียบร้อยแม่ก็มีสติอยู่กับความเป็นจริงก็คืออยู่กับความอดทนสติจึงควบคุมอารมณ์ของแม่ให้อยู่เหนืออารมณ์ของแม่อยู่เหนืออารมณ์ของลูกแม่ก็โมโหอยู่แม่ก็ข่มจิตลูกทำแม่โมโหแม่ก็ข่มจิตเพื่อไม่ให้กระทบกับลูกเพราะฉะนั้นสติกับจิตจึงมีความสำคัญสติสำคัญกว่าจิตสติจึงอยู่เหนือจิตจิตมันเป็นธาตุของจิตเรียกว่าจิตเป็นธาตุของสติแต่พวกเราทั้งหลายจิตมันเป็นธาตุจิตมันเหมือนลูกจ้างมันไม่อยากเป็นนายหรอกทุกวันนี้พวกเราทั้งหลายจิตมันไม่อยากเป็นนายคนจิตมันอยากเป็นทาสของคนเราพิจารณาดูจิตของเรานี่มันไม่สงบเหมือนลิงนะพวกเราทั้งหลายจิตมันวุ่นวายเหมือนลิงจิตเรามันเกเรเหมือนลิงจิตมันกวนใจเราเหมือนยุงจิตมันกวนใจเราเหมือนแมลงวันเหมือนแมลงต่างๆมันกวนใจเราตลอดเวลานั่นคือจิตเพราะจิตมันไม่สงบพื้นฐานของจิตของเรามาเป็นผู้ไม่รู้สภาพจิตเดิมเป็นผู้ไม่รู้สภาพจิตเดิมมีแค่ความรู้สึกสภาพจิตเดิมแค่ความรู้สึกแต่มันไม่สามารถรู้ว่าดีหรือไม่ดีดังเด็ก3 ขวบ 6 ขวบมันไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้คือความดีไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้คือความไม่ดีมีแต่คำว่าสนุกเท่านั้นมีแต่คำว่าพอใจเท่านั้นนั่นคือเด็กจิตก็เป็นเช่นนั้นแหละพวกเราทั้งหลายจิตเราได้รับการฝึกฝนอบรมจิตนั้นก็จะเป็นจิตผู้รู้ดังเด็กบางคนถึงเวลาทำการบ้านแม่บอกทำการบ้านเด็กก็หยุดเล่นหยุดทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาทำการบ้านนั่นแหละคือจิตผู้รู้คือจะทำตามที่สติมันกำกับกำหนดควบคุมลูกที่มีสติลูกก็จะทำตามพ่อตามที่แม่อบรมสั่งสอนทำตามที่แม่สั่งถึงเวลาทำการบ้านลูกก็จะทำการบ้านถึงเวลากินข้าวลูกก็จะกินข้าวไม่มีคำว่าปฏิเสธพ่อกับแม่นี่แหละพวกเราทั้งหลายจิตผู้รู้จะอยู่กับความเป็นจริงเช่นเดียวกันและว่าจิตมันอาศัยสติเหมือนลูกอาศัยแม่เมื่อลูกอาศัยแม่ลูกมีสติลูกคนนั้นก็จะกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ถ้าลูกคนไหนไม่มีสติลูกคนไหนขาดสติลูกคนนั้นจะไม่เคารพพ่อไม่เคารพแม่ดังลูกส่วนมากพวกเราทั้งหลายดังลูกส่วนมากเนี่ยไม่ให้เกียรติพ่อแม่แม่ส่วนมากจะให้ความอินดูสงสารเมตตาต่อลูกตนเองไม่เคยคิดร้ายไม่เคยเบียดเบียนลูกตนเองในพวกเราทั้งหลายเราต้องพิจารณาความจริงของชีวิต
มันเป็นเช่นไรความจริงของชีวิตมันก็ประกอบไปด้วยสติสมาธินี่แหละความจริงของสมาธิก็คือประกอบไปด้วยความจริงของชีวิตประกอบไปด้วยสติกับสมาธิถ้ามันมีสมาธิมันจะต้องฝึกมันต้องประกอบไปด้วยวิริยะมันต้องประกอบไปด้วยความอดทนต้องประกอบไปด้วยสติจึงจะเกิดคำว่าสมาธิเราจะเห็นว่างัวควายช้างม้ามันไม่มีสติมันไม่มีสมาธิเพราะมันไม่มีความอดทนมันไม่มีวิริยะภาคเพียรมันจึงไม่มีสติมันไม่มีสมาธิเพราะมันไม่มีสติงัวควายช้างม้ามันไม่มีสติมันมีแต่จิตคนนั้นมีแต่คนของเรานั้นมีจิตและมีสติคนไหนขาดสติก็เหมือนงัวเหมือนควายเหมือนหมานั่นแหละเราจะเห็นได้คนที่มีสติก็จะเป็นคนที่สมบูรณ์คนที่มีสติจะเป็นคนที่สมบูรณ์สติมันจะบังคับให้เราดำรงตนด้วยศีลทั้ง5 ข้อศีลทั้ง5 ข้อจะบังคับให้เราอดทนต่อความโลภความโกรธความหลงความอยากเห็นไหมให้เราเมตตาเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันคือธรรมะของพระเจ้านะเหมือนลำไม้ไผ่นะพวกเราทั้งหลายมันจะมีหน้าที่แบบขึ้นไปเรื่อยสติบอกให้เรารักษาศีลอย่างเงี้ยศีลจะบอกให้เราอดทนอย่างเงี้ยสมาธิมันถึงจะเกิดอย่างเงี้ยเราถึงจะประสบความสำเร็จเราต้องมีวิริยะภาคเพียรอย่างเงี้ยนี่แหละคือมันมีลำดับของมันธรรมะมันมีลำดับชั้นของมันโดยอัตโนมัติมันไม่สามารถแยกออกจากกันได้ว่าไม่สามารถแยกว่านี่สตินั่นคือสมาธิไม่สามารถแยกกันได้มันอยู่ที่เดียวกันหมดมันเกิดจากสิ่งเดียวกันหมดดังพระพุทธเจ้าก็เกิดจากท้องแม่โจรก็เกิดจากท้องแม่องคุลิมานเทวทัตก็เกิดจากท้องแม่พระอรหันต์ทั้งหลายก็เกิดจากท้องแม่คนทั้งโลกก็เกิดจากท้องแม่เราจะเห็นได้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากสิ่งเดียวกันมันไม่สามารถแยกกันได้เราจะไปแยกธรรมะข้อนั้นข้อนี้ข้อนี้ข้อนั้นอันนั้นเป็นสมมุติบัญญัติที่เรากำหนดขึ้นสมมุติบัญญัติเพื่อง่ายสะดวกแก่การเรียกว่าง่ายสะดวกแก่การรับรู้เมื่อมีพวกเราทั้งหลายเมื่อเรามีหนังสือธรรมะเราจึงไม่ปฏิบัติธรรมเพราะอะไรเพราะมันก็ไปติดในตัวหนังสือกันหมดสมัยโบราณพระพุทธเจ้าไม่มีหนังสือมาหลังสังขารนาแล้วถึงจะมีธรรมมีพระไตรปิฎกมีบทจารึกสมัยพระพุทธเจ้ายังไม่มีบทจารึกใดๆพระจารึกยังไม่มีพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่นะธรรมะเกิดจากจิตคนไหนจิตพระอรหันต์รูปใดที่มีจิตที่บริสุทธิ์ก็จะบรรลุธรรมเห็นธรรมจิตนี่แหละคือเป็นเครื่องบรรทุกจิตนี่แหละเป็นเครื่องเรียกว่าจิตเป็นน้ำหมึกกลายเป็นกระดาษจิตเป็นน้ำหมึกกลายเป็นกระดาษบันทึกเป็นพระไตรปิฎกเขียนออกมาพวกเราเขียนด้วยจิตออกด้วยจิตพวกเราทั้งหลายปากกาดินสอเปรียบเสมือนจิตเปรียบเสมือนกระแสจิตนั่นแหละพวกเราเหมือนจิตที่เกิดจากธรรมเพราะฉะนั้นพวกเราต้องกลับมาสนใจว่าสติกับจิตมันแตกต่างกันแต่ที่สุดสติกับจิตก็ต้องอาศัยกันต้องอาศัยกันจึงเกิดคำว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เกิดขึ้นเพราะเรารู้เพราะเรามีสติกับจิตจึงอยู่กับคำว่าความดีจึงรู้ว่าความไม่ดีเพราะเรามีจิตกับสติส่วนงัวควายช้างม้าสัตว์นานาชนิดนั้นมีแต่จิตเขาไม่มีสติเขาไม่สามารถก่อจิตดีได้เขาไม่สามารถทำทานได้เขาไม่สามารถทำความดีได้มีแต่ทำความไม่ดีเท่านั้นดีมันจะไม่มีแต่ความว่าไม่ดีมนุษย์นี่สามารถเลิกความไม่ดีได้สามารถทำความดีได้เพราะมนุษย์มีสติแต่พวกเราทั้งหลายมันมีสติจะเป็นผู้รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลารู้สึกตัวจึงรู้ว่าการนั่งสมาธิมีความสำคัญมากกว่าการให้ทานการให้ทานมีความส
คัญมากกว่าการรักษาหรือว่าการรักษาศีลมีความสำคัญมากกว่าการให้ทานแต่พวกเราทั้งหลายได้พิจารณาว่าการรักษาศีลมีความสำคัญมากกว่าการให้ทานเราให้พิจารณาแบบนี้พวกเราต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้มันมีความจำเป็นต่อการมีชีวิตอยู่เรามีสติแล้วเรามีปัญญาแล้วเราจะรู้ความจริงเข้าถึงความจริงสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบสิ่งที่พระพุทธเจ้าพบอยู่จึงฝากให้เราได้พิจารณาธรรมะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นความจริงของชีวิตเป็นความจริงสิ่งมีชีวิตด้วยพระพุทธเจ้าจึงจัดระบบสิ่งแวดล้อมเห็นไหมสิ่งแวดล้อมเนี่ยพวกเราคำว่าสิ่งแวดล้อมก็หมายถึงศีล 5ข้อที่ 1ว่าด้วยสิ่งแวดล้อมแบบพวกเราทั้งหลายว่าด้วยการเกิดเมื่อเกิดมาแล้วมาถึงจึงมีศีลข้อที่ 2จึงมีข้อที่ 3จึงมีข้อที่ 4นั่นแหละศีลจึงว่าด้วยจัดระเบียบพฤติกรรมมนุษย์จัดระเบียบพฤติกรรมมนุษย์ทุกคนจะมีอำนาจมักจะไม่มีอำนาจและเป็นล่วงละเมิดกันเมื่อคนทุกคนรักชีวิตพุทธเจ้าจึงบอกเองรักษาศีลทุกคนต้องอาศัยปัจจัย 4จะต้องไม่เบียดเบียนปัจจัย 4ของบุคคลอื่นอย่างนี้ทุกคนมีลูกมีหลานมีสามีมีภรรยาหวงแหนมันกันหมดก็ไม่ควรจะไปเบียดเบียนครอบครัวเขาเนี่ยนี่แหละคือความจริงที่พระเจ้าค้นพบนั่นแหละพวกเราทั้งหลายต้องพิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้ามันว่าเรื่องความจริงทั้งสิ้นความจริงการเป็นมนุษย์และความจริงหลังการตายของเราความจริงที่เรามีชีวิตอยู่และความจริงหลังเบื้องตายความตายของเราเป็นความธรรมะเป็นความจริงตลอดธรรมะเป็นสมบัติที่ติดตัวเราตั้งแต่เกิดจนตายถ้าเรามีสติมีปัญญาเราจะใช้สมบัติของเราให้เป็นประโยชน์เกิดประโยชน์ถ้าเราขาดสติขาดปัญญาเราไม่สามารถใช้สมบัติที่มีอยู่ได้ไม่รู้จักสมบัติที่มีอยู่ว่าสมบัตินี้มีค่ามีราคาปานใดส่วนมากธรรมะก็เปรียบเสมือนทองอยู่ในมือลิงทั้งหมดทองคำอยู่ในมือลิงไม่รู้ค่าทองคำในพวกเราทั้งหลายเราจะต้องให้ทำยังไงให้เรามีจิตของเรานี่ให้รู้ค่าของธรรมะเราจะเป็นต้องฝึกฝนจิตอบรมจิตของเรานี่เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งจำเป็นให้เรารู้เรื่องกายในสำคัญรู้เรื่องอารมณ์ดังเรารู้สึกตัวเราจะท่าทานความโลภความโกรธความหลงที่มันปรากฏเรารู้สึกตัวเราจะรู้ว่าเราจะรู้เท่าทานความเจ็บความปวดที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราดังเช่นเรานั่งสมาธิเรารู้สึกตัวว่ามันปวดเราก็จะไม่ขยับเท้าขวาเท้าซ้ายเรารู้สึกตัวว่ามันคันเราจะไม่ขยับมือขวามือซ้ายนี่แหละพวกเราทั้งหลายเมื่อเรารู้สึกตัวมันจะเท่าทานกายที่มันอาการสำแดงอาการมันรู้สึกตัวมันก็ดับสิ่งที่มันรู้สึกตัวมันก็จะดับสิ่งที่มันรู้จะไม่ตอบสนองมันรู้เช่นมือใบหน้ามันคันสุดๆเราก็จะมีสติบังคับไม่ให้มือนั้นไปเกาใบหน้าอย่างนี้แหละเราคันเราก็จะมีสติอยู่รู้ว่ามันคันรู้ว่ามันคันจนถึงที่สุดเราจึงรู้ว่าความคันนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ทนเป็นสิ่งที่ทนได้ยากรู้แค่มันคันแค่ขนาดหนึ่งเวลาหนึ่งเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่คงสภาพเดิมไม่ได้ความรู้ของเราความคิดของเราเป็นสิ่งที่ไม่ทนเป็นสิ่งที่คงสภาพเดิมไม่ได้ในพวกเราทั้งหลายแบบเป็นสิ่งที่คงสภาพเดิมไม่ได้เราต้องพิจารณาแต่ชีวิตของเรานั้นต้องประกอบไปด้วยธรรมที่สำคัญที่สุดจึงได้เราต้องเอาธรรมนั้นมาเป็นสมบัติของกายทุกวันนี้เราเอาเงินทองมาเป็นสมบัติของกายเอาวัตถุสิ่งของมาเป็นสมบัติของกายสิ่งเหล่านี้มันผิดพลาดมหาศาลสิ่งเหล่านั้นมันกลายเป็นของเน่าของเหม็นสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นความทุกข์ทำให้เราเป็นประสบปัญหาอยู่ตลอดเวลาแต่พวกเราธรรมะไม่มีคำว่าเสื่อมธรรมะคงความเป็นปกติในพวกเราทั้งหลาย
คนที่เสื่อมก็คือคนที่มีขาดสตินั่นคือคนที่เสื่อมธรรมะมันไม่เสื่อมธรรมะหมายถึงความจริงที่คงสภาพเดิมเป็นอย่างนี้นะธรรมะเป็นความจริงที่คงสภาพเดิมอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงของโลกอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงของโลกดวงจันทร์จะเป็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนแปลงกี่ดวงก็แล้วแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้ายังคงสภาพเดิมอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อยู่เหนือการเปลี่ยนดวงดาวโลกจักรวาลนี้พวกเราทั้งหลายนี่แหละคือธรรมะคงสภาพเดิมเพราะฉะนั้นธรรมะเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดพระพุทธเจ้าจึงรู้เลยว่าธรรมะไม่ได้เป็นสมบัติของศาสดาองค์ใดองค์หนึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้าเกิดก่อนพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าแต่ละองค์จึงค้นพบธรรมะพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนนักธรณีวิทยานั่นแหละเป็นผู้สำรวจแร่ธาตุในดินน่ะพระพุทธเจ้าก็รู้ว่าอัญมณีที่อยู่ในดินน่ะคือเป็นธรรมะพระพุทธเจ้าก็เหมือนนักธรณีวิทยาไปสำรวจอัญมณีวัตถุสิ่งของที่อยู่ในดินนั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าผู้ค้นพบความจริงของโลกเพราะพระพุทธเจ้ารู้ความจริงของโลกเรียกว่าความอดทนไม่มีใครใช้ไม่ใช้ความมันไม่มีในพวกเราเมื่อเรามีความอดทนความอดทนก็มีบทบาทต่อชีวิตของเราคือหยุดยั้งความอยากหยุดยั้งความรู้สึกที่มันบ่อนทำลายชีวิตของเราในพวกเราทั้งหลายถ้าเราขาดความอดทนมันไม่กลัวความตายเหมือนสัตว์ที่มันกัดกันตายมันชนกันตายเห็นไหมนั่นแหละมันไม่กลัวพวกเราทั้งหลายการฝึกจิตได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราไม่ฝึกจิตเราก็ไม่แตกต่างจากสัตว์ถ้าเราฝึกจิตเราก็จะอยู่เหนือสัตว์นะดังแม่มีสติอยู่เหนือลูกนะถึงเกิดคำว่าสติอยู่เหนือจิตลูกเปรียบเสมือนจิตเห็นไหมเห็นได้ว่าจิตมันจะมีข้ออ้างข้อแก้ตัวดังลูกจำนวนมากมีข้ออ้างมีข้อแก้ตัวให้กับแม่ตลอดเวลานั่นแหละคือจิตมันอยู่กับความไม่เป็นจริงส่วนสตินั้นจะไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแก้ตัวให้กับลูกคำว่าไม่มีกับลูกไม่มีไหนลูกเจ็บป่วยเลยครับว่าไม่มีลูกจะแม่จะต้องลูกไปหาหมอให้ได้แม่จะต้องหายาให้ลูกให้กินให้ได้ตรงกันข้ามแม่ป่วยขอลูกส่งไปหาหมอลูกยังต่อรองแม่อีกตอนเย็นได้ไหมแม่นึกดูกันแล้วกันมีข้ออ้างมีข้อแก้ตัวเพราะฉะนั้นแม่คือเป็นผู้รับผิดชอบคือสติเป็นผู้รับผิดชอบจิตเป็นผู้ไม่รับผิดชอบเหมือนลูกมีข้ออ้างมีข้อแก้ตัวอยู่ตลอดเวลาพวกเราได้พิจารณาว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกให้เรานั้นรู้ว่าถ้าเรายังมีความสุขอยู่เราก็ยังต้องประสบกับคำว่าความทุกข์นะพวกเราทั้งหลายแต่ถ้าเรายังมีความสุขอยู่ความทุกข์ก็ยังปรากฏขึ้นอยู่เพราะความสุขอยู่ในความทุกข์เราจะแก้ทุกข์ก็ไม่แก้ให้มันมีความสุขถ้าสุขไม่เกิดไม่มีสุขมันก็ไม่มีทุกข์เพราะฉะนั้นเราต้องดับความสุขดับความทุกข์ในตัวมันเองถ้าเราความสุขมันยังเกิดความทุกข์มันก็ยังมีอยู่ในความสุขพ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงบอกสอนให้เราว่าไปแสวงหาความเรียกว่าไปแสวงหาความสุขในความทุกข์แสวงหาความทุกข์ในความสุขแล้วจะเห็นทั้งสองด้านนะไหมพวกเราทั้งสุขเกิดขึ้นไหนที่จากทุกข์ทุกข์เกิดขึ้นไหนจากสุขดังชีวิตเราสุขที่สุดมันก็เป็นที่สุดก็กลายเป็นความทุกข์ทุกข์ที่สุดก็กลายเป็นความสุขมันก็เป็นอย่างนี้ผัดกันเป็นเหมือนบทละครนั่นแหละพวกเราทั้งหลายสุขกับทุกข์มันเป็นบทละครผัดกันเป็นนางเอกผัดกันเป็นผู้ร้ายนี่แหละอยู่อย่างนี้ผัดกันเป็นนางเอกพระเอกและผัดกันเป็นผู้ร้ายนางร้ายในละครผัดกันเป็นพ่อผัดกันเป็นแม่ผัดกันเป็นลูกผัดกันเป็นนายจ้างลูกจ้างหนึ่งเรื่องนั่นแหละคือสมมุติบัญญัติจิตจะเป็นเช่นนั้นผัดกันเป็นเพราะฉะนั้นพวกเราต้องพิจารณาเราจะออกจากทุกข์ได้เราไม่ต้องมีสุขเราถ้ามีสุขเราไม่สามารถออกจากความทุกข์ได้ความสุขเปรียบเสมือนกาวความทุกข์เปรียบเสมือนหนูติดกาวมันไม่สามารถออกจากกันได้มันต้องให้สุขไม่ให้มีทุกข์ไม่ให้มีมันถึงจะ
เกิดคำว่าพ้นทุกข์ได้พ้นสุขได้มันต้องมีแต่คำว่าสงบมีแต่คำว่าสงบนี่แหละจะสุขไม่มีทุกข์ไม่มีแต่พวกเราถ้าสุขก็มีตัวตนทุกข์มันก็มีตัวตนถ้ามันมีความสงบแล้วมันไม่มีตัวมันไม่มีตนเหมือนกลิ่นดอกไม้จากต้นส่งกลิ่นหอมกระทบจมูกเราจับไม่ได้เห็นไหมอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแหละความสุขความทุกข์เปรียบเสมือนดอกไม้ที่กำลังบานนั่นคือความสุขเราไปเด็ดมาสัมผัสได้หรือสัมผัสด้วยจมูกความทุกข์ก็เหมือนกันเปรียบเสมือนดอกไม้ที่มันเน่ามันเหม็นหรือที่มันแห้งมันเหี่ยวจากต้นเราก็สัมผัสด้วยมือเราเองเป็นอย่างนั้นพวกเราทั้งหลายมันบ่งบอกว่าสุขนั้นมีสุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันเกิดจากวัตถุสิ่งของต่างๆแต่ถ้าความสงบนั้นมันไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีปราศจากวัตถุสิ่งของเหมือนกลิ่นดอกไม้ที่มันส่งกลิ่นหอมจากต้นมากระทบจมูกนั่นคือความสงบปราศจากตัวตนไหนปราศจากตัวตนมันเป็นเช่นนั้นให้เราพิจารณาถ้าความสุขมันยังมีตัวมีตนมีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้ไม่ใช่ความสุขแต่พวกเราทั้งหลายมันเป็นความทุกข์มันเป็นไฟความทุกข์ก็เป็นพิษความสุขก็เป็นพิษความทุกข์ก็เป็นโทษความสุขก็เป็นโทษแต่พวกเราให้เข้าใจอย่างนี้ไม่ใช่ความสุขไม่ใช่เป็นสิ่งที่สวยงามความทุกข์ไม่ได้เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างที่เราเข้าใจว่าความสุขเป็นสิ่งสวยงามความทุกข์เป็นสิ่งที่สวยงามเราเข้าใจแบบนั้นอย่างนั้นมันจึงทำให้เราหลงทางหลงผิดดังคนจำนวนมากหลงในความสุขหลงในความสุขมันก็หลงในความทุกข์ในที่เดียวกันสุขก็เกิดจากความทุกข์ความทุกข์ก็เกิดจากความสุขดังมะม่วงดิบกับมะม่วงสุกมันไม่สามารถแยกออกจากกันได้ฉันใดสุขกับถ้าเราขาดสติขาดปัญญาหัวใจเราขาดวิชาปัญญาเราไม่สามารถแยกสุขกับทุกข์ได้เราไม่สามารถเห็นสุขกับทุกข์ได้หัวใจที่มีวิชาปัญญาจึงเห็นความจริงรู้ความจริงเข้าถึงความจริงจึงแยกสุขกับทุกข์ได้แยกสุขได้แยกทุกข์ได้ดังพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีวิชาปัญญาอยู่ในร่างกายในจิตใจยามที่เจ็บป่วยก็รู้ว่าร่างกายเจ็บป่วยแต่จิตอยู่เหนือความเจ็บป่วยความเจ็บป่วยไม่มีบทบาทต่อจิตนะความเจ็บปวดไม่มีบทบาทต่อจิตรู้ว่าจิตนั้นอยู่เหนือความเจ็บปวดเพราะจิตนั้นมีสมาธิในพวกเราทั้งหลายเมื่อจิตมีสมาธิก็ไม่มีสิ่งใดทำลายมันได้จิตที่มีสมาธิก็เหมือนกลิ่นดอกไม้ที่มันหอมจากต้นส่งเข้าจมูกเรานั่นมันไม่สามารถจับได้นะเราไม่สามารถจับมันได้เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเรากลับมาแก้ไขด้วยชีวิตเราด้วยสติเรากลับอาศัยสติให้เรารู้สึกตัวทั่วถึงพร้อมตั้งแต่เส้นผมลงมาเราให้เรารู้สึกตัวว่าเส้นผมก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงหนังศีรษะเราก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงขนคิ้วเราก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงใบหน้าเราก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเราเห็นมันเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจมูกของเรามันก็ไม่เที่ยงหูของเรามันก็ไม่เที่ยงฟันของเรามันก็ไม่เที่ยงปากของเราลิ้นของเราเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งหมดทั้งสิ้นเราจะเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงทั้งหมดเราก็ไปยึดติดสิ่งเหล่านี้หมดเป็นหลงสิ่งเหล่านี้หมดเป็นหลงอะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไปหลงสิ่งเหล่านี้เราไปยึดติดสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นเราจึงฝากให้เราได้โปรดพิจารณาว่าชีวิตของเรานั้นเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้จึงฝากให้เราได้โปรดพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้ามันเป็นความจริงจัดการชีวิตเราได้แก้ไขชีวิตเราได้ดังคำว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่แหละพุทธเจ้าสอนเราเมื่อเรามีสติเรามีปัญญาเราจะไม่สร้างภาระปัญหาให้กับบุคคลใดแต่เว้นแต่เราลุกไม่ได้นั่งไม่ได้อันนั้นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเราไม่ต้องสนใจนะอีกเรื่องตราบใดที่เรามีสติมีปัญญาอยู่
เราจะไม่สร้างภาระสร้างปัญหาให้กับบุคคลใดแต่เราจะต้องอยู่กับความเป็นจริงให้ได้ก็คืออยู่กับความแก่ความเจ็บความตายสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงเราจะต้องอยู่เหนือความจริงให้ได้คืออยู่เหนือความโลภความโกรธความหลงให้ได้เราจะไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงความอยากเหล่านี้มาให้เราทุกข์ทรมานได้เราจะระงับยุติความรู้สึกได้เราจะให้จิตเหล่านั้นอยู่กับความเป็นจริงเท่านั้นก็คืออดทนเมื่อเราอดทนเท่ากับเราปิดประตูหน้าต่างสิ่งที่เป็นอาธรรมก็ไม่สามารถเข้ามาถึงจิตเราได้ถึงกายเราได้ความอดทนเปรียบเสมือนประตูหน้าต่างสติเปรียบเสมือนคนที่ปิดประตูหน้าต่างนั่นแหละเราจะต้องใช้สติพวกเราปิดประตูหน้าต่างพวกเราจะต้องเฝ้าอย่างนั้นจิตเราก็เหมือนยามเฝ้าบริษัทพวกเราจิตเราเปรียบเสมือนยามเฝ้าบริษัทตรวจสอบสิ่งต่างๆที่มันจะปรากฏมันก็จะไปรายงานให้สติมันก็บอกให้จิตขับไล่ออกไปความโลภอย่าให้เกิดความหลงจะให้เกิดอารมณ์จะให้เกิดอารมณ์ของร้อนอารมณ์นี่เป็นของร้อนหมดพวกเราทั้งหลายอารมณ์เหล่านั้นไม่สามารถตอบสนองเราได้มันก็เกิดคำว่าความทุกข์พวกเราต้องพิจารณาแบบนี้อย่างนี้อารมณ์ของเรานะทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ทุกวันนี้อารมณ์เกิดความสุขได้อารมณ์นั้นมันแปลสภาพเหมือนของหอมและของเหม็นถ้าเป็นของเหม็นก็เกิดความทุกข์ถ้าเป็นของหอมก็เกิดความสุขเราสมมติเป็นแบบนี้เราต้องออกจากสุขออกจากทุกข์ออกได้เมื่อไหร่สุขไม่มีทุกข์ไม่มีเหมือนนกบินกลางอากาศเป็นอิสระเช่นนั้นเหมือนงัวควายที่ออกจากคอกมีความเป็นอิสระแบบนั้นเหมือนไก่ที่ออกจากสุ่มไก่เป็นอิสระเช่นนั้นแต่ถ้าเรายังมีความโลภความโกรธความหลงความอยากมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนควายอยู่ในขังถูกคอกอยู่ในคอกอยู่ถูกขังอยู่ในคอกเหมือนไก่อยู่ในสุ่มไก่เราไม่อิสระเป็นเช่นนั้นเราต้องออกทุกคนต้องการอิสระแต่เรากลับไม่อิสระเพราะเราขาดสติถ้าเรามีสติปัญญาเมื่อไหร่ชีวิตเราจะเป็นอิสระมาพวกเราทั้งหลายถ้าเรามีสติปัญญาและชีวิตเราจะเป็นอิสระเหมือนนกบินกลางอากาศนั่นแหละพวกเราเป็นอิสระเช่นนั้นเราไม่เป็นอิสระแบบนั้นเหมือนเครื่องบินบินกลางอากาศไม่เป็นอิสระเช่นนั้นแต่พวกเราทั้งหลายคนที่พ้นทุกข์ก็เหมือนคนที่อยู่บนเครื่องบินนั่นแหละปราศจากความรู้สึกว่ากลัวตายเห็นไหมนั่นแหละคนนั่งเครื่องบินในปราศจากความรู้สึกว่ากลัวตายเราหลุดพ้นอย่างละคำว่าพ้นทุกข์เป็นเช่นนั้นนะพวกเราทั้งหลายเรานั่งเครื่องบินนึกดูมีความเสี่ยงมากมีความเสี่ยงมากเลยแต่มันรู้สึกมันไม่กลัวเลยเพราะเครื่องบินมันนิ่งเครื่องบินมันสงบไม่มีสิ่งใดทำให้เครื่องบินนั้นสะเทือนได้เช่นเดียวกับกายกับจิตไม่มีสิ่งใดสะเทือนกายกับจิตแล้วก็สงบเหมือนเครื่องบินกลางอากาศแก้วน้ำวางบนโต๊ะก็ไม่สะเทือนเลยพวกเราทั้งหลายมันนิ่งจริงๆปากกาวางบนโต๊ะมันก็นิ่งลูกแก้ววางบนโต๊ะอาหารบนเครื่องบินก็ยังนิ่งนะพวกเรามันนิ่งจริงๆน้ำในแก้วยังไม่สะเทือนเลยนะนั่นแหละสมาธิเราก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนเครื่องบินที่บินบนกลางอากาศจิตเราสงบจะเป็นเช่นนั้นมันนิ่งน้ำแก้วไปวางมันน้ำในแก้วยังไม่ดิ้นและไม่กระเพื่อมเลยนิ่งเหมือนเดิมผู้ที่ฝึกจิตก็จะเป็นเช่นนั้นแหละจิตจะนิ่งเหมือนน้ำที่อยู่บนเครื่องบินนั่นแหละนิ่งตลอดเวลาแต่พวกเราต้องมีสติพิจารณาการที่เราจะหลุดพ้นได้มันเหนื่อยมันลำบากเหมือนเครื่องบินที่จะทะยานขึ้นสู่อากาศมันเหนื่อยมากและมันหนักมันต้องใช้แรงเยอะแบบนั้นแหละพวกเราทั้งหลายจะหลุดพ้นได้เราต้องใช้วิริยะภาคเพียรมากเราต้องใช้ความอดทนมากต้องใช้สติมากมันดังเครื่องบินที่บรรทุกคนจะทะยานขึ้นสู่อากาศมันต้องพลังเยอะที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนี
เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลทัตรามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ